สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะจากริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดของงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมนะคะโดยทีมงานสวทนครพนม FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ18 นาฬิกา 2 นาทีโดยประมาณนะคะเริ่มต้นเข้าสู่การถ่ายทอดสดของเราในวันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2568 ค่ะวันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11นะคะสำหรับค่ำคืนนี้กับงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมนะคะเราจะถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้รับชมกันตั้งแต่เริ่มต้นกิจกรรมจนถึงเสร็จสิ้นกิจกรรมเรียกว่าไหลเรือไฟลำสุดท้ายกันเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะการถ่ายทอดสดของเรานะคะตั้งจุดถ่ายทอดสดอยู่ที่บริเวณริมฝั่งโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระจันทร์ริมฝั่งโขงที่กำลังลอยเด่นนะคะขึ้นมาบนท้องฟ้าต้อนรับเทศกาลออกพรรษานะคะขึ้น15ค่ำเดือน11ในช่วงแรกนี้ค่ะเรากำลังรอเรือไฟนะคะที่จะได้ลอยลำมากลางแม่น้ำโขงซึ่งเรือไฟลำแรกของวันนี้ก็คือเรือไฟของอำเภอนาว่านั่นเองนะคะเดี๋ยวจะได้อวดโฉมให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ว่ารออีกสักครู่หนึ่งนะคะซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะที่บริเวณริมฝั่งโขงต้องบอกว่าคึกคักกันอย่างมากเลยนะคะเขาคือฮาพารามอเตอร์กันนะคะทุกท่านได้ยินไหมคะเสียงบริเวณริมโขงพารามอเตอร์ขับผ่านไปนะคะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าติดตามรับชมกันอยู่ที่ไหนบ้างนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดของเราวันนี้นะคะอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมค่ะสวทนครพนมของเรานะคะท่านพานุมัชชิมานะคะทีมงานกรมประชาสัมพันธ์ของเราแล้วก็ทีมข่าวทีมรายการวันนี้อยู่กันครบเลยค่ะตั้งจุดถ่ายทอดสดกันที่บริเวณริมฝั่งโขงนะคะและเช่นเคยในปีนี้นะคะการถ่ายทอดสดของเราก็จะมีทั้งภาคภาษาไทยและก็ภาคภาษาอังกฤษค่ะซึ่งในวันนี้นะคะภาคภาษาอังกฤษของเราค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะโดยท่านอาจารย์วนิดาถาปันแก้วผู้ช่วยคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมนะคะซึ่งอยู่กับเราในตอนนี้แล้วนะคะแล้วก็จะได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆในวันนี้ในภาคภาษาอังกฤษกันนะคะโดยในช่วงแรกนี้ค่ะให้อาจารย์ได้ทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ Okay, good evening everyone and welcome to the broadcasting of the World Illuminated Boat Procession Festival of the year 2025 and today we are broadcast from the bank of the Mekong River at Tawan Berg Pha Courtyard which is the weather here is quite good tonight and shortly we are going to see how beautiful the illuminated boat gonna be likeสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะเข้ามากันเยอะๆเลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเรือไฟก็จะได้อวดโฉมให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราดูพระจันทร์กันไปก่อนนะคะบรรยากาศริมโขงวันนี้โอ้โหเรียกว่าอากาศเป็นใจมากเลยค่ะอาจารย์คะเพราะว่าปกติทุกปีหลายปีที่ผ่านมาเราก็จะเจอฝนกันเนาะนะคะแต่ว่าปีนี้ก็เรียกว่าอากาศแดดล่มลมตกเสร็จแล้วก็มีลมพัดเย็นๆนะคะแล้วก็ไม่มีฝนด้วยวันนี้เราน่าจะได้ชมเรือไฟกันแบบสวยงามมากๆอย่างแน่นอนค่ะ Of course, like today, as you see from the live, that the moon is like tonight is the full moon night. It's just very beautiful, and this year is quite special since we are not facing the storm at all, and we got the. I think we got to see the beautiful illuminated boat in the version that no rain, no storm, and in the atmosphere is quite cool, quite nice as well. ค่ะแล้วก็ทราบว่าในขณะนี้เองนะคะเรือไฟลำแรกของอำเภอนาว่าซึ่งจะมาเป็นอันดับแรกเนี่ยนะคะก็จุดได้ประมาณ 90% แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในอีกไม่กี่นาทีนี้เราก็คงจะได้รับชมเรือไฟของอำเภอนาว่าไปพร้อมๆกันค่ะ
at the moment, as we heard that the illuminated boat from Nawa district now is like about 90% ready to be afloat along the Mekong River as well. And shortly we are going to see the beautiful illuminated boat from Nawa district. ค่ะสำหรับในกำหนดการของการปล่อยเรือไฟปีนี้นะคะนาว่ามาเป็นลำแรกแล้วก็ต่อด้วยศรีสงครามนะคะจากนั้นก็จะเป็นอำเภอโพนสวรรค์ต่อด้วยอำเภอนาทมอำเภอบ้านแพงอำเภอปราปากอำเภอเมืองนครพนมอำเภอท่าอุเทนอำเภอนาแกอำเภอวังยางอำเภอเรนูนครและต่อด้วยอำเภอธาตุพนมเป็นลำสุดท้ายรวม12ลำค่ะOkay, let's have a look at the order of the illuminated boat procession today. Like of course, like we have mentioned, the first illuminated boat that's going to be floating along the Mekong River tonight is the illuminated boat from Nawa district, and followed by the illuminated boat from Si Songkham district, Phon Sawan district, Nathom district, Ban Phang district, ปลาปาก district เมืองนครพนม district ท่าอุเทน district นาแก district วังยาง district เรนูนคร district and the last illuminated boat of tonight will be the illuminated boat from ธาตุพนม district และในวันนี้นะคะงานประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมของเรากับมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 เป็นงานใหญ่นะคะเรียกว่ายกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกนะคะซึ่งก็จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่โดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะซึ่งในช่วงเย็นที่ผ่านมาท่านก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมเรียบร้อยแล้วค่ะ and tonight of course our festival tonight is going to like it's become the World Illuminated Boat Procession Festival, and tonight we are here with us, of course, our Prime Minister and the Ministry of Interior of Thailand, Mr. Anutin Chanvirakul, going to be the chairman of the opening ceremony of tonight's event as well.ค่ะซึ่งในส่วนของพิธีเปิดงานนะคะในอีกสักครู่หนึ่งจะมีการไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้นำบรรยากาศอันนี้คือเสียงของพารามอเตอร์ที่ขับผ่านไปนะคะเรียกความฮือฮาของพี่น้องประชาชนริมฝั่งโขงได้เป็นอย่างดีเลยต่อนะคะในส่วนของพิธีเปิดนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ถ่ายทอดสดบรรยากาศตรงช่วงนั้นให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ And for the opening ceremony tonight is going to be broadcasting through the Facebook fan page of the Nakhon Phanom Cultural Provincial Office, and also you can also watch the live from this page as well from our page that you are watching.ซึ่งในส่วนของกำหนดการพิธีเปิดนะคะขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบคร่าวๆนะคะในช่วงประมาณ 18 นาฬิกาในขณะนี้ก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 และงานยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกที่บริเวณหน้าวัดโพสีอำเภอเมืองนครพนมค่ะก็จะมีการแสดงรำ1ชุดนะคะจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนายกรัฐมนตรีนะคะจะทำพิธีเปิดงานแล้วก็จะมีการแสดงบินโดรนนะคะ15 นาทีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบม่านน้ำประเพณีไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลกแสงไฟแห่งศรัทธาค่ะพร้อมการแสดงพลุรักโลก20 นาทีด้วยกันนะคะจากนั้นก็จะมีการ
ไหลเรือไฟนานาชาติและเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปว่าเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดนั้นมีทั้งหมด12ลำจากทั้ง12อำเภอค่ะและนะคะในส่วนของถนนนิตโยบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชก็จะมีขบวนเรือไฟบกอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงสีสันสดใสสวยงามนะคะให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวเช็คอินแล้วก็เซลฟี่กันค่ะ And at the moment, around here at 8, between 8 to 8 p.m. to 7 p. Between 6 p.m. to 7 p.m. is gonna be the opening ceremony of the World Illuminated Boat Processions of 2025. In according to enhance this festival to become a World Illuminated Boat Procession at the stage in front of Posi Temple เมืองนครพนม District นครพนม Province and at that place they are going to have the performance show and the governors of Nakhon Phanom is going to report the objective of this event and the Prime Minister and the Ministry of Culture will be the one who preside the opening ceremony message and after that they are going to have the drone flying show for about 15 minutes and also they have the lighting show with the water splashing which is only one in the world here under the theme the lights of faith and also the fireworks the let me say like the eco-friendly fireworks as well for 20 minutes and after that we will start have a look at the illuminated boat the one from national national international illuminated boat and after that followed by the illuminated boat that join the contest of tonight and after that the Prime Minister and the Ministry of Culture is going to give an interview to the press and then also at that around there that area is gonna have the Nakhon Phanom Illuminated Boat Carnivals as well and also they exhibit the land illuminated boat for all the tourists to have a look and take a photo and enjoy the eventค่ะสวัสดีทักทายคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะตอนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่ารับชมกันอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยๆอ่านคอมเมนต์กันไปเรื่อยๆระหว่างรอนะคะภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่ที่บริเวณริมโขงตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีเขาเรียกว่าไข่พญานาคลอยมาแล้วนะคะซึ่งเป็นสัญญาณว่าเรือไฟก็จะเริ่มออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บรรยากาศที่ริมโขงตอนนี้ก็จะมีคณะกรรมการนะคะอยู่ข้างๆจุดถ่ายทอดสดของเราซึ่งต้องบอกว่าปีนี้คณะกรรมการรวม11ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมตัดสินเรือไฟในค่ำคืนนี้ค่ะ Alright, just to say hello to everyone who is watching the live and please let us know where you are watching us from and of course as you see from the river right now you will start seeing like the little light ball that floating along the Mekong River which is the sign that the illuminated boat is going to be floating along the Mekong River soon the little light ball like this in people in Thai we call the Naga eggs which going to floating along the Mekong River before the illuminated boat will be floating after that พูดถึงคณะกรรมการนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของการประกวดเรือไฟในค่ำคืนนี้กันบ้างนะคะเมื่อสักครู่เราได้นำเรียนคุณผู้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในค่ำคืนนี้มาจากทั้ง12อำเภอในจังหวัดนครพนมของเราค่ะซึ่งก็ส่งเข้าประกวด2ประเภทด้วยกันนะคะทั้งในแบบประเภทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ประเภทสวยงามนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของเกณฑ์การประกวดนะคะก็จะมีคะแนนเต็ม100คะแนนค่ะซึ่งคณะกรรมการก็มี11ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมตัดสินในค่ำคืนนี้ค่ะก็จะมีรางวัลชนะเลิศนะคะ
รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมถ้วยพระราชทานค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เงินรางวัล 60,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 40,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ3เงินรางวัล 15,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ4เงินรางวัล 13,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ5เงินรางวัล 12,000 บาทส่วนรางวัลศิลปินเรือไฟนะคะก็จะมีเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ Of course, as we mentioned that the 12 boats from the 12 district is going to join the contest, so the competition. So let's have a look at the competition criteria. So there are two types of competition. The first one is focused on the beauty, the beauties design, the beautiful design category, and the second one will focus on the creative design category. So let's have a look at the prizes. For the prizes are divided, as I mentioned, divided into two types. So the winner will get 100,000 baht and the royal trophy, and for the second prize will get 60,000 baht, and for the third prize will get 40,000 baht, and for the third prize will get 40,000 baht, and for the honorable mention prize there are 3 honorable mention prizes will get 15,000 baht each. And for as well as for the creative design category, the price will be the same rate as I mentioned before. ค่ะและในตอนนี้นะคะเรือไฟของอำเภอนาว่าก็ได้จุดไฟเกือบจะเสร็จแบบ 100% แล้วนะคะแล้วก็ภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นขอบคุณไปยังแฟนเพจนครพนมบ้านเฮาด้วยนะคะถ่ายทอดสดบรรยากาศการจุดเรือไฟนะคะให้เราได้รับชมกันค่ะ As you see from the live right now, and you will see that Nakhon Phanom Nawa illuminated boat. Okay, Nawa illuminated boat now is about 95% ready to floating along the Mekong River. So as you see from the live at the moment, thank you for our local page that have shared this moment together. คุณมิ้นบอกว่าขออนุญาตอยากได้ภาพจอกว้างหน่อยครับตอนนี้เป็นมุมตั้งใช่ค่ะภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ที่เป็นภาพมุมตั้งนะคะเป็นเพจนครพนมบ้านเฮานะคะซึ่งอยู่จุดของเรือไฟอำเภอนาว่าแล้วก็อำเภอศรีสงครามซึ่งจะมาเป็นอันดับ1แล้วก็อันดับ2นะคะก็คือลำแรกเนี่ยจะเป็นเรือไฟนาว่าลำที่2จะเป็นเรือไฟศรีสงครามนะคะเนื่องจากว่าทีมงานไลฟ์สดของเราเนี่ยอยู่ห่างจากจุดจอดเรือไฟนะคะเราก็เลยได้เอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ For the full screen live, you will see from us shortly, but what you see now at the portrait way because we get from our local fan page here to share with us. So since our where we are broadcasting is quite far from where the illuminated boat from Nawa district be, so shortly you will see the full screen of the illuminated boat for sure. ค่ะและบรรยากาศที่จุดถ่ายทอดสดของเราตอนนี้นะคะก็มีพระจันทร์โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วนะคะคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคืนวันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11นะคะแล้วก็มีกระทงสายหรือว่าไข่พญานาคเริ่มที่จะปล่อยมาตามแม่น้ำโขงแล้วนะคะซึ่งเป็นสัญญาณว่าเดี๋ยวในอีกสักครู่หนึ่งเรือไฟก็จะลอยผ่านหน้าเราไปอย่างสวยงามนะคะอดใจรอกันอีกสักนิดนึงค่ะ As you see tonight, the full moon night is the end of Buddhist Lent day in Buddhism. So tonight you will see like the full moon as well as along the Mekong River you will see the little light ball with Isan people or Thai people would call the Naga eggs which floating along the Mekong River. In the middle
in the window nights which show very sparkling and very lively of the Mekong River. สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะท่านรับชมกันอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะส่วนท่านที่จะเชียร์เรือไฟทั้ง12อำเภอนะคะเชียร์เรือไฟอำเภอไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะค่ำคืนนี้หรือว่าอยากจะดูเรือไฟอำเภอไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ทีมงานไลฟ์สดของเราอยู่กับทุกท่านจนเสร็จสิ้นกิจกรรมอย่างแน่นอนค่ะ Okay, so to everyone who is watching live now, it's about 330 about this. So say hello to everyone and don't forget to leave some comment to let us know where you are watching us from, as well as please share your idea which illuminated boat that you are waiting to see or which illuminated boat that you really want to see. So we know your feedback as well.ค่ะในระหว่างนี้นะคะระหว่างที่เรารอเรือไฟจากอำเภอนาว่าซึ่งจะไหลมาเป็นลำแรกนะคะเรามาดูข้อมูลเรือไฟทางน้ำกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมของเราค่ะซึ่งจังหวัดนครพนมของเรานั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะคะในฐานะประตูสู่อินโดจีนเป็นจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในภูมิภาคอินโดจีนผ่านสะพานมิตรภาพ3สถานที่ตั้งนั้นยังคงมีทัศนียภาพที่สวยงามเป็นธรรมชาติมีสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาที่สำคัญแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่เป็นอัตลักษณ์สืบทอดมายาวนานจนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งจุดเด่นเหล่านี้นะคะก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเข้ามาเยี่ยมเยือนจังหวัดนครพนมได้ดังนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นสำคัญของจังหวัดจึงได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องให้มีความยิ่งใหญ่และจัดกิจกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในจังหวัดนครพนมเพิ่มมากขึ้นค่ะ Okay, let's have a look at the information about the illuminated boat procession and Nakhon Phanom Race Cross Fair 2025. So as you know, Nakhon Phanom province has a great tourism potential at the gateway to Indochina. It serves as a major tourism linkage point in the Indochina regions where the third Thai-Lao friendship meet. There are remains surrounded by naturally beautiful scenery. It is home to important religious sites and traditional local arts that have been passed down for generations. These features attract visitors from neighboring countries and nearby provinces to visit Nakhon Phanom. Therefore, the province continues to promote tourism through grand cultural and traditional events. New and engaging activities are organized each year to attract tourists and connect tourism across the Mekong sub-region. This effort has resulted in a steady increase in number of tourists visiting the province each year.ค่ะซึ่งประเพณีไหลเรือไฟหรือว่าการปล่อยเรือไฟนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่ของพุทธศาสนิกชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเชื่อกันว่าจะได้ยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณกาลค่ะโดยเฉพาะในจังหวัดนครพนมนะคะได้ทำเป็นประเพณีนิยมกันในระดับชาวบ้านซึ่งเป็นคุ้มนะคะโดยยึดถือเอาชื่อวัดใกล้บ้านเป็นหลักในการตั้งชื่อคุ้มนั่นเองค่ะAnd the illuminated boat procession, or in Thai we call Lai Rua Phai, is an ancient tradition of Buddhist devotees in northeastern Thailand. It is believed to have been practiced since ancient times. In particular, the people of Nakhon Phanom have upheld it as a local communal tradition celebrated annually. คุณวรนนทกรขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะถามว่าลำแรกมาหรือยังคุณสุกฤตนะคะคุณสุกฤตบอกว่าลำแรกมาหรือยังตอนนี้นะคะเรือไฟของอำเภอนาว่าน่าจะออกจากจุดจอดแล้วนะคะรออีกสักครู่หนึ่งนะคะอดใจรออีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เห็นความงามของเรือไฟไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ในส่วนของเรือไฟนะคะ
มีการจุดพลุลูกแรกแล้วค่ะปฐมฤกษ์นะคะเรือไฟของอำเภอนาวาดนะคะเรียกเสียงฮือฮาจากพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวริมฝั่งโขงได้เป็นอย่างดีเลยแต่ว่าตอนนี้อาจจะจุดจอดอยู่นะคะคือการจุดพลุนัดแรกเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเคลื่อนเรือไฟออกมากลางลำแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของเรือไฟปีนี้นะคะต้องขอบอกคุณผู้ฟังทางบ้านนิดนึงสำหรับท่านที่อาจจะกำลังเดินทางมาเนื่องจากว่าปีนี้น้ำโขงสูงมากนะคะสูงกว่าหลายปีที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้เรือไฟนั้นมีการไหลเร็วขึ้นนะคะเนื่องจากว่าน้ำโขงที่สูงแล้วก็ไหลแรงเพราะฉะนั้นปีนี้ก็อาจจะได้ชมเรือไฟกันแบบรวดเร็วสักนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังเดินทางมานะคะก็อยากจะให้มาถึงงานได้แล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าเรือไฟนั้นเคลื่อนออกมาจากจุดจอดแล้วค่ะAt this moment, we has the confirm that the illuminated boat from Nawa Nitri have floating out from where the boat is parking. So and also the fireworks had been using as the first fireworks, and tonight, as we say, like the water is floating quite fast. So if you are on the way to the illuminated boat, please plan your travel carefully because tonight we expect that the illuminated boat is going to float very quickly since the river and the river is floating quite quick. สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะที่ทักทายกันเข้ามาทั้งบอกว่ารับชมอยู่ที่ไหนแล้วก็เชียร์อำเภอไหนกันบ้างนะคะ12อำเภอที่ส่งเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ทุกท่านจะได้เห็นเรือไฟครบทุกอำเภออย่างแน่นอนนะคะทุกท่านคะคำว่าเรือไฟนะคะภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเหือไฟเป็นเรือที่ทำจากต้นกล้วยค่ะแล้วก็ท่อนกล้วยหรือว่าไม้ไผ่ต่อกันนะคะเป็นลำยาวประมาณ 5-6 วาข้างในก็จะบรรจุไปด้วยขนมข้าวต้มมัดหรือว่าสิ่งของต่างๆตามที่ต้องการจะบริจาคทานส่วนด้านนอกของเรือก็จะประดับไปด้วยดอกไม้ทูบเทียนตะเกียงขี้ใต้นะคะสำหรับจุดไฟให้สว่างไสวก่อนที่จะนำไปปล่อยลงสู่แม่น้ำซึ่งเรียกกันว่าการไหลเรือไฟหรือว่าการปล่อยเรือไฟตามคำบอกกล่าวว่าการไหลเรือไฟถือเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์พิภพเพื่อแสดงศรัทธาขออภัยค่ะเพื่อแสดงสัทธธรรมเทศนาหรือว่าอภิธรรม7คัมภีร์นะคะหรือว่าบทที่ใช้สวดในงานศพเพื่อโปรดพระพุทธมารดานั่นเองค่ะ Okay, let's have a look at the origins and the belief and the legends of the illuminated boat procession. So as you see, like the illuminated boat procession also is called Hua Fai in the dialect, local dialects. It is made from banana trunk, wood or bamboo tied together to form a long boat. Inside the boats are offerings such as a sticky rice, parcel, sweet, or other merit-making item. The outside is decorated with flower, incense, candles, and lanterns that are lit before the boat is floated down the river. This act symbolizes the worship of Lord Buddha descending from the celestial realms or after his retreat. สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะจากเกาหลีนะคะสวัสดีทุกท่านตอนนี้นะคะเรือไฟโบราณนะคะ13นักกษัตริย์12นักกษัตริย์แล้วก็อีก1ปีที่สำหรับท่านที่จำไม่ได้ว่าเกิดปีนักกษัตริย์อะไรนะคะเป็นเรือไฟโบราณนำโดยท่านอาจารย์เด่นชัยไตรยถานะคะปีนี้ได้จัดทำเรือไฟโบราณรวม12ลำ12ปีนักกษัตริย์แล้วก็อีก1ลำเป็นลำที่13ก็คือสำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าเกิดปีนักกษัตริย์อะไรซึ่งนำมาตั้งอยู่ที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันบูชานะคะกระทงลำเล็กแล้วก็นำไปบูชาเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะซึ่งวันนี้เรือไฟโบราณก็เนี่ยนะคะในภาพที่ทุกท่านได้เห็นเริ่ม
ลอยลำลงสู่แม่น้ำโขงแล้วเรือไฟโบราณทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมด13ลำนะคะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการก่อเกิดเรือไฟในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ And of course, the illuminated boat procession festival is regarded as a ritual of worship the Buddha after his retreat, as well as when the Buddha descending to the human world on the day making the ends of Buddhist Lent. Devotees express reverence by releasing illuminated boats, and this acts serve as an offering to the Buddha as a gratitude toward the descending ancestor. And is also symbolize an apology to the river which humans have depended on throughout the year. Thus, the illuminated boat procession embody both religions, dimensions of belief related to nature. In Buddhism, the illuminated boat represents the vessel carrying the light of Dharma to enlighten the world. In folk belief, fire drives away the darkness, suffering, and misfortune. Lighting and releasing the illuminated boat symbolize a pure new beginning. And this is how important. And of course, tonight that there will be the traditional illuminated boat will be floating along the Mekong River as well. Just for which this boat is open for all the tourists can make merit and by putting some things along on the boat and floating along the Mekong River as well. ค่ะทุกท่านคะตอนนี้จากจุดถ่ายทอดสดของเรานะคะก็มองเห็นเรือไฟของอำเภอนาว่าแบบไกลๆแล้วนะคะเดี๋ยวในอีกสักครู่หนึ่งเราก็คงจะได้รับชมความสวยงามแล้วก็ข้อมูลเรือไฟของอำเภอนาว่าไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะผู้บรรยายเรือไฟของอำเภอนาว่าก็นั่งอยู่กับเราที่จุดถ่ายทอดสดแล้วนะคะท่านก็จะได้รับฟังว่าเรือไฟของอำเภอนาว่านะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสร้างเรือไฟมาเล่าให้เราฟังแบบข้อมูลแบบ Exclusive เลยก็ว่าได้นะคะ And at the moment, as you see, we here where we are, we slightly see the illuminated boat and also the fireworks where in the middle of the Mekong River, like quite far. So it means that in a few minutes we are going to see the beautiful illuminated boat from Nawa district clearly and very clear here, direct here in front of us. And of course here with us we also have like the one who is coming from Nawa district to give an information about the illuminated boat which he is sitting with us here tonight as well. ทุกคนคะตอนนี้เรือไฟใกล้เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มีการจุดพลุเรียกน้ำย่อยกันแล้วท่านที่เข้ามาก็รีบกดไลค์กดแชร์นะคะบอกให้โลกรู้ว่านี่คือจังหวัดนครพนมค่ะนะคะงานประเพณีที่สำคัญงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะกดแชร์ออกไปให้โลกรู้สิ่งที่สวยงามประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมของเราค่ะ Okay, please help us share our life to let everyone know, to let the world know how beautiful the cultures of Thai people or the Thai culture is. So please help us to share our life as well as leave us some comments so we know where you are watching us from as well and share some idea about the illuminated boat as well. เรือไฟของอำเภอนาว่าในค่ำคืนนี้นะคะเป็นเรือไฟลำแรกที่จะอวดโฉมให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะคะทั้งที่อยู่บริเวณริมโขงแล้วก็ทั้งที่อยู่ทางบ้านนะคะในระหว่างนี้ค่ะเรือไฟของอำเภอนาว่าก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามายังบริเวณจุดถ่ายทอดสดของเรานะคะเราจะได้นำเรียนนะคะเรื่องราวของเรือไฟอำเภอนาว่าให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะและในวันนี้ค่ะท่านชาญชัยแม่มิ่งเง่านะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคูนใหญ่นะคะจากอำเภอนาว่าก็ได้มาอยู่กับเราที่จุดถ่ายทอดสดด้วยค่ะ Okay, here with us now. We are going to see the illuminated boat of Nawa district closely soon. So we are going to
listen to the informations and the illuminated boat description from Nawa district as well. And here with us is คุณชาญชัยแมดมิ่งเง่า from Nawa district. He is the one who going to give the information about the illuminated boat in Thai tonight. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอนาว่านะคะส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะมีขนาด80เมตรนะคะสูง25เมตรจำนวนดวงไฟทั้งหมด 14,700 ดวงนะคะผู้อำนวยการสร้างเรือไฟคือคุณอภินันท์ชาจิตตะในอำเภอนาว่าแล้วก็ศิลปินเรือไฟนายไพโรจน์ทัดสอนทัดคอนนะคะข้าราชการบำนาญในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่ามีผู้ร่วมบรรยายนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคูนใหญ่คุณชาญชัยแมดมิ่งเง่านะคะมาร่วมพูดคุยกับเราว่าเรือไฟของอำเภอนาว่าปีนี้นะคะเป็นอย่างไรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณปอนครับและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านและอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับค่ะเชิญท่านนายกแนะนำตัวกับคุณผู้ฟังทางบ้านได้เลยค่ะสวัสดีครับผมชาญชัยแมดมิ่งเง่าครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคูนใจวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอนาว่าและคณะผู้ทำเรือไฟของอำเภอนาว่าให้เป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของเรือไฟของอำเภอนาว่าให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบร่วมกันครับค่ะซึ่งขณะนี้เรือไฟของอำเภอนาว่าค่อยๆเคลื่อนมาแล้วนะคะเชิญท่านนายกได้เล่าถึงเรือไฟของอำเภอนาว่าให้พวกเราได้รับฟังกันได้เลยค่ะครับท่านผู้มีเกียรติครับเรือไฟอำเภอนาว่าปีนี้นะครับเรารังสรรค์เป็นเรือไฟเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับโดยมีรูปองค์พระธาตุพนมตั้งอยู่ช่วงกลางของลำเรือและมีพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อชมบารมีขององค์พระธาตุพนมในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับและมีพุทธศาสนิกชนนะครับได้นำดอกบัวมากราบไหว้บูชาและเป็นการย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่11สิงหาคม2518ครบรอบ50ปีพระธาตุพนมล่มครับครับซึ่งครบรอบ50ปีของท่าพนมล่มนะครับก็คือเมื่อวันที่11สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ครบรอบ50ปีดังที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติผู้รับชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบร่วมกันนะครับในส่วนของหัวเรือนะครับหัวเรือของเรือไฟอำเภอนาว่านะครับเราได้บรรยายถึงนะครับคุณยายคำบนซึ่งกำลังทอผ้ามัดหมี่ลายขอของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทอผ้าที่ศูนย์ทอผ้าวัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นโครงการนาว่าโมเดลนะครับและมีลายขอพระราชทานปรากฏอยู่นะครับและส่วนเหนือสุดขึ้นไปนะครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมกับมีนางฟ้าล่องลอยลงมาชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่านส่วนที่ท้ายเรือนะครับมีพญานาคองค์ใหญ่ขดตัวเป็นรูปวงกลมโอบรัดเอาธงชาติไทยไว้อย่างเหนียวแน่นกำลังโบกสะบัดพลิ้วไหวตลอดเวลาเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกไว้ว่าเรือไฟลำนี้เป็นของอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเป็นตัวแทนของประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกพร้อมกันนั้นก็จะมีพญานาคที่พ่นไฟเพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะครับและท้ายสุดของเรือไฟส่วนท้ายเรือนะครับก็ยังมีชิงช้าสวรรค์ขนาดยักษ์ที่บ่งบอกถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุดของจังหวัดนครพนมครับ Okay, as you see now, we see from far away like the illuminated boat from Nawa district. The name of the illuminated boat is the illuminated boat of faith and lights of Dharma. It's joined the competitions in the creative design category. The length
of this boat is 80 meter and the height is 25 meter and the total lifeboat on this boat is 14,700 lifeboats and the Nawa illuminated boat was created under the concept of faith in the light of Dharma, perpetuating the Buddhism. The boat is modeled after the royal bath Supannahong, topped with the Pratat Phanom Pagoda and a walking Buddha image. The bow features the Naga spraying water while holding the Thai national flag or Thai tricolor flag, symbolizing protections of the nations and the Buddhist faith. The boat's sides are adorned with floral light patterns and 7 Buddha images representing the 7 days of birth. At the center, a sculpture depicts the Nawa women weaving the silk, symbolizing a local wisdom and craftsmanship of the community. At the stern, an illuminated portrait of His Majesty King Rama X is surrounded by the radiant glows of stars. The entire design expresses the faith, patriotism, and loyalty of the people of Nawa district. โอ้โหบรรยากาศริมฝั่งโขงตอนนี้นะคะเด็กๆคึกคักมากนะคะเชียร์พลุเหมือนเชียร์มวยกันเลยนะคะท่านนายกคะวันนี้เรือไฟของอำเภอนาว่าเป็นยังไงบ้างคะกับความสวยงามตอนนี้ประทับใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับผู้จัดสร้างเรือไฟคะขอบคุณมากครับคุณปอนครับสำหรับเรือไฟอำเภอนาว่านะครับดังที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบเบื้องต้นนะครับก็ขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงครับคุณปอนครับเพื่อเชื่อมโยงกับภาพบรรยากาศที่โชว์บนเรือไฟครับได้เลยค่ะในส่วนหัวของเรือไฟนะครับที่ผมพูดถึงคุณยายคำบงนะครับซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้าวัดธาตุประสิทธิ์นะครับกำลังทอผ้ามัดหมี่ลายขอที่เป็นรูปตัว S นะครับที่อยู่เหนือคุณยายคำบงนะครับเป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้พระราชทานในโอกาสเสด็จเยี่ยมและให้กำลังใจแก่กลุ่มทอผ้าวัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2565 พระองค์ทรงมีพระทัยที่ตั้งมั่นในการสืบสารรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยในท้องถิ่นให้ดำรงอยู่ตามแนวพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างรายได้และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบไปครับ Like as you see at Kun Chanchai had mentioned about the what's on the illuminated boat as you see from the picture at the moment. I will repeat this again. So at the shape of the boat you will see like it's the royal bath Supannahong and on the top you will see the Pratat Phanom Pagoda and also you will see the walking Buddha image and at the bow feature the Naga spraying the water and also holding the Thai national flags as well and you will also see the picture of an old lady who is weaving silk symbolizing the local wisdom which also this they have mentioned about the Nawa model project which is showing the craftsmanship of the community and that woman is weaving the silk in the patterns of the eggs which is the size the pattern that Her Royal Highness Princess Siriwanmari has designed and assigned to the community to weaving this design and it show how the people of Nawa have good at wisdom and craftsmanship ค่ะเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะในส่วนของเรือไฟที่ทุกท่านได้รับชมผ่านการถ่ายทอดสดของเรานี้เป็นเรือไฟลำแรกนะคะซึ่งมาจากอำเภอนาว่านั่นเองนะคะเชิญท่านนายกต่อได้เลยค่ะครับผมในส่วนของไฮไลท์วันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับอยากกระพริบตาว่าอาจารย์ไพโรจน์ทัศกรซึ่งเป็นศิลปินเรือไฟที่เคยทำเมื่อปี 2545 นะครับเรื่องของ World Trade Center นะครับที่เครื่องบินชนตึก World Trade Center นะครับและวันนี้ครับอาจารย์ไพโรจน์มีไฮไลท์ว่า
มาชมด้วยกันครับดูไปด้วยกันว่าพระธาตุพนมที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าของท่านนี่จะจำลองบรรยากาศของเมื่อ 50 ปีที่แล้วคือการที่พระธาตุพนมล้มลงครับท่านผู้ชมทุกท่านอย่ากระพริบตานะครับรับชมไปด้วยกันครับ So the highlights of the illuminated boats of Nawa district tonight, like keep your eye on the Phathat Phanom Pagoda, because the design of Phathat Phanom Pagoda, this one is like to celebrate like 60 years of the fails of Phathat Phanom Pagoda. So I think they will going to have some techniques to show you. So keep your eye on and keep watching the illuminated boat from Nawa district. ทุกคนคะตอนนี้ต้องบอกว่าเรือไฟของอำเภอนาว่าเนี่ยลำแรกแต่ว่ามาแบบงดงามอลังการมากค่ะท่านนายกคะเห็นชิงช้าสวรรค์ด้านหลังที่กำลังหมุนนี่แบบคนลุกเลยนะคะสุดยอดอำเภอนาว่าปีนี้จากดวงไฟที่เห็นนะคะถือว่าตะเกียงมีความสมบูรณ์แบบ 100% นะคะแล้วก็ลวดลายเรือไฟก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะครับผมในส่วนของส่วนท้ายของเรือไฟนะครับที่มีรูปพญานาคนะครับและท้ายสุดเป็นรูปชิงช้าสวรรค์นะครับก็เป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจนะครับของศิลปินเรือไฟนะครับอยากให้เห็นว่าชิงช้าสวรรค์นี่หมุนได้จริงครับคุณปอนครับสังเกตไหมครับว่าชิงช้าสวรรค์จะหมุนอยู่ตลอดนะครับซึ่งก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับของจังหวัดนครพนมที่พูดถึงแม่โขง River Eye นะครับตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ชมไปด้วยกันครับ So at the end of the boat, they would like to mention about the Mekong River Eye, which is going to be built at the ends of the towns on the south of the towns as well. And you are also the text that written in Thai is the name of the district Ampher Nawa, and also you will see the Naga at the stern of the boat. ค่ะเรือไฟที่ผ่านจุดถ่ายทอดสดของเราไปนี้เป็นเรือไฟลำแรกจากอำเภอนาว่านะคะซึ่งมีดวงไฟทั้งหมด 14,700 ดวงส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะท่านนายกมีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณผู้ชมแซวว่ากระพริบตาได้หรือยังคะ สงสัยจะขัดข้องทางเทคนิคหรือเปล่าเนาะครับที่จริงแล้วในส่วนของพระธาตุพนมเนี่ยจะล้มลงนะคะอย่างที่ท่านนายกบอกก็คือเป็นการแสดงหรือว่าเก็บไฮไลท์ไว้ช่วงลานพญานาคหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าจุดถ่ายทอดสดของเราตอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจนะคะก็เป็นจุดที่มีคณะกรรมการตัดสินนะคะตอนนี้เรือไฟก็ค่อยๆเคลื่อนผ่านไปแล้วตรงน่าจะไปอาจจะไปโชว์ตรงพิธีเปิดก็เป็นได้นะคะว้าวเริ่มจุดพลุแล้วค่ะทุกคน Wow, that's so amazing. As you see, like this is the illuminated boat. It's not just a boat, but it's come from the collaborations between like the communities in Nawa districts. So they have come together to build these illuminated boats. As well as tonight, they have the fireworks as well to show the illuminated boat as well as the fireworks.Over the Mekong rivers at the night time is so amazing and so magnificent. ว้าวเสียงเชียร์นี่แบบทำเอาขนลุกเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าศิลปินเรือไฟหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสร้างที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะท่านนายกอบต.นาคูนใหญ่ของเราก็คงจะชื่นใจเนาะเห็นพี่น้องมีความสุขนะคะใช่ครับคุณปอนครับค่ะ Of course, as the one who built. ว้าวนี่แหละไฮไลท์ของจริงหรือเปล่านะ I think everyone is enjoy this a lot because it's what they are looking for แล้วก็ลุ้นนะคะ Everyone is waiting for this moment ค่ะลุ้นแล้วก็ขนลุกไปด้วยเลยสวยงามจริงๆนะคะเรือไฟจากอำเภอนาว่าของเราค่ะครับตอนนี้พระธาตุพนมล้มแล้วนะครับคุณปอนครับแต่อาจจะเลยท่านกรรมการไปหน่อยครับผม Unfortunately, like we didn't see the moment that the Prathat Phanom Pagoda has failed, because like I think because of the river tonight is quite fast, and so the boat is go faster, and that's why we missed that the moment of Prathat Phanom fails in front of
to celebrate just to celebrate the 60 years of this happened. ค่ะและก่อนที่เราจะไปที่เรือไฟลำต่อไปคือเรือไฟจากอำเภอศรีสงครามเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ท่านนายกได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งบ้านหน่อยค่ะที่วันนี้ได้รับชมเรือไฟจากอำเภอนาว่าอยู่ทางบ้านค่ะโอ้ยจุดพลุสองฝั่งพร้อมกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะเชิญท่านนายกค่ะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอนาว่านะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสดนะครับได้ให้กำลังใจกับทีมเรือไฟอำเภอนาว่านะครับเพราะว่าทุกภาคส่วนนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรังสรรค์เรือไฟให้สมกับงานเรือไฟโลกในปีนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างได้ดูอย่างมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ Okay, of course. Kun Chanchai, the chief executive of the Nakhon Yai sub-district administration office has asked for the fan, the FC or the one who is watching the live to give some support to Nawa illuminated boat as well as the artists of the tonight show. So please leave some comment to support Nawa district as well. So that's how wonderful it is, and I think people along the Mekong River now is really excited to see this happen, and of course the one who is watching from the lights, and I know that you would see that how beautiful the illuminated boat is tonight as well. This is how beautiful the illuminated boat from Nawa district be like tonight to show in front of you. ทุกคนจะได้ยินเสียงเชียร์จากด้านหลังของเรานะคะเด็กๆนี่ชอบกันมากเลยเวลาจุดพลุนะคะเสียงเชียร์แบบไม่ขาดสายเลยผู้ชมทางบ้านเองก็มีความสุขที่ได้รับชมนะคะขอบคุณที่มีการถ่ายทอดสดนะคะคุณเจนบอกว่าอำเภอนาว่าสวยไม่ได้กลับบ้านดูผ่านไลฟ์สดก็ยังดีนะคะคุณธนพลคุณชนาบอกว่าถ้ามีโดรนถ่ายมุมสูงใกล้กว่านี้น่าจะดีทุกคนเข้าใจแบบนี้นะคะเรือไฟเนี่ยมันมีมิติเดียวเนื่องจากว่าเป็นตะเกียงเนาะถ้าสังเกตว่าเราเห็นภาพมุมสูงเนี่ยเราจะไม่เห็นลวดลายต้องมาดูด้านหน้านะคะถึงจะเห็นความสวยงามคือมาดูฝั่งที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเรือไฟก็จะหันลวดลายมาให้เราได้ชมนะคะถ้าเราบินสูงๆเนี่ยเราก็จะเห็นโครงไม้ไผ่ไม่ได้เห็นลวดลายที่ชัดเจนแบบที่เห็นอยู่ริมโขงตอนนี้ค่ะOf course, like for everyone who is watching the lives, and you may see that we only see one side of the boat, of course, because the decorations of the boat. This one is like you will see from only one side, and the more you see further, the more you will see the shape or the what you call like the artist, the design clearer, because during the night time, the further you see, you will see the shape of the patterns quite clear. And of course now the boat from Sri Songkram, right, Sri Songkram district is also now floating in the middle of the Mekong River, like not very far from where they parked as well. And shortly you are going to see this illuminated boat floating along the Mekong River too. ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคูนใหญ่นะคะคุณชาญชัยแมดมิ่งเง่านะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในการบรรยายเรือไฟของอำเภอนาว่าแล้วก็ลำแรกนะคะผ่านไปแล้วตอนนี้น่าจะอยู่บริเวณเวทีนะคะซึ่งมีพิธีเปิดเราจะนำพาทุกท่านนะคะไปรับชมการแสดงจากเวทีการเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมและงานยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกที่บริเวณหน้าวัดโพสีอำเภอเมืองนครพนมกันค่ะ Thank you คุณชันชัยแมดมิ่งเง่า the Chief Executive of the Nakhon Yai Sub-District Administration Office, and at the moment as you see like the illuminated boat from Nawa District is floating and nearly arrived where the main stage of tonight, where the opening ceremony is going to happen, is going to show there. And of course we are going to bring everyone to see the environments and the performance show at the main stage, and please enjoy the show.
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชุดอารยนครอ่อนสอดไหลเรือไฟค่ะและนี่คืออีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมที่เราได้มีการถ่ายทอดผ่านทางอัตลักษณ์และศิลปะการแสดงของลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะฉากหลังของเรานะครับก็จะเป็นเรือไฟจาก 12 อำเภอที่มีความงดงามอย่างมากทีเดียวนะครับและในช่วงต่อไปนี้เราก็จะมีการแสดงที่เป็นสีสันสำคัญของมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมครับ Distinguished guests, right now we would like to invite all of you to joining for the next highlight performance show. We are show for a while with a water screen performance to serve to all of you for tonight. ช่วงนี้นะครับเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงครับเชิญชมครับ Enjoy ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศจากบริเวณเวทีซึ่งเป็นเวทีพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะท่านจะได้เป็นประธานในพิธีเปิดบริเวณด้านหน้าวัดโพสีนะคะการแสดงณพิธีเปิดตอนนี้ก็กำลังดำเนินไปนะคะอาจจะมีขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยเสียงหายนะคะเดี๋ยวในระหว่างนี้เราคุยกันไปก่อนนะคะ The live that you are watching at the moment is like the performance from the main stage, which is the opening ceremony. Is going to happen there by the Prime Minister and the Ministries of Interior. Mr. Anutin Chan Virakul is there, is going to give an opening speech over there. However, like there is some technicals about the sound, so we are going to have a chat about the illuminated boat, and as well as I hope everyone enjoy watching the live of the illuminated boat that is floating along the Mekong River at the moment. And now you will see like the boat from Si Songkhram district is floating here closer and closer. So shortly you are going to see it's clearer how beautiful the illuminated boat from Si Songkhram district is. ค่ะซึ่งในขณะนี้เรือไฟลำที่2จากอำเภอศรีสงครามนะคะก็กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆเราแล้วในกล้องตอนนี้ก็เริ่มเห็นรายละเอียดรูปลักษณ์ของเรือไฟแล้วนะคะคุณผู้ชมถามว่ามีไลฟ์สดนะคะเสียงหายใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราใช้ภาพบรรยากาศนะคะจากบริเวณเวทีเปิดงานนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีจะได้เปิดงานถ่ายทอดสดโดยเพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะคะก็เมื่อกี้เสียงหายไปเราก็เลยตัดกลับมาที่นี่นะคะตอนนี้อยู่กับจุดถ่ายทอดสดของสวทนครพนมนะคะซึ่งเรือไฟที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นเรือไฟจากอำเภอศรีสงครามนะคะตอนนี้เราเห็นไกลๆอยู่ก็อาจจะได้รับชมความสวยงามยังไม่เต็มที่นะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับเรือไฟของอำเภอศรีสงครามนั้นนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกันนะคะทุกท่านจะเห็นว่าเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นั้นนะคะก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวเรียกว่าเทคนิคพิเศษเพราะฉะนั้นห้ามกระพริบตานะคะตั้งใจดูให้ดีค่ะ
And of course now we are going to see like a closer is like the illuminated boat from Sri Songkhram district. The illuminated boat from Sri Songkhram. The illuminated boat from Sri Songkhram district is joined the competition in the creative design illuminated boat, and of course the why is like a creative. It because they have some special techniques that they are going to install on the boat as well to show how the artists have designed and used the special techniques to show on the boat. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอศรีสงครามนี้นะคะเป็นเรือไฟในลำดับที่ 2ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะเรือไฟนั้นมีความยาว89เมตรสูง33เมตรด้วยกันค่ะมีจำนวนดวงไฟแบบแน่นๆเลยนะคะก็คือ 25,000 ดวงผู้อำนวยการสร้างเรือไฟนางสาวกรการแก้วดีในอำเภอศรีสงครามนะคะศิลปินเรือไฟนายณัฐพัฒน์นาสว่างค่ะOf course, the illuminated boat from Sri Songkhram district this year is length is 89 meter length and 33 meter height, and the amount of the light bulbs is 25,000. And this one is joined in the creative design fireboat, and the name of the illuminated boat is the Face of Sri Songkhram, the Buddhist city of the world. Illuminated boat festival, and the one who direct the illuminated boat instruction is Miss Kornkan Kaewdi, the sheriff of Sri Songkhram district, and the artist of this illuminated boat is Mr. Nathapat Na Sawang. ค่ะสำหรับอำเภอศรีสงครามนี้นะคะตั้งชื่อเรือไฟว่าโฮมฮอยศรัทธาศรีสงครามสิริมังคลามหานครแห่งพุทธธรรมมหกรรมเรือไฟโลกนะคะซึ่งก็แบ่งออกเป็นส่วนๆไปนะคะในกลางเรือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยศรีสงครามมหานครแห่งพุทธธรรมค่ะซึ่งบนผืนแผ่นดินของลุ่มน้ำสงครามนะคะมีสายทานที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนและวัฒนธรรมมาเนิ่นนานเคยมีดินแดนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นในนามของกิ่งอำเภออากาศอำนวยค่ะเป็นชุมชนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของผืนปัตตภีและความเอื้อเฟื้อของสายทาราการเวลาได้วิวัฒน์หมุนเวียนเข้าสู่ยุคแห่งการสถาปนานามใหม่อันงามวิจิตรและเปี่ยมด้วยความเป็นสิริมงคลศรีสงครามนะคะชื่อนี้เปรียบเสมือนตราประทับแห่งเกียรติยศศรีคือความสง่างามอันเป็นสิริมงคลสูงสุดสงครามคือชื่อของสายทานอันศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อเลี้ยงผู้คนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีตลอดมาค่ะ Okay, while you are enjoying watching the illuminated boat, I would like to give you a short brief of the information of these designs of the boat or the concepts of these boats. As we mentioned, the Sri Songkhram fire boats was designed under the concept of the Dharma of faith, illuminated the city of virtue. It represents Sri Songkhram as Buddhist town along the Mekong River, where people live according to the teachings of the Buddha. At the bows of the boat is adorned with seven-headed naga, emitting radiant light, symbolizing the powerful face of Sri Songkhram people. At the center of the boat stand Prathat Sri Songkhram Pagoda and the sacred Dhammachakra, representing the eternal light of the Dharmas. And at the stern, the Buddha sits upon the Dharma throne, surrounded by flames of the face from his flower. And the boat is decorated with lotus motif flames, and the twin naga symbol the purifies and the protections of the Dharmas. ทุกคนคะตอนนี้เรือไฟของอำเภอศรีสงครามได้แสดงพลุและก็เทคนิคพิเศษต่อหน้าคณะกรรมการแล้วนะคะทุกท่านจะเห็นว่าเรือไฟของอำเภอศรีสงครามนะคะขยับได้ทุกส่วนเลยนะคะก็จะมีลวดลายธรรมจักรค่ะมีพระยาศรีสัตนคราชมีพระธาตุพนมมีขันหมากเบงนะคะมีลวดลายมวลมัจฉาลวดลายไทยแล้วก็มีปลารุ่มน้ำสงครามนะคะมีหุ่นปลายักษ์
มีพระพุทธรูปทองคำสีสงคราม หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะคะมีอาศิรวาดวันทานพสกาองค์ราชันก็คือมีการออกแบบเรือไฟนี้เป็นการรำลึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะมาเรียกว่าเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอศรีสงครามนั่นเองนะคะเรือไฟลำที่ทุกท่านเห็นเป็นเรือไฟจากอำเภอศรีสงครามค่ะ So at the moment, the illuminated boat from Sea Songkhram district is showing their special techniques and also fireworks. And every part of the illuminated boat is moving. As we mentioned, like it's special. It uses the special techniques, and you will see the Sea Songkhram pagoda as well as the portraits of King Rama X and King Rama IX as well. And also you will see the Sea Songkhram fish as well, like floating over the Sea Songkhram river. And this is show the way of life of Sea Songkhram people as well. The techniques and everything is so stunning. I would say like it's so stunning and it's so amazing. And of course, this illuminated boat join in the creative design. ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมทางบ้านบอกนะคะว่าในส่วนของเรือไฟอำเภอศรีสงครามนั้นถึงแม้จะมีดวงไฟถึง 25,000 ดวงนะคะแต่ว่าก็จะมีในส่วนของด้านบนของเรือไฟที่อาจจะขาดตอนไปสักนิดหนึ่งนะคะทำให้ความสมบูรณ์นั้นลดลงนะคะเมื่อเทียบกับเรือไฟของลำที่ผ่านมานะคะแต่ว่าภาพรวมความสวยงามแล้วก็เทคนิคพิเศษเนี่ยต้องบอกว่านะคะจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะจะเห็นว่าคำว่าอำเภอศรีสงคราม 2568 ด้านล่างนะคะก็ลอยเด่นเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็ในส่วนของไม้พายเรือนะคะที่อยู่ด้านล่างก็สามารถเคลื่อนไหวได้มีปลาก็สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามเนี่ยก็จัดขึ้นทุกปีอย่างยิ่งใหญ่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอำเภอศรีสงครามนะคะ And also like you will see like every part of the illuminated boat including like the fish and also the names, everything is moving and shaking, like showing like is in the real life is moving. And at the end you will see like the picture of the soldier was installed. This one they just want to show their respect to the soldier who protect the country and has so they would like to say it to the soldier who dedicate themselves, who work hard to protect the country as well. ในส่วนของดวงไฟหรือว่าเทคนิคพิเศษต่างๆนะคะที่ผู้บรรยายได้เล่าไปนั้นก็จริงๆไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจของกรรมการเนาะเพราะว่าเรามีกรรมการรวมทั้งหมด11ท่านนั่งอยู่ใกล้ๆกับจุดถ่ายทอดสดนี้นะคะกรรมการก็จะเป็นผู้ตัดสินตามเกณฑ์ของการประกวดซึ่งปีนี้ส่งเข้าประกวดรวมทั้งหมด12อำเภอนะคะประเภทความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปแล้ว2อำเภอก็คือนาว่าและศรีสงครามนะคะซึ่งก็จะสลับกันไปเรื่อยๆก็คือสร้างสรรค์2สวยงาม2นะคะแล้วก็สลับไปที่สร้างสรรค์ซึ่งตอนนี้ไปแค่2อำเภอเท่านั้นนะคะ Of course, as you say, like even we are mentions about the light bulbs or everything, but of course we are not the judge of this competition. There are about 11 judges, like sitting next to us, but not really close to us. So they are the one who going to make a decisions about the boat. And of course, now the illuminated boat that have floating parts up has already 2 boats, and the next one gonna be the one who join the competitions in the beautiful design. So and the next one gonna be the illuminated boat from
Ponsawan district, right? Which now is floating in the middle of the Mekong River already, and is ready to float to show their their beauties along the Mekong River tonight. ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามนะคะตอนนี้เรือไฟที่ผ่านไปนะคะ2 ลำได้แก่เรือไฟประเภทความคิดสร้างสรรค์คืออำเภอนาทมและอำเภอขออภัยอำเภอนาว่าแล้วก็อำเภอศรีสงครามนะคะส่วนเรือไฟลำต่อไปโพนสวรรค์มาแล้วหลายคนรอคอยโพนสวรรค์นะคะแล้วก็พลสวรรค์กำลังมาค่ะอดใจรออีกสักนิดหนึ่งแล้วก็นะคะอำเภออื่นๆก็จะกำลังค่อยๆทยอยมานะคะเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะนำพาทุกท่านนะคะไปติดตามบรรยากาศที่เวทีเปิดงานกันค่ะ Okay, while we are waiting for the illuminated boat from Ponsawan district, let's enjoy the performance or show and the opening ceremony on the main stage. Please enjoy the show. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลและภริยา ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีรวมทางท่านคำพันธ์อั๋นลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงคำม่วนตัวแทนท่านเจ้าแขวงคำม่วนสปป.ลาวคณะท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและทุกท่านที่ณขณะนี้กำลังรับชมกันถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ Facebook Live ค่ะ Right now we would like to welcome the Prime Minister of the Thailand, Mr. Anutin Charnvirakul, and the government sector, distinguished guests, members of the media, and for all the viewers via online right now. So today we would like to welcome all of you to joining. This is officially of the opening ceremony with the 2025 the World Illuminated Bird Festival at Nakhon Phanom Province of Thailand. และในวันนี้ดิฉันหลุยลักษมีและผมอนบกิติกุลนะครับเรา2 คนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 ขอเสียงปรบมือต้อนรับงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนมด้วยนะครับในโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านวรวิทย์พิมพนิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับฮัลโหลครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลที่เคารพอย่างสูงกับผมนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในนามของคณะกรรมการจัดงานขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 ในวันนี้ครับประเพณีไหลเรือไฟเป็นประเพณีที่เก่าแก่และสำคัญของจังหวัดนครพนมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณกาลและได้จัดให้มีขึ้นในห้วงวันเทศกาลออกพรรษาของทุกปีโดยมีความเชื่อว่าการไหลเรือไฟเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้ณริมฝั่งแม่น้ำโขงรวมทั้งความเชื่อที่เกี่ยวกับการบูชาพญานาคการสำนึกถึงพระคุณของพระแม่คงคาการขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแม่น้ำเพื่อปกปักรักษาบ้านเมืองและประชาชนให้มีความสงบสุขเจริญรุ่งเรืองจึงถือว่าเป็นประเพณีที่งดงามและได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานในการจัดงานปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้รับจัดสรรงบประมาณตามมติคณะรัฐมนตรีในการบูรณาการร่วมกับจังหวัดนครพนมและทุกภาคส่วนดำเนินโครงการยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านเฟสติวัลและเทศกาลประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับโลกสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขับเคลื่อนการยกระดับเมืองเพื่อเป็น Destination เมืองท่องเที่ยวหลักแห่งการพักผ่อนกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นยั่งยืนเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่
กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณสารกลางจังหวัดนครพนม และอำเภอท่าพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณี วัฒนธรรมให้คงอยู่ และประชาสัมพันธ์ให้มีประเพณีไหลเรือไฟ เป็นที่รู้จักในระดับสากล กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้ และเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาในจังหวัดและภูมิภาคผ่านการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยในปีนี้ถือว่าเป็นความพิเศษกว่าทุกๆปีที่มีกิจกรรมมากมาย พื้นที่การจัดกิจกรรมกระจายตลอดริมฝั่งแม่น้ำโขงดังนี้ 1. กระบวนแห่เรือไฟบกอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงจำนวน 9 ขบวน แสดงเอกลักษณ์ประเทศจีน เวียดนามลาว จังหวัดสกลนคร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม 2. การแสดงแสงสีเสียงสื่อประกอบม่านน้ำบอกเล่าความเป็นมาของประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม แสงไฟแห่งศรัทธาประกอบการแสดงพลุรักโลก 3. การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากสถานศึกษาเครือข่ายวัฒนธรรม และจัดให้มีเรือไฟโบราณประจำปีเกิด เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันอธิษฐานขอพรและปล่อยทุกข์ปล่อยโศกสิ่งที่ไม่ดีให้ไหลไปกับสายน้ำ 4. การไหลเรือไฟโชว์วิทยาศาสตร์จำนวน 8 ลำ 5. มหกรรมไม้ไผ่บริเวณสำนักงานเหล่ากาชาติจังหวัด 6. กิจกรรมเรือไฟโบราณสักการะบูชาพระธาตุพนมเชื่อมวัฒนธรรม2 ฝั่งโขงในวันที่ 7 ตุลา 7. บริเวณหน้าวัดพระอิฐแปลงจัดให้เป็นการแข่งขันประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานระหว่างวันที่ 3-6 ตุลาคม 8. บริเวณสารกลางจังหวัดนครพนมมีการจุดถ่ายรูปสวนดอกไม้ประติมากรรมโคมไฟตลาดมหาดไทยชวนชิมและจำหน่ายสินค้าโอท็อปเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกของประชาชนที่มาท่องเที่ยวในเทศกาลไหลเรือไฟจังหวัดให้จัดให้มีการจอดรถที่จอดรถเพิ่มขึ้นและมีเว็บแอปเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและจัดรถ2 แถวไว้คอยรับบริการส่งฟรีจากจุดรับส่งบริเวณงานการจัดมหกรรมเรือไฟโลกของจังหวัดนครพนมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนของจังหวัดนครพนมบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดงานและทำการเปิดงานตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลครับท่านรองนายกรัฐมนตรีพนักท่านโสพลสารัมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสาบิดาไทยเศรษฐ์ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุภมาศอิสระภักดีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสันติปิยทัศน์ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านคำพันธ์อันลาวันเอกอัครราชทูตสปป.ลาวประจำประเทศไทยท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่ร่วมกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในพิธีเปิดมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมในวันนี้ซึ่งผมได้มาร่วมงานเช่นนี้หลายปีแล้วแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาในพิธีในมหกรรมไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นแห่งช่วงเวลาแห่งความสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยในช่วงที่เรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลนะครับสิ้นปีประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมถือเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญและถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
และชาวต่างประเทศอย่างแพร่หลาย ผมขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานศิลปินเรือไฟและพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์และสืบสานประเพณีนี้ให้ดำรงอยู่เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความคิดอันสร้างสรรค์ความศรัทธาความสมัครสมานสามัคคีและดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของชาวนครพนมค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะกลับมาที่จุดถ่ายทอดสดของเรากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้เสียงทุกท่านได้รับฟังไปนะคะก็เป็นพิธีเปิดงานโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวิรากูลนะคะวันนี้ท่านได้เป็นเกียรติมาเปิดงานไหลเรือไฟนะคะมหกรรมไหลเรือไฟโลกที่จังหวัดนครพนมของเรานั่นเองค่ะ Okay, everyone, welcome back to the here with us, and as you see here, as you have heard before, is like the atmospheres from the opening ceremonies in the main stage. And now in front of you is the illuminated boat from Phon Sawan district is floating along the Mekong River at the moment. ค่ะทุกท่านคะสำหรับเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์นะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะมีดวงไฟทั้งหมด 20,000 ดวงด้วยกันความยาว80เมตรค่ะความสูง27เมตรนะคะผู้อำนวยการสร้างเรือไฟได้แก่นายณัฐวุฒิชัยสิทธิ์ในอำเภอโพนสวรรค์ค่ะศิลปินเรือไฟนะคะนายสุริยาป้องหลักคำค่ะเรือไฟโพนสวรรค์ราชันจักรีรัศมีแห่งศรัทธานี่คือชื่อของเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์นะคะรูปลักษณ์ของเรือไฟปีนี้ค่ะประกอบด้วยองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยพระธาตุพนมพระธาตุประจำวันเกิดเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่10ทรงเป็นกษัตริย์นักการทหารและภาพของหลวงตาบุญชื่นพระธุดงค์สายป่าแห่งที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่นบ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะณวินาทีนี้ถ้าพูดถึงเรือไฟประเภทความสวยงามนะคะเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์ทำได้ดีอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมานะคะดวงไฟมีความนิ่งสงบมากแล้วก็ลวดลายชัดเจนมากๆเลยค่ะในใครเชียร์อำเภอโพนสวรรค์นะคะส่งเสียงหน่อยผ่านไลฟ์สดของเราคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ Okay, the boat that you are watching at the moment is the illuminated boat from Phon Sawan district. This boat joined the competitions in the beautiful designs, and the size of the boat, let's have a look, is 80 meter long and 80 meter in length and 27 meter in height, and the amount of the light here is 20,000 lights boat, and the directors of this illuminated boat is the sheriff of Phon Sawan district, Mr. Nattawut Chayasit, and the artist is Mr. Suriya Ponglakam, and the illuminated boat, as you see, it joined in the beautiful design. So the Phon Sawan illuminated boat was created under the theme Dharma of Faith,
and heavens of happiness. It reflects the face of Dharmas of Ponsawan people who believe that true happiness arises from peaceful and compassionate heart. As you see, they also have the great monk that people in Ponsawan really respect is Luang Ta Bun Chun was also installed on the boat. At the bows is from the twin golden naga surrounded by heavily clouded golden rays of the light, and at the center the Buddha image sits on the lotus throne representing the enlightenment and the purifies of mind, and at the stern of the boat is a depiction of the celestial heavens where angels scatter flower and radiate lights of merit. The boat is structure feature blue clouds and flame flower motifs symbolizing scenarities and spiritual prosperity. สวัสดีทักทายคุณผู้ชมทางบ้านอีกสักรอบหนึ่งนะคะท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นค่ะสดจากริมฝั่งโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมกับมหกรรมเรือไฟโลกจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งพิธีเปิดงานได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะตามที่ทุกท่านได้เห็นในภาพก็จะเป็นการจุดพลุเพื่อเฉลิมฉลองนะคะเป็นการแสดงพลุรักโลกนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมบรรยากาศไปพร้อมๆกับเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์ที่เคลื่อนผ่านจุดถ่ายทอดสดของเรากันไปนะคะ And you also will see like the fireworks, which is the eco-friendly fireworks which is showing on the Mekong River banks as well, so which you please enjoy like both the illuminated boat from Phon Sawan as well as the illuminated boat like the eco-friendly one on the bank of the Mekong River as well. ค่ะดูจากคอมเมนต์แล้วนะคะเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์นี่กองเชียร์เยอะเหมือนกันนะคะของอำเภอโพนสวรรค์นี่ถือเป็นลำแรกนะคะของเรือไฟประเภทสวยงามทุกท่านคะเรือไฟที่เพิ่งผ่านไปมีเพียง3ลำเท่านั้นนะคะจากทั้งหมด12ลำในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นเราอยู่กันยาวๆนะคะเรือไฟอำเภอโพนสวรรค์เป็นเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะก่อนหน้านั้นอำเภอนาว่าและอำเภอศรีสงครามเป็นประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะลำต่อไปนะคะแฟนเรือของอำเภอนาทมรอติดตามกันได้เลยนะคะเรือไฟของอำเภอนาทมกำลังจะเคลื่อนเข้ามาในช่วงนี้เราชมเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์กันก่อนนะคะเส้นสายลายไฟรอยเรียงสอดประสานประกอบกันให้เป็นเรือไฟพระที่นั่งสุพรรณหงษ์บนกลางลำเรือเล่าถึงเรื่องราวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งถือเป็นสถาบันหลักของชาติที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนสร้างความสามัคคีและความมั่นคงของประเทศในขณะที่ทหารก็มีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเพื่อความผาสุกของประเทศค่ะ And also at the moment as you are seeing the illuminated boat from Phon Sawan district which is join in the competitions in the beautiful designs and is it the first illuminated boat that join in the beautiful designs and the next one that you are going to see shortly is the illuminated boat from Ampere Nathom, okay, Nathom district, okay. So as you see, like the light bulb was arranged to show to shape it up as the Suparnahong royal boat, and in the middle of the boat is they are trying to tell the story about the nationals, religions, and the monarchy, and of course the national is the three things is the main institutions that is the centers of the people of Thai people of the people, while the soldier have the duty to protect the countries and the religious and as well as the kingdoms, the kings and as well as the people. So the chef that you are seeing from Phon Sawan district is like show how beautiful it is of the illuminated boat, and also they install the 8 pagoda as well on the boat.
ทุกท่านคะสำหรับการถ่ายทอดสดของเรานะคะต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะถ้าหากว่าท่านเห็นเรือกำลังจะมาเนี่ยนะคะแสดงว่าเรือเนี่ยอยู่ไกลๆแต่ว่าเราสามารถซูมได้นะคะแล้วจากนั้นมันก็จะมีจังหวะที่เรือเนี่ยเคลื่อนผ่านมาถึงจุดถ่ายทอดสดจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่ภาพสวยมากๆเพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามรับชมกันอย่างแบบเกาะติดหน้าจอนะคะแล้วก็พอเรือเคลื่อนผ่านไปทางลานพญานาคเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชแล้วในกล้องของเราก็จะเห็นแบบไกลๆนะคะ So as you are watching our live, so please notice that because we are live or broadcasting from one place, and if you see the boat like a very far away, the illuminated boat floating far away, it means that the boat is just depart, just leaving where they parking. So there will have a moment that you will see the illuminated boat very clearly and very close. So don't miss out. Keep your eye on and keep watching. So you have to continue watching it to see the moment that the boat is floating in front of our camera while we are streaming. Like at the moment, you are seeing far away is the illuminated boat from Phon Swan district, which now is like about 1 kilo far away from here, which is in around the Naga landmark. So if you are wondering why you don't see it very close, because they just part where we are at the moment. So this is how the live system will be like. So keep your eye on and stay tuned with us. ค่ะและขณะนี้นะคะก็เป็นการแสดงบินโดรนแปลอักษรนะคะจากบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชบริเวณพิธีเปิดของเรานั่นเองค่ะการแสดงบินโดรนแปลอักษรนะคะจำนวน300 ลำที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชนะคะในขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านที่สอบถามเข้ามาเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนยังไม่มานะคะธาตุพนมก็ยังไม่มาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเรือไฟคืนนี้เนี่ยคิวเนี่ยมีใครไหลก่อนไหลหลังยังไงบ้างนะคะเรือไฟที่ผ่านไปแล้ว3 ลำนะคะมีนาว่าศรีสงครามแล้วก็โพนสวรรค์ผ่านไปเพียงแค่3 ลำเท่านั้นนะคะส่วนเรือไฟที่ยังเหลือแล้วก็กำลังจะมาก็จะมีนาทมบ้านแพงปลาปากเมืองนครพนมท่าอุเทนนาแกวังยางเรนูนครแล้วก็ปิดท้ายที่อำเภอธาตุพนมค่ะ Okay, since everyone keep asking about the schedules of the illuminated boat tonight, so we would like to inform you again that the order of the illuminated boat that's going to float along the Mekong River are as follow. The first one that already passed by here is the illuminated boat from Nawa district, and the second one is the illuminated boat from Si Songkhram district, which already passed this point that where we are streaming at the moment. And the third one that you are just see very far away is the illuminated boat from Phon Swan, which is just passed by the broadcasting point. And the next one that you are going to see it shortly is the illuminated boat from Nathom district. And then after that, you are going to see the illuminated boat from Ban Phang, Pla Pak, Mueang Nakhon Phanom, Tha Uthein, Na Kae, Wang Yang, Renu Nakhon. And the last one will be the illuminated boat from That Phanom district. คุณผู้ฟังคะสำหรับงานประเพณีไหลเรือไฟนั้นก็นิยมปฏิบัติกันในเทศกาลออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน11นะคะหรือว่าวันแรม1 ค่ำเดือน1ซึ่งในด้านของความเชื่อเกี่ยวกับการบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้ริมฝั่งแม่น้ำนำมหานาทีในแคว้นทักษิณาบทประเทศอินเดียนั้นเชื่อว่าในครั้งที่พญานาคได้ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมในพิภพของนาคเมื่อเสด็จกลับพญานาคก็ได้ทูลขอให้พระองค์ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ณริมฝั่งแม่น้ำนำมหานา
นำมทานทีนะคะพระองค์จึงได้ประทับรอยพระบาทไว้ตามความประสงค์ของพญานาครอยพระบาทที่ทรงประทับไว้นี้เป็นที่เคารพของเทวดามนุษย์ตลอดจนสัตว์ทั้งหลายผู้ซึ่งต้องการบุญกุศลเหตุนี้การไหลเรือไฟจึงถือว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทซึ่งมีคำบูชาว่าอหังอิมินาปะทีเปนะนัมมทายะนะทะทิยาปุลิเนปาทวะอัญชังอภิปูเชมิอะยังปะทีเปนะมุนิโนปาทวะอัญชังปูชาไมหังทีฆรตังหิตายะสุขายะสังวัตคตุ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอน้อมบูชารอยพระบาทของพระมุนีเจ้าอันประดิษฐานอยู่ณหาดทรายแห่งแม่น้ำนัมมทานทีโพนด้วยประทีปนี้ขอให้การบูชารอยพระบาทสมเด็จพระมุนีเจ้าด้วยประทีปในครั้งนี้จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินSo the illuminated boat procession festivals like traditionally is happened in the during on the full moon nights of the end of Buddhist Lent day, and they believe that this one is a activity that they is happen to worship the footprints of the Buddha as well. So this one is people may do this according to the belief and to show the respect or to worship the Buddha footprint as well. ภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของเรือไฟแล้วก็การแสดงบินโดรนแปลอักษรนะคะจากบริเวณเวทีหน้าวัดโพสีนะคะซึ่งในอีกสักครู่ก็จะมีการแสดงม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่มีขึ้นในทุกๆคืนนะคะตั้งแต่การจัดงานไหลเรือไฟตั้งแต่27กันยายนจนถึงปัจจุบันวันที่7นะคะแล้วก็หลายคนถามถึงวันที่8ตุลาคมวันสุดท้ายนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างไหมแน่นอนนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะมีไฮไลท์ก็คือเรือไฟของมหาวิทยาลัยนครพนมมาปิดท้ายนะคะต้องบอกว่าสวยไม่แพ้วันนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นท่านที่อาจจะไม่ได้มาวันนี้ก็มารับชมในวันพรุ่งนี้กันได้ค่ะ Okay, like as everyone might wondering, like today is the last day of the festival. So no, today is not the last day, but today is the biggest day that every boat is floating and showing their beauties. But tomorrow they still have the festival here, and of course the highlight tomorrow will be the illuminated boat from Nakhon Phanom University will be floating in the middle of the Mekong River to show its beautiful and of course like many kinds of activity will be shows at the illuminated boat positions where the illuminated boat is parking as well. ในขณะนี้เรือไฟของอำเภอนาทมกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมอยู่นี้คือเรือไฟจากอำเภอนาทมค่ะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะมีความยาว81เมตรสูง 27.5 เมตรนะคะมีดวงไฟทั้งหมด 19,000 ดวงผู้อำนวยการสร้างเรือไฟได้แก่นายประครองศักดิ์ขันเพียแก้วในอำเภอนาทมค่ะศิลปินเรือไฟได้แก่นายภัควัฒน์พึ่งตัวปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาทมค่ะโดยมีชื่อว่าเรือไฟนาทมกลมเกลียวน้อมใจพักรักและสันติเรือไฟของอำเภอนาทมเป็นลำดับที่4นะคะใครเชียร์อำเภอนาทมคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ Okay, so the illuminated boat that you are going to see clearly shortly is the illuminated boat from Nathom district. Nathom district illuminated boat is a name of peace and lighting or the unities of Nathoms. The peace and the light office, which is joining the size of the boat, joining in the beautiful designs, and the size of the boat is 81 meter long length or long, and is 27.5 meter height. The illuminated boat was adorned with 19,000
lamp boat, lamp light, and of course the directors of instructions of this illuminated boat is Mr. ประคองศักดิ์ขันเพียแก้ว the sheriff of Nathom district, and the artist is Mr. ภัควัตรพึ่งตัว the and of course you will see like the theme of Nathom district is showing the unities of Nathom and showing the peaceful of Nathom as well. สำหรับเรือไฟของอำเภอนาทมนี้นะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะเรือไฟนาทมกรมเกลียวน้อมใจพักรักและสันติประกับขออภัยค่ะเป็นเรือไฟที่ประดับด้วยตะเกียงน้ำมันจากกระป๋องอลูมิเนียมก่อสร้างด้วยไม้ไผ่ทุ่นถังน้ำมันใช้แรงงานจากทุกหมู่บ้านทุกชุมชนภายในพื้นที่อำเภอนาทมร่วมมือกันด้วยความสามัคคีจนปรากฏภาพจากหัวเรือไปท้ายเรือนะคะหัวเรือประกอบไปด้วยโขนนะคะและท้ายเรือเป็นเรือสุพรรณหงส์มีพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรพิมลลักษณ์ขออภัยค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเคียงข้างพระองค์พร้อมด้วยภาพตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อวปรค่ะกลางลำเรือมีข้อความอำเภอนาทมนะคะแล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษนาทมดิสทริกซึ่งมีดวงไฟเต็มข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษบ่งบอกถึงสังกัดของเรืออย่างชัดเจนค่ะ Okay, like the theme of Nathom illuminated boat was created under the theme of peace, the light of faith, symbolizing harmony, unity, and prosperity within the community. The bow is shaped as the majestic royal base Supannahongs and representing the prosperity of Thai kingdom. At the top of the boat are illuminated portraits of His Majesty King Rama X and Her Majesty the Queen. And in the middle, it will show the word peace, love, and peace to show about the symbolizing the universal love and peace. And at the stern appear the Siamese fighting fish, which is the Thailand national aquatic animals representing strength and perseverance. The seven pagoda are arranged along the boat, representing the sacred relics of each day of the weeks. And surrounding by the structure are white dove and peace symbol representing purities and unities. จัดเต็มมากนะคะอำเภอนาทมนะคะเรียกเสียงฮือฮาจากพี่น้องริมฝั่งโขงได้เป็นอย่างดีเลย The fireworks and everything is really beautiful, and there's a lot of fireworks tonight from Nathom illuminated boats, and both of us feel stunning and don't even want to talk. ค่ะและนอกจากนี้นะคะในเรือไฟของอำเภอนาทมนะคะก็จะมีภาพปลากัดอีสานด้วยขนาบทั้งสองข้างค่ะซึ่งปลากัดนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์น้ำตัวเล็กที่มีสีสันนะคะดุจดังอัญมณีแห่งสายน้ำได้รับการประกาศรับรองให้เป็นสัตว์น้ำประจำชาติซึ่งสาระสำคัญของการนำเสนอให้ปลากัดเป็นสัตว์น้ำประจำชาติก็มีทั้งด้านวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ด้านความเป็นเจ้าของและความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของปลากัดด้านของประโยชน์ใช้สอยนะคะซึ่งเรือไฟของอำเภอนาทมก็ได้นำเสนอเรื่องของปลากัดออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ Of course, we mentioned about the aquatic animal like Siamese fighting cats, fighting fish. That is the
national aquatic animals for Thailand as well that are showing on of features on the boats as well. And this is, as you see, is the illuminated boat from Nathom district, which today is like this year is very huge one and very beautiful with the meaningful of its descriptives. ตรงวิดีโอมันกระพริบไหมคะ ใช่ครับ และงานของเราค่ะจัดกันขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ต้องการยกระดับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกและที่สำคัญนะครับครั้งนี้ก็ได้มีบริการร่วมกันนะครับระหว่างจังหวัดนครพนมกระทรวงวัฒนธรรมและทุกภาคส่วนนะครับผลักดันให้เรือไฟไทยสู้เรือไฟโลกนั่นเองนะครับ คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะที่ในวันนี้ค่ะดิฉันในฐานะตัวแทนของประชาชนชาวไทยรู้สึกยินดี ครับ และภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ประเพณีที่มีการสืบสานมาอย่างยาวนานของจังหวัดนครพนมสามารถที่จะเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยว และให้กับลูกหลานของเรานะคะได้สืบสานกับประเพณีต่อไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ใช่แน่นอนที่สุดนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนมีความรู้สึกแบบเดียวกันนะครับเป็นความภาคภูมิใจที่ประเพณีไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตนะครับแล้วก็เป็นประเพณีในระดับโลกที่สำคัญไม่มีที่ใดเหมือนนะครับนอกจากนครพนมสำหรับเทศกาลไหลเรือไฟโลกที่นครพนมนั่นเองนะครับ และวันนี้ค่ะกับกิจกรรมที่นี่ที่เราอยู่กันที่นี่ในค่ำคืน ครับ นี้นะคะ เราได้รับชมกับความสวยงาม และกับความสวยงามของเรือไฟที่ทุกท่านได้รับชมไปตั้งแต่ในช่วงเย็น เป็นอีกหนึ่งการแสดงออกถึงงานฝีมือ งานหัตถกรรมที่ชาวบ้านค่ะ ในทั้ง 12 อำเภอและในลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ ได้ร่วมหนึ่งเป็นดวงใจเดียวกันค่ะ ในการที่จะทำให้ภารกิจ และทำให้กับเรือไฟของเราได้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย ใช่ครับเพราะว่าในงานของเรานะครับมีนิทรรศการมหกรรมไม้ไผ่นะครับจากลำไม้ไผ่สู่เรือไฟโลกนั่นเองนะครับทำให้เราได้เห็นเลยว่าไม้ไผ่พืชที่อยู่คู่กับอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงทั้งไทยสปปลาวจีนและก็เวียดนามเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในทางเกษตรกรรมในทางอุปโภคบริโภคได้ และยังสามารถเนรมิตสร้างสรรค์เป็นเรือไฟนะครับที่วันนี้ทุกท่านที่ได้ชมในพิธีเปิดคงรู้สึกเหมือนกับเรานะครับว่า เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามมากจริงๆนะครับลำน้ำโขงสว่างไสวัยด้วยเรือไฟนะครับเรือไฟจาก 12 อำเภอเนี่ยตกแต่งอย่างงดงามมากเลยนะครับ ค่ะและก็กับเบื้องหลังของความสำเร็จในกา ครั ร บ สร้างเรือไฟในแต่ละปีในแต่ละลำนั้นนะคะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านในอำเภอในชุมชนในท้องถิ่นทุกคนค่ะ ร่วมมือร่วมใจตั้งแต่การประกอบตัวไม้ไผ่การขึ้นโครงเรือ หรือว่าแม้แต่ค่ะการใส่ตัวน้ำมันที่จะใช้เป็นตะเกียงไฟในการที่จะมาประดับให้เรือไฟมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกัน แล้วก็ร่วมทั้งกับความร่วมมือของประชาชนในท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเราก็นำนะครับตะเกียงที่ทุกท่านได้เห็นนะครับใน ค่ะ เรือไฟเนี่ยมาเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของพิธีเปิดนะครับ ว้าว ซึ่งในพิธีเปิดที่ผ่านมานะครับท่าน ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้จุดตะเกียงเนี่ยแหละครับเป็นสัญลักษณ์ของความสว่างไสวัยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกปีนะครับทุกท่านก็สามารถมาชมความงดงามได้ โดยเฉพาะใครที่มาในปีนี้เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าจากเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกเลยนะครับ ว้าวพี่อนนบทราบหรือ ครับ ไม่คะว่ากับกิจกรรมของเราเนี่ยงานเรือไหลเรือไฟประจำปีในครั้งนี้เนี่ ค ย รับ กับเบื้องหลังค่ะ วันนี้เราก็จะมีกับตัวแทนในแต่ละอำเภอที่เขามาให้ความรู้ อ่าฮะ กับโซนให้ความรู้ว่าวิธีการประกอบจะทำยังไง ซึ่งได้มีโอกาสค่ะไปเยี่ยมชม แล้วก็ ครับ รับทราบมาว่ากับเรือไฟ1ลำเนี่ยบางทีจะต้องมีการใช้ตะเกียงร่วมเกือบ 100,000 ดวงเลย หลายดวงมากนะครับที่สำคัญต้องใช้ความพิถีพิถัน ค่ะ แล้วก็ใช้ทักษะอย่างมากทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าความพิเศษยังไม่หมดนะครับมหกรรมไหลเรือไฟโลกที่จังหวัดนครพนมในปีนี้ ค่ะ เราสองคนนะครับขอส่งต่อความสุขในช่วงเทศกาลประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ค่ะ เข้าสู่การแสดงที่งดงามตระการตากับแสงไฟแห่งศรัทธาครับ Distinguished guests right now is flying to move for you to joining with the highlight performance
Show this is the Light of Feet right now it's time และในช่วงนี้ค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมแสงไฟแห่งศรัทธารับชมค่ะเชิญชมครับ ณ ราตรีนี้ขอนำพาท่านเข้าสู่อดีตการเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองแห่งอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานผ่านกระแสทานแห่งการเวลาจนก่อเกิดเป็นเมืองนครพนมเมืองแห่งความสงบสุขดินแดนที่เป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อศรัทธาชาวประชาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบูชาองค์พระธาตุพนมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่แผ่นดินอีสานมีตำนานเล่าขานถึงพญาศรีสัตตนาคราชผู้พิทักษ์รักษาให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่หมู่ชนที่อาศัยในดินแดนนี้เกิดวิถีชีวิตเกิดอารยธรรมแห่งลุ่มน้ำโขงโยงใยความผูกพันวัฒนธรรมภูมิปัญญา9ชนเผ่า2เชื้อชาติพร้อมใจกันสร้างเรือไฟจากลำไม้ไผ่ประดับประดาวิจิตรด้วยแสงประทีปดวงไฟอันงดงามล่องลอยในแม่น้ำโขงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทขอขมาพระแม่คงคาเผาความทุกข์เข็นนาและขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดกำเนิดนครพนมห่มแสงแห่งศรัทธาล้ำค่าประเพณีไหลเรือไฟยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกได้ณบัดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 1890 คุณผู้ชมคะกลับมาที่จุดถ่ายทอดสดจากสวทนครพนมของเรานะคะสำหรับการแสดงม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงทุกท่านสามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมค่ะกลับมาดูที่เรือไฟของเราตอนนี้นะคะเป็นเรือไฟจากอำเภอบ้านแพงค่ะก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของเรือไฟอำเภอบ้านแพงท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมอยู่ทางแฟนเพจ Facebook ตอนนี้รับชมกันอยู่ที่ไหนบ้างคะยังอยู่กันไหมเอ่ยขอเสียงหน่อยเร็วคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะฟังอยู่ที่ไหนบ้างคะ Okay, it's like the illuminated boat that you are going to see after the you are watching now is like the illuminated boat from Ban Phang district. So this one is joined in the creative designs, and of course, please let us know where you are watching us from, and you may could you please like write in English so we can reply you. So. As well, and the illuminated boat from Ban Phang district now is start showing their special techniques as you see on the screen at the moment. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอบ้านแพงนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ความยาว80เมตรความสูง35เมตรค่ะมีตะเกียงทั้งหมด 13,000 ดวงนะคะผู้อำนวยการสร้างเรือไฟได้แก่นายราชวัฒน์เพชรไพฑูรย์ในอำเภอบ้านแพงค่ะศิลปินเรือไฟนายสุภชัยเท้ากลางข้าราชการบำนาญค่ะและเรือไฟของอำเภอบ้านแพงนะคะก็กำลังแสดงเทคนิคพิเศษนะคะจะเห็นว่ามีดวงไฟพุ่งออกทางด้านท้ายเรือ
ตลอดเวลาเลยนะคะ Okay, it's like this is the illuminated boat from Ban Phang district, and they are joining in the creative design competitions, and it is 80-meter long and 35-meter high. The amount of the lanterns is 13,000. The directors of the illuminated the constructions of the illuminated boat is Mr. Rachawat Phet Paithun, the sheriffs of Ban Phang districts, and the artist is Mr. Supachai Thao Klang. And of course you are going to see like the features of the illuminated boat as it shows on the screen shortly. Like for the illuminated boat from Ban Phang district was created under the theme of Face of the Golden Lights, Ban Phang, the city of happiness. And this is represent the face of Ban Phang people in Buddhism and their unity as a community. And the bow is adorned with a pair of golden nagas holding radiant lotus trays, and symbolizing the worship of the Buddha to the flourishing the face. And at the middle, at the center, sits the Buddha image, and upon the lotus pedestal surrounded by the flames and miniature pagoda. At the end, at the stern, stand the radiant depictions of Phra Thát Phanom glowing the golden light and the spiritual hearts of the Mekong regions. The entire boat is decorating with Thai floral motifs representing the beauty and the local identities of Ban Phang peoples. And of course, they are showing the special techniques and they are joining the competitions in the creative designs. ค่ะทุกคนคะเรือไฟของอำเภอบ้านแพงส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็สิ่งที่ทุกท่านเห็นอย่างชัดเจนนั่นก็คือองค์พระธาตุพนมค่ะพญานาคราชเจดีย์กองข้าวสีบุญเนาณอุทยานแห่งชาติภูลังกาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์พระบรมสารีสลักษณ์รัชกาลที่ 10และพระราชินีค่ะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ามีความทันสมัยมากๆนั่นก็คือมีการจัดสร้างรูปลักษณ์ของเรือไฟให้เป็นปราสาทตาเมือนทมค่ะแล้วก็มีเครื่องบินกลิปเพน F16 รถถังแล้วก็ทหารหารด้วยนะคะซึ่งในศิลปะภาพนี้เครื่องบินที่พุ่งทะยานบนฟ้ารถถังที่ตั้งลำราวกับกำลังรบและทหารหารเปรียบเสมือนบรรยากาศตึงเครียดในห้วงเวลาที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยซึ่งมีความพร้อมในการที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยมิให้ถูกรุกรานจากฝ่ายตรงข้ามค่ะรักษาพื้นที่ชายแดนมิให้ถูกบุกรุกมิให้ถูกยึดครองจากอริราชศัตรูรักษาความมั่นคงชายแดนยึดคืนผืนแผ่นดินของประเทศไทยให้อยู่ในความครอบครองของคนไทยสร้างความสงบสุขความอยู่ดีมีสุขของประชาชนให้กับคนไทยตลอดไปนั่นเองค่ะ As you see, like now they are showing the fireworks as well, and on the boat they are setting it up like to show the capacities of the Thai soldiers as well as like a Thai defense, and to showing the situations in the border situation between Thai and Cambodia are showing here to show the capabilities of Thai soldiers in protecting the country. And at the moment while you are watching it, like the special techniques that they are showing to the judges as well as one of the conditions to consider when they join the competition in the type of the beauty. สวยงามมากค่ะอำเภอบ้านแพงนะคะมีการนำเสนออัตลักษณ์ของอำเภอแล้วก็ยังนำเสนอเรื่องราวข่าวสารในปัจจุบันด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของการปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาก็เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนเรียกว่าอินกับเรื่องนี้นะคะวันนี้อำเภอบ้านแพงก็ได้นำเสนอออกมาแล้วก็แสดงเทคนิคพิเศษท้ายเรือนะคะลูกไฟที่บอกว่ามีการพ
พุ่งออกมาก็คือเหมือนเป็นการสู้รบในห่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ And of course, the theme of illuminated boat from Ban Phang district is quite intense because they have mixed both from like the local one, the identities of Ban Phang district like Phulanga or even That Phanom Pagoda or the pagoda on the top of Phulanga, as well as they also mix like the current situation, right? The situation between Thai, Cambodia, and to show that they have the update and interest in the situation, and also have like many kind of fireworks as well, showing in front of everyone now. ป้าเก๋าธาตุพนมบอกว่าภูมิใจที่เกิดเป็นคนนครพนมจังเลยค่ะใช่ค่ะต้องบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เห็นสิ่งที่สวยงามของจังหวัดนครพนมของเราและที่สำคัญก็ถ่ายทอดออกไปสู่สายตาของชาวโลกนะคะบ้านแพงสวยงามมากๆนะคะอลังการในการประกอบขึ้นเป็นเรือไฟประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็นำเสนอได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะลำดับถัดไปเป็นเรือไฟของอำเภอปาปากใช่แล้วค่ะ Of course, as you see, like the illuminated boat from Nathom have get a lot of, like shoutings and from people along the Mekong River as well. Everybody keep like shouting to enjoy watching their show. And of course, the next one is the illuminated boat from Plapak district, and we are about the halfway of 2 nights already, which 2 nights is quite short compared to the last year. ค่ะปาปากกำลังมานะคะที่ผ่านไปเป็นของอำเภอบ้านแพงแล้วก็ปาปากเป็นลำที่ 6ถือมาเดินทางมาถึงครึ่งทางของค่ำคืนนี้แล้วนะคะเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดมีทั้งหมด12ลำนะคะจากทั้ง12อำเภอตอนนี้ก็นาว่าศรีสงครามพลสวรรค์นาทมบ้านแพงผ่านไปแล้ว6ลำนะคะต่อไปเป็นอำเภอปลาปากเมืองนครพนมท่าอุเทนนาแกวังยางเรนูนครแล้วก็ธาตุพนมค่ะซึ่งในการถ่ายทอดสดของเรานี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าลานตะวันเบิกฟ้านะคะซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนมารับชมกันคึกคักอย่างมากซึ่งทุกท่านก็จะได้ยินเสียงนะถ้าหากมีพลุหรือว่าการแสดงเทคนิคพิเศษเนี่ยพี่น้องประชาชนริมฝั่งโขงก็เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เรียกเสียงเฮกันได้นะคะ Okay, of course, the next illuminated boat will be the illuminated boat from Plapak district, and they also join in the creative designs as well. And as we mentioned, like about the illuminated boat tonight, there are 12 boats like from the 12 districts, and we are almost come to the halfways of the night, and Plapak district will be the 6th boat, which we already have like the five boats have already passed this point where we are. The first one is the illuminated boat from Nawa district. The second one is the illuminated boat from Si Songkram, and the third one is from Phon Sawan and from Nathom. And a few minutes ago, you would just see is illuminated from the illuminated boat from Ban Prang districts as well. ซึ่งบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณริมฝั่งโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมของเราซึ่งมีการจัดงานไหลเรือไฟนะคะซึ่งวันนี้เป็นมหกรรมไหลเรือไฟระดับโลกนะคะต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกนะที่มีเรือไฟยักษ์นะคะแล้วก็นำเสนอด้วยความเป็นวิถีชีวิตนะคะธรรมชาติเกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือกันของชุมชนต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้ว6อำเภอ6ลำด้วยกันไม่ใช่5อำเภอนะคะแล้วก็ลำที่กำลังจะมาเนี่ยเป็นลำที่6อำเภอปลาปากนะคะรอชมท่าอุเทนเรนูนครปลาปากโอ้โห
FC เยอะนะคะ FC เยอะคอมเมนต์มาบอกกันได้เชียร์อำเภอไหนบ้างแล้วก็หลังจากที่ถ่ายทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะทุกท่านเราจะมีผลการประกวดให้ทุกท่านได้ชมกันท้ายคลิปแน่นอนท้ายไลฟ์แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างกรรมการนะคะ So the highlights of this year is after we finish the live, I mean like every boat floating pass by us, we will know the results of the competitions as well. And of course, like many people have comment in Thai saying about like waiting for the illuminated boat from each country as well. And what you will see here is like the illuminated boat in Nakhon Phanom is the only place in the world that have this illuminated boat floating along the river. It's like the big event and only one place in the world as well. And this is show how important this event is. So everyone please try to share this content to let everyone know that how the illuminated boat in Nakhon Phanom be like, and the only one place in the world have this, and not only about the beautiful of the illuminated boat, but it's also on the way is the beautiful of the togetherness of the people, the collaboration between people and community. Before it's become the beautiful illuminated boat like you are watching at the moment, it's have many people, many organizations have been working together to make this illuminated boat like become beautiful and become at the shape and to be create all the patterns on the boat as well. So its beauty is not only the final show or the illuminated boat that you are watching today, but it's also about on the way. It is the beauty of the people, the way of life of people that working together to make this event happen. โอ้โหคอมเมนต์ปลาปากเยอะมากนะคะอำเภออื่นมีไหมคะมาแข่งหน่อยเร็ว นอกจากจะเชียร์อยู่ริมฝั่งโขงแล้วนะคะทางคอมเมนต์เราก็สนุกสนานกันไปเนาะไม่ให้เงียบเหงานะคะอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะก็ไลฟ์สดกันมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะตั้งแต่เรือไฟลำแรกอำเภอนาว่าต่อด้วยศรีสงครามพลสวรรค์นะคะนาทมบ้านแพงไปแล้ว5 ลำผ่านไปนะคะลำต่อไปคืออำเภอปลาปากซึ่งปลาปากเนี่ยรู้สึกว่าปีที่แล้วเขาจะได้แชมป์ในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะปีนี้เขาก็ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์อีกเช่นเดียวกันนะคะมาให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นกันซึ่งตอนนี้นะคะหลายท่านถามถึงว่าอยากดูเรือทุกท่านใจเย็นๆนะคะถ้าหากว่าเราตัดสลับไปบรรยากาศของการร่ายรำหรือว่าเวทีกลางเวทีม่านน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าเรือเนี่ยอยู่ไกลเนาะยังอยู่ไกลอยู่ถ้าเราสาดกล้องไปหรือว่าซูมไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยนะคะก็ต้องรอให้เรือมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดให้ทุกท่านชมกันอย่างแน่นอนนะคะได้เห็นบรรยากาศอย่างแน่นอนตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนอยู่ริมฝั่งโขงนี่เรียกว่าเกาะติดแน่นไม่ไปไหนเลยนะคะรอเชียร์เรือไฟกันน่าจะลำสุดท้ายนั่นแหละนะคะน่าจะลำสุดท้ายนั่นแหละซึ่งเรือไฟลำสุดท้ายคืออำเภอธาตุพนมนะคะจะปล่อยเรือในเวลา 4 ทุ่มนะคะตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว 2 ทุ่ม 9 นาทีก็มาครึ่งทางก็ถือว่าเป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้นะคะคุณลัคนาบอกว่าเชียร์จังหวัดนครพนมทุกลำขอบคุณศิลปินเรือไฟที่สร้างสรรค์เนรมิตมาให้ชมนะคะดูไลฟ์ตั้งแต่คนดู200 กว่าจนตอนนี้ถึง 1,000 กว่าแล้วพูดถึงจำนวนคนดูปีนี้แอดมินก็ดีใจนะคะเพราะว่ามีจำนวนคนดูที่เพิ่มขึ้นจากหลายปีที่แล้วนะถึงแม้ว่าจะมีหลายเพจที่ก็มีการไลฟ์สดแต่ว่าทีมงานจากสวทนครพนมของเราก็ประจำการทุกๆปีนะคะเรียกว่าเป็นงานประจำที่เราจะต้องมาไลฟ์สดให้ชมกันทุกๆปีเนาะก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะสุดท้ายแล้วเรือไฟทุกลำทุกอำเภอก็คือที่สุดเพราะว่าทุกอำเภอทุกคนคือนครพนมภูมิใจมากครับที่เกิดที่นครพนมคุณเก่งนะคะขอบคุณมากค่ะรอเชียร์อำเภอธาตุพนมลำสุดท้ายนะคะคุณนศนาแกครับคุณพนมศักดิ์บอกว่ารอธาตุพนมนะคะคุณธีรวัตรเชียร์จากโคราชเป็นคนอำเภอปราปาก
คุณนางฟ้ารอเชียร์อำเภอปลาปาก คุณรุ่งใจนะคะอำเภอเมืองยังไม่มาค่ะอำเภอเมืองอยู่ถัดจากปลาปากนะคะตอนนี้เรือไฟที่ทุกคนเห็นเป็นเรือไฟอำเภอปลาปากเห็นไกลๆแล้วนะคะรออีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เห็นเรือไฟที่ชัดเจนนะคะสำหรับเรือไฟของอำเภอปลาปากส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะความยาว80เมตรสูง25เมตรดวงไฟ 16,000 ดวงค่ะผู้อำนวยการสร้างนายวรากรปานเพชรในอำเภอปลาปากนะคะศิลปินเรือไฟนายเฉลียวสุโธค่ะ The illuminated boat from Plapak district is joined the competition in the creative design. The length of the boat is 80 meter and the height is 25 meter. It's adorned with 16,000 lanterns. The directors of the instruction is Mr. Warakon Panpet, the Sharif of Plapak district, and the artist of this illuminated boat is Mr. Chaliao Sutho. And this is the illuminated boat from Plapak district that you are watching on the screen at the moment. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอปลาปากนะคะรูปลักษณ์ของเรือไฟประกอบด้วยพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโครงการจิตอาสาพระราชทานมีตราสัญลักษณ์72พรรษาตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระยาศรีสัตนคราชพร้อมนางรำบวงสรวงสัญลักษณ์งานเทศกาลกินต่อหัวเสือโลกมีพระธาตุมหาชัยรูปหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยหลวงปู่ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังของชาวนครพนมค่ะเรียกขานถือเป็นเทพแห่งลุ่มน้ำโขงพระใหญ่ชัยมงคลวัดบ้านใหม่วังเสือหมู่ที่ 9 ตำบลปลาปากค่ะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และสวยงามและเป็นที่สักการะบูชาของชาวอำเภอปลาปากนะคะธรรมจักรก็ขยับได้ค่ะ Okay, the boat that you are watching at the moment is the boat from Plapak district, and of course, what you are watching on the screen. Let's have a look at the feature that showing on the illuminated boat. You will see like the portraits of King Rama X, and of course the portraits of Queen and His Majesty the Queens as well, showing about the charity projects. And also you will see the emblem of 70 year, which is the sign to celebrate the birthday of the king. And also you will see the Naga Sisata Nakaraj, or the Naga, and the older dancer, the traditional dancer which is, and also the emblems of the festivals, which is really well known in Plapak, is about Vespides, eating the Vespides, and of course, and it's also installed the Pratat Mahachai pagoda, and the portraits of Luang Pu Khampan, the famous monk, and as well as the พระธาตุใหญ่ชัยมงคล which is located in บ้านใหม่วังเสื่อม village in Plapak district as well. ค่ะและในตอนนี้นะคะทีมบรรยายเรือไฟจากอำเภอปลาปากก็พร้อมแล้วอยู่กับเรานะคะกับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและก็พ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งประเทศครับในติดตามงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมครับผมนามของดีเจสลอครับตัวแทนของอำเภอปลาปากเลขาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอปลาปากครับเรือไฟท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเรือไฟของอำเภอปลาปากนะครับมีความยาวทั้งหมดนะครับ85เมตรสูงทั้งหมด25เมตรตะเกียงทั้งหมด 15,500 ดวงครับนะครับไล่เรียงตั้งแต่รำเรือครับแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเป็นส่วนหัวเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับผู้ขยับได้นะครับไม่ใช่ธรรมดาผู้ขยับได้นะครับและขุนพลเรือไฟนะฮะ24ขุนพลครับขยับได้พร้อมกันหมดเลยนะครับตรงที่ท่านพิธีกรเมื่อสักครู่ได้พูดถึงนะครับนั่นคือพระพุทธนิมิตใหม่ชัยมงคลนะครับนี่คือพระพุทธนิมิตใหม่ชัยมงคลเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในอำเภอปลาปากครับ
นะครับและที่สำคัญนะครับองค์หลวงปู่คำพันธ์โคสาปัญโยเทพเจ้าให้ลุ่มน้ำโขงในพระธาตุมหาชัยนะครับเบื้องหน้าของท่านนะครับและนอกจากนั้นนะครับในบนเรือไฟของมหาชนคนปลาปากของเรานะครับได้เรียงตั้งแต่หัวเรือนะครับท่านจะสังเกตเห็นว่ามีจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจขยับได้นะครับแสดงถึงความจงรักภักดีถวายวันยหัตถ์ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนะครับนอกจากนั้นนะครับมีพระสงฆ์นิกรนะครับถวายบังคมนะครับในตราสัญลักษณ์72พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับนะครับต่อจากนั้นนะครับเป็นปีกนะครับที่ขยับได้นั่นก็คือต่อครับงานต่อหัวเสือโลกที่อำเภอประปักษ์จัดยิ่งใหญ่มาโดยตลอดนะครับล่าสุดก็จัดมาแล้วเมื่อวันที่ 29 30 31 สิงหาคมที่ผ่านมาครับนะครับถัดมานะครับจะเป็นพระธาตุมหาชัยพระธาตุประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันพุธตอนกลางวันครับนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นรูปของพระพุทธนิมิตใหม่ไทยชัยมงคลนะครับมีพระสงฆ์นิกรพุทธนะฮะกราบไหว้ขอพรนั่นนะครับแล้วก็พระยาศรีสัตนคราชเจ้าปู่พญานาคครับนางรำของเราวันที่ 7 เดือน 7 ขยับได้รำได้นะครับมีชีวิตชีวาด้วยนะครับถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านศูนย์ศิลปาชีพบ้านทันสมัยครับคุณทอผ้านะครับทอผ้าขยับได้ด้วยนะครับเป็นงานทอผ้าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านพระราชทานให้กับพี่น้องชาวอำเภอปลาปากนะครับถวายวังนะครับทอผ้าไหมผ้าหวายวังนะครับและก็มีคนเกี่ยวข้าวตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหางนะครับหางของปลานั้นขยับได้แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องชาวอำเภอปลาปากครับทุกท่านครับนี่คือของเรือไฟของอำเภอปลาปากครับส่งในประเภทความคิดสร้างสรรค์ครับ Okay, this is the details about the illuminated boat from Plapak district, which is very magnificent and very highlighted. A lot of fireworks and also like many kind of special techniques that they have installed on the boat. And joining the competitions in the creative. As I mentioned before, like on the boat, you are going to see the portraits of King Rama X and of course the queens as well, and also you will see like the pictures of the charity projects of the king, the royal projects, and also the size 72 years to celebrate the birthday of the king, as well as the naga and including the dancer showing about the festival, the seventh of the 7th month, which is also happened in Nakhon Phanom, and also the pagoda that you are watching. ที่สำคัญคือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยเทคนิคนี้คือใช้เทคนิคของภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นศาสตร์ของพี่น้องชาวเรือนะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวเรือของอำเภอปลาปากนะครับเทคนิคแบบบ้านๆพื้นๆเลย Okay, so the techniques that they are using is like a wisdom of the artists in Plapak district. So this is the more comment that you are comment about and you are watching is like the kind of support to support the artists that who are working on the illuminated board tonight to show it beautiful and it's creative for tonight show. อยากให้ไปสัมผัสนะครับเพราะว่าอยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพี่น้องชาวอำเภอปลาปากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ Okay. ค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่บรรเจิดวังกระทาดนะคะตอนนี้ขออภัยค่ะผู้ใหญ่ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้ผมจัดรายการอยู่ที่คลื่น FM 93.0 เมกะเฮิรตซ์อ๋อเป็นดีเจนะคะเป็นนักจัดรายการมา10 ปีแล้วครับอ๋อค่ะขอบคุณมากก็ติดตามกันได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Okay, thank you so much and for the information very deeply in Thai about the illuminated boat from Plapak district, which is very beautiful and it's gained a lot of like like cheering from people along the Mekong River as well, and many people just feel like it's so stunning and just, screaming, get the screaming from people a lot. ค่ะยังไม่หมดนะคะเรือไฟของอำเภอปราปากยังจุดพลุต่อเนื่องนะคะเมื่อกี้เผลอตะโกนออกมาว่าเอาที่1ไปเลยตื่นเต้นมาก because like the MC is so excited, so it we forgot like we are on the duties shouting. Okay, and of course I think the illuminated boat
from Phra Park still have more highlights it's showing on the main stage as well too. And what is the next? So now we come off the halfway already, and the time now is about 8:20, and we expect to see the illuminated boat from เมืองนครพนม district เมืองนครพนมก็เป็นอีกหลายคนที่รอคอยนะคะสำหรับเรือไฟของอำเภอปราปากนั้นเป็นลำดับที่ 6 ของค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเรือไฟทั้งหมดเนี่ยมี12 ลำนะคะส่วนลำต่อไปจากเมืองนครพนมส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะซึ่งทุกท่านได้รับชมแล้วก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์กันมาได้ว่าชอบลำไหนหรือว่าเชียร์ลำไหนเป็นพิเศษกันบ้างนะคะ Don't forget to leave some comment to us so we know which boat is your favorite one. And the next one you are going to see is the illuminated boat from เมืองนครพนม district as well, which they are joining in the beautiful design contest as well. And shortly we are going to see is on the screen. ค่ะเรือไฟของอำเภอปราปากผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าเสียงฮือฮาจากทางด้านหลังจุดถ่ายทอดสดของเรานี่ยังอยู่นะเมื่อกี้อลังการมากนะคะเรียกเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์นะคะได้เยอะมากๆเลยนะคะ Yes, even though like the illuminated boat is passed by already, but people here in the back of us who is watching the illuminated boat together with us here still have like something to talking about the Phra Park illuminated boat, and of course like still have some cheering and screaming about how beautiful the illuminated boat is as well. And of course like still more is coming, so keep your eye on and please stay tuned with us because now the illuminated boat from เมืองนครพนม is coming next. ใช่ค่ะตอนนี้เมืองนครพนมก็จ่อที่จะขยับออกมากลางแม่น้ำโขงแล้วนะคะในระหว่างนี้ก็รอนะคะรอติดตามกันได้พลสวรรค์ดิสทริกไปแล้วนะคะพลสวรรค์ดิสทริกไปแล้วค่ะ Yes, already passed the Phon Sawan districts already. So the district that have already show the illuminated boat including นาว่าศรีสงครามพลสวรรค์นาทมบ้านแพงปลาปาก and the next one that you are going to see is the illuminated boat from เมืองนครพนมค่ะเมืองนครพนมท่าอุเทนนาแกวังยางเรนูนครและก็ปิดท้ายที่ธาตุพนมค่ะAnd the last boat will be That Phanom district as well. And the next one is like from เมืองนครพนม joining the competitions in the beautiful designs. And like we have mentioned like the two boats before is joining in the creative design. ค่ะทุกท่านคะสำหรับการไหลเรือไฟในค่ำคืนนี้นะคะต้องบอกว่าสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนทางบ้านได้อย่างมากเลยนะคะและที่สำคัญสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านก็คือว่าต่อให้ท่านชมผ่านไลฟ์สวยขนาดไหนเนี่ยยังไงก็ไม่เท่ามาดูด้วยตัวเองค่ะไม่เท่ากับมาดูให้เห็นด้วยตาตัวเองจะสวยมากกว่าแบบเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ Yes, if you have a chance, we would like to invite you guys to join our festivals. Maybe next year, if you have a chance, please make it because even though you see how beautiful is it through the screen, but of course it's not as beautiful as you see in your real eye. And so we would like to invite everyone to join us if you have a chance. Please come to visit us here at Nakhon Phanom province to join this world illuminated boat procession. Maybe next year it's gonna become bigger and bigger every year. And Tha Uthien hasn't passed by yet. Now it's going to be เมืองนครพนม and then after เมืองนครพนม will be Tha Uthien.
ที่ Okay, จอดรถไม่มีนะคะ คุณสุกัญญาลองไปทางโซนหลังโรงพยาบาลค่ะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นที่บริการที่จอดรถแล้วก็มีรถรับส่งเข้ามานะคะ ค่ะ and support thank you for watching from โคราชนครราชสีมา okay thank you for watching us and communicating with us of course in English as well thank you so much ค่ะก็ยังคงมีพี่น้องประชาชนคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆนะคะ 1,500 คนสวัสดีนะคะ สวัสดีจากริมแม่น้ำโขงตอนนี้อากาศลมเย็นสบายเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้ไม่มีฝนนะคะประทับใจมากเลยอากาศดีเป็นใจกับทีมถ่ายทอดของเรามากๆเลยค่ะ Okay, greeting the 1.5 k's from the broadcastings and of course here from the Mekong river banks and the weather here today is very chill and really nice and you know we are happy to work in this atmosphere as well ทุกท่านคะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับการจัดงานไหลเรือไฟของเราปีนี้จัดไปถึงวันที่8นะคะ8ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้จะยังมีงานอยู่นะคะมีทั้งในส่วนของไหลเรือไฟโชว์นะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมมีทั้งเรือไฟวิทยาศาสตร์แล้วก็มีทั้งกิจกรรมอื่นๆทั้งในส่วนของงานกาชาดจะมีการออกสลักกาชาดด้วยในวันที่8ค่ะ for those who is coming to Nakhon Phanom or still here but are watching us from live the illuminated boat for festivals procession festival this year is not finished on this day but tomorrow will be the last day and the highlights for tomorrow they will also have the illuminated boat to feature in the middle of the Mekong which is the illuminated boat from Nakhon Phanom University and also they have some kind of many kinds of activity for example the exhibitions on the shop for the Red Court Fair as well and many stages still showing tomorrow so if you still make a decision of visiting Nakhon Phanom tomorrow still have some of the illuminated boat floating to show you guys or in the middle of the Mekong River as well คุณอาทรบอกว่ากทมขณะนี้ฝนตกหนักมากนะคะส่งความห่วงใยถึงชาวกรุงเทพมหานครด้วยนะคะที่ริมโขงตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายค่ะน่าจะใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วด้วยออกพรรษาก็คงจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะแล้วก็ฤดูหนาวที่นครพนมนี่ต้องบอกว่าอากาศดีมากๆท่านที่อาจจะไม่ได้มางานไหลเรือไฟก็อาจจะวางแผนเที่ยวในช่วงปลายปีนี้นะคะมาสัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดนครพนมกันได้ค่ะ and greeting the viewer from England as well have someone from England is watching us as well and also the greetings of our neighbor they are watching us from also from Laos as well and from Tha Khek so greeting everyone who is watching and don't forget to say hello to us Naga district hasn't paused yet Naga is still on the queue คุณเข็มจิราบอกว่าชอบข่าวภาษาอังกฤษจะดึงชาวต่างชาติมาเที่ยวเรามากขึ้นรู้จักจังหวัดเรามากกว่าทุกๆปีดึงการท่องเที่ยวได้มากค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วนิดาถาปันแก้วนะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมที่มาร่วมบรรยายภาคภาษาอังกฤษกับเราอย่างที่คุณเขมิกาบอกคุณเข็มจิราบอกนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศก็จะได้รับทราบนะคะเรื่องราวของจังหวัดนครพนมของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ and thank you for having me as well every year and I'm really happy to come here to join us to join on the live and also on the festivals during the festival our Nakhon Phanom our university also helped in translate the information of the illuminated boat in English and also in our place where our illuminated boat was parking we also have the activity and all the MC have both two language Thai and English as well to explain and give information to the tourists tooค่ะอาจารย์นกเสียงดีครับให้อาจารย์แปลเมื่อกี้เป็นภาษาไทยทักทายคุณผู้ฟังเป็นภาษาไทยหน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะก็เหมือนที่แจ้งไปแล้วนะคะนอกจากที่มหาวิทยาลัยนครพนมของเรานอกจากจะมีการไหลโชว์เรือไฟแล้วนะคะนอกจากวันนี้ที่อาจารย์มาช่วยในการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วในตลอดทั้งงานนะคะ
บุคลากรจากมหาวิทยาลัยนครพนมยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้บรรยายเรือไฟเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษให้กับแขกผู้ที่มาเที่ยวงานทุกท่านรวมถึงกิจกรรมในซุ้มเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนมก็ได้มีการบรรยายทำเป็น MC เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันผ่านไลฟ์สดของเพจมหาวิทยาลัยนครพนมเช่นเดียวกันค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่จอดรถมีที่ไหนบ้างให้เข้าไปที่เรือไฟ .com ใช่ค่ะ and also we have the application เรือไฟ .com to help you in parking as well ค่ะที่จอดรถของงานนะคะไปที่เรือไฟ .com เนี่ยเขาจะโชว์ว่าตรงไหนว่างหรือว่าตรงไหนเต็มนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ทางมหาวิทยาลัยนครพนมพัฒนาขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเพื่อรองรับการจัดงานไหลเรือไฟของเรานะคะ Oh, I know where the one who comment is the FC from Blabak district who mentions about my name here. Say hello to the people who are watching us at the moment. I am a lecturer from Nakhon Phanom University or NPU. ค่ะเสียงน่ารักมากว้าวมี FC นะคะอาจารย์นกมาบรรยายกับเราหลายปีแล้วเนาะ4 ปีแล้วนะคะคุณเพชรทองบอกว่าท่านอาจารย์นกบรรยายภาคภาษาอังกฤษสุดยอดมากๆครับนะคะ Thank you from คุณเพชรทอง Where are you watching us from Thank you so much ค่ะฟังจนท่องได้แล้วคุณลัคนาบอก เยี่ยมมากเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะ Thank you for your guys support us today tonight a lot of people have watching us and we are very happy like the viewer have higher than last year ค่ะคนชมเราผ่านออนไลน์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมแล้วก็ซัพพอร์ตทีมงานไลฟ์สดของเรากันด้วยนะคะเราก็มีกำลังใจมีพลังที่จะถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมปีหน้าปีต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะเรามาต่อกันที่เรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมนะคะเริ่มแสดงพลุกันแล้วตอนนี้ค่ะเป็นเรือไฟในลำดับที่ 7 ของค่ำคืนนี้ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะOkay, let's have a look at the illuminated boat from เมืองนครพนม. This illuminated boat is join the competitions in the beautiful designs, and the size of the boat is 80 meter length and 30 meter height. It is adorned with 18,000 lanterns. The instructor of the director of these instructions is Mr. สมศักดิ์บุญจันทร์ the sheriff of เมืองนครพนม district and the artist is Mr. รัฐพลเอกจักรแก้ว and of course what you are going to see clearly is the illuminated boat from นครพนมเมืองนครพนม districtค่ะสำหรับเรือไฟของเมืองนครพนมนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะความยาว80 เมตรสูง30 เมตรนะคะจำนวนดวงไฟทั้งหมด 18,000 ดวงผู้อำนวยการสร้างเรือไฟนะคะได้แก่นายสมศักดิ์บุญจันทร์ในอำเภอเมืองนครพนมค่ะและศิลปินเรือไฟนะคะนายรัฐพลเอกจักรแก้วศึกษานิเทศสพปนครพนมเขต 1 ค่ะOf course, if you have a look, the shape of the boats of the illuminated boat will be quite different from like the latest one that we just watched because the type of the boat is designed like the Ananta Nakaraj Royal Barge, which is one of the royal barge that join in the royal parade during the King Rama III as well, and this is the shape of the boat and the Thai letter that you see in the below the lower of the boat is the name of the district เมืองนครพนมค่ะเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมนะคะตัวเรือเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะเป็นเรือพระที่นั่งบัลลังก์ในกระบวนพยุหญาตราทางชลมารสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวลำปัจจุบันมีการสร้างใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสำเร็จเมื่อวันที่15 เมษายน 2457
ลำเรือภายนอกทาสีเขียวท้องเรือภายในทาสีแดงนะคะแล้วก็ในส่วนของกลางลำเรือเป็นพระพุทธองค์ทรงมีพุทธลีลาหรือว่าพระพุทธปางลีลาค่ะเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมด้วยเหล่าเทวดาและพรหมที่ตามมาส่งเสด็จนั้นขบวนตามเสด็จมาหยุดณประตูสังกัดสานครซึ่งเป็นเมืองที่พระสารีบุตรจำพรรษาอยู่ค่ะพระพุทธองค์ทรงมีพุทธลีลาและพระสิริงดงามยิ่งครอบงำรัศมีของเหล่าเทวดาและพรหมทั้งหลายเป็นภาพที่งดงามเหนือคำบรรยายเป็นที่ชื่นชมโสมนัสแก่พุทธบริษัทที่เฝ้ารับเสด็จค่ะนอกจากนี้ภายในเรือนะคะก็รวมองค์พระธาตุประจำวันเกิดในจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งประกอบไปด้วยพระธาตุพนมพระธาตุเรนูพระธาตุศรีคุณพระธาตุมหาชัยพระธาตุมารุกขนครพระธาตุประสิทธิ์พระธาตุท่าอุเทนและพระธาตุนครรวมไปถึงองค์พระยาศรีสัตนคราชซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งเมืองนครพนมค่ะมีบรรยากาศยามเช้าตรู่ริมฝั่งโขงพระสงฆ์เดินบิณฑบาตโปรดเหล่าพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมเส้นสายลายไฟเรียงร้อยสอดประสานเป็นเรือไฟอนันตนาคราชชาติศาสนากษัตราพุทธลีลาจากดาวดึงส์ตราตรึงเมืองนครพนมเทิดไทยองค์พระบรมราชันค่ะ Okay, what we are watching on the boat, you will see the pattern. At the bows of the boat, you will see the portraits of King Rama X and also Her Majesty the Queens as well. And also in the middle, you will see the magnificent Prathat Panom and the seven Buddha image representing the days of the weeks, and as well as you will see the Buddha image by standing in the middle of the boat as well, and also the Naga, the seven-headed Naga or Payasi Satanakarat was also featured on the boat, as well as the monks that are walking along the Mekong River. It shows the atmosphere of the Mekong River in the mornings as well. And this is the illuminated boat from Mueang Nakhon Phanom district, which the boat use the gold and white tone throughout to represent purify prosperities and devotions of the Dharmas as well. เรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมเป็นเรือไฟในลำดับที่7นะคะสวยงามมากๆเลยส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะเป็นอีกหนึ่งลำที่ตะเกียงครบถ้วนนะคะแล้วก็ร้อยเรียงเรื่องราวได้อ่อนช้อยสวยงามมากๆนะคะก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะคืนนี้ขอเสียงอำเภอเมืองหน่อยค่ะ Okay, it's like the people who watching on live. Okay, what do you think about the illuminated boat from Mueang Nakhon Phanom? Do you like how they show their illuminated boats, and do you think is the boat is beautiful like you are expect or not? And the illuminated boat from Nakhon Phanom is the illuminated boat from Mueang Nakhon Phanom is the seventh. Is in the seventh place, and the next one that you are going to see is the illuminated boat from Tha Uthien district. To the fan who is waiting for Tha Uthien, keep your eye on. This is about to show you shortly. ใช่แล้วค่ะลำต่อไปคือเรือไฟอำเภอท่าอุเทนนะคะตอนนี้เรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมกำลังเคลื่อนผ่านบริเวณลานพระยาศรีสัตนคราชนะคะแล้วก็แอบเดาว่าเดี๋ยวจะมีพลุชุดใหญ่อีกสักชุดหนึ่งนะคะที่บริเวณลานพระยาศรีสัตนคราชท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์ตอนนี้ก็อาจจะเห็นแบบไกลๆนิดนึงนะคะแต่ว่าพี่น้องที่อยู่ริมโขงก็อาจจะได้ชมความอลังการของพลุในค่ำคืนนี้นะคะ For those who asking about Mueang Nakhon Phanom, they join in the beautiful designs for the contest of tonight. ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะเมืองนครพนมค่ะ Have someone say like the MC is very beautiful? แค่ฟังเสียง Can they say us? Can they see us? เสียงสวยนะคะเสียงสวย Okay, thank you for your compliment. Thank you so much.
หลายท่านบอกว่ามาที่ริมโขงแล้วอาจจะอยู่จุดที่ไม่ได้ยินเสียงบรรยายจากเวทีต่างๆ ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ทราบว่าเรือเนี่ยมีเรื่องราวยังไง ค่ะ แต่พอฟังไลฟ์สดก็อาจจะทำให้ได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะ Yes, ก็ yes, ขอบคุณ like มากค่ะ many people who watching the lives as well as watching along the Mekong River, but to see the live, so to know what is the story of each illuminated boat be like. ค่ะในระหว่างที่ท่านชมเรือไฟอยู่ที่บริเวณริมโขงก็ฟังพวกเราบรรยายผ่านทางไลฟ์สดไปด้วยก็ได้นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่ารับชมกันอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็เชียร์อำเภอไหนกันบ้างนะคะ Wow, the FC from เมืองนครพนม have a lot to say and comment a lot today. So, are you ready for the next boat? Are you ready for the next illuminated boat from ท่าอุเท ท่าน อุเทนค่ะท่าอุเทนก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามแล้วก็ปีนี้นะคะต้องบอกว่าท่าอุเทนเนี่ยมั่นอกมั่นใจมากว่าจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ท่าอุเทนกันนะคะ Don't forget to leave some comment to cheer up the district that you would like to support as well. Okay, so many people watching us and from ท่าอุเทน okay, from เมืองนครพนม as well as from other provinces like ระยอง or from the middle of Thailand as well. ค่ะคุณผู้ฟังคะในระหว่างที่เรารอเรือไฟจากอำเภอท่าอุเทนค่ะอยากจะประชาสัมพันธ์กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ที่อำเภอธาตุพนมสักนิดหนึ่งนะคะมีพิธีไหลเรือไฟโบราณสักการะบูชาพระธาตุพนมเชื่อมวัฒนธรรมสองฝั่งโขงค่ะที่บริเวณลานชมโขงหน้าโรงแรมธาตุพนมริเวอร์วิวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะจะมีพิธีเปิดโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมมาปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ธาตุพนมเขาจะมีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่เพิ่มเติมจากงานและเรือไฟของจังหวัดค่ะ So while we are waiting for the next boat, we would like to talk about and to give you some information about the tomorrow program in That Phanom, which is the additional program that's added up for this year. So tomorrow at That Phanom, they will have the activities about floating the traditional illuminated boat and worship to พระธาตุพนม Pagoda. This one will be, which is the chairman of the ceremony, will be the ministries of cultural. Miss Sabida Thaiset will be the one who join this activity. This activity will take place in That Phanom district. And of course, if you have time and you would like to stop by and join the activity, please join at the That Phanom district for the tomorrow event, which is the additional events for this year, and it's bring this become very lively and actively in all the province have many activity to join. And one of the destination that we would like to recommend is That Phanom district for tomorrow event as well. ค่ะและสำหรับภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะระหว่างที่เรารอเรือไฟจากอำเภอท่าอุเทนนะคะเราก็ชมการแสดงโชว์นะคะชุดแสงไฟแห่งศรัทธาจากเวทีการแสดงแสงสีเสียงบริเวณริมฝั่งโขงหน้าวัดโพสีค่ะซึ่งการแสดงก็จะมีในทุกวันนะคะตั้งแต่วันที่27กันยายนเป็นต้นมาไปจนถึงวันที่8นะคะก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะมีการแสดง3รอบนะคะที่หน้าวัดโพสีค่ะท่านก็มารับชมกันได้สำหรับท่านที่มาเที่ยวชมงานค่ะ Okay, while waiting for the illuminated boat from Tha Uthien, which is coming soon, we would like you to enjoy watching the lighting show on the main stage, which is going to show every day. Since on the 27th until tomorrow the 8th. So this one is featured in the main stage in front of Wat Posi Temple as well. So please enjoy the shows and stay tuned with us to wait for Tha Uthien District Illuminated Boat for tonight. ค่ะและนอกจากนี้นะคะนอกจาก
แฟนเพจสวทนครพนมของเราที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็มีแฟนเพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมที่ไลฟ์สดแล้วก็อยู่บนเวทีการแสดงม่านน้ำแสงสีเสียงแต่ว่ามี FC หลายท่านเข้าไปดูแล้วก็อาจจะยังไม่ทราบว่าเรือไฟเนี่ยปล่อยแล้วนะคะท่านที่ชมอยู่ก็ไปเรียกเพื่อนมาทางนี้ก็ได้ มาชมไลฟ์สดของสวทนะคะมาชมเรือไฟกันทางนี้ได้ค่ะ Okay, like if you are watching the live from the cultural office of Nakhon Phanom and you might not see the highlights of the illuminated boat that already floating like have passed like the seven boats already. If you don't want your companies, your friends or whatever to miss this stunning illuminated boat, please tell them to join us here at the live of at our live at the moment. ค่ะเพราะว่าเรือไฟลำถัดไปนะคะเรือไฟจากอำเภอท่าอุเทนลำที่ 8 ของค่ำคืนนี้แล้วนะคะกำลังเคลื่อนออกมาสู่กลางแม่น้ำโขงเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะได้ชมความสวยงามของอำเภอท่าอุเทนนะคะกองเชียร์อำเภอท่าอุเทนคอมเมนต์รอกันได้เลยนะคะ Yes, the next illuminated boat that you are waiting is coming, which is the illuminated boat from Tha Uthien district, which today the illuminated boat is quite on time, like at its schedule. So I think everything gonna be really finished on time because now on the schedule said that the illuminated boat will start floating at 8:40 and now it's 8:47, something like that. The boat is already floating in the middle of the Mekong River as well. So don't miss any minutes with us. So stay tuned with us. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนตอนนี้ก็ตั้งลำกลางแม่น้ำโขงแล้วนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามเวลาของการปล่อยเรือก็คืออยู่ที่ 20:40 นาทีนะคะและค่ำคืนนี้ยังมีเรือไฟอีก5ลำที่เหลือได้แก่ท่าอุเทนนาแกวังยางเรนูนครธาตุพนมนะคะซึ่งก็จะตามกันมาเรื่อยๆค่ะ Have someone ask about the activity tomorrow. So tomorrow we will have the activity again here in Mueang Nakhon Phanom as well, like as the stage show like you are watching. Tomorrow they are going to show this as well. And at Nakhon Phanom University pavilions where the illuminated boat from Nakhon Phanom University feature. We are going to have the activity like culture show from the student as well, and tomorrow will be the last day that we feature our beautiful illuminated boat, which is the traditional lanterns, only one boat that have floating along the Mekong River tomorrow for the traditional lanterns one, and also have the Great Court Fair as well in the inside the provincial office near not far from the Mekong River, as well as in That Phanom. At That Phanom also have some activity about traditional illuminated boat floating along the Mekong River, which is going to open by the Ministry of Culture, Miss Sabida Thaisis as well. So you can choose wherever you want to join the activity tomorrow. ค่ะในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 ตุลาคม 2568 วันสุดท้ายของงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะคะตามที่ท่านได้สอบถามเข้ามาวันนี้คนอาจจะเยอะท่านอาจจะไม่ได้มานะคะมาวันพรุ่งนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงประกอบม่านน้ำ3รอบด้วยกันนะคะมีเรือไฟโชว์จากมหาวิทยาลัยนครพนมมีเรือไฟวิทยาศาสตร์ไหลโชว์กลางลำแม่น้ำโขงมีการจุดพลุนะคะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมโดยน้องๆนักเรียนที่เวทีลานพญาศรีสัตนคราชค่ะมีการออกสลากกาชาติการกุศลของกาชาติจังหวัดนครพนมนะคะมีกิจกรรมดีๆที่อำเภอธาตุพนมค่ะไหลเรือไฟโบราณหรือว่าลอยกระโปะนะคะชาวอำเภอธาตุพนมก็ยินดีต้อนรับนะคะและนอกจากนี้กิจกรรมอื่นๆนะคะบริเวณริมฝั่งโขงที่ประกอบขึ้นเป็นงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมปีนี้ก็จะยังคงมีอยู่ในวันที่ 8 ตุลาคมซึ่งท่านสามารถมาเดินเที่ยวงานได้ค่ะและเรือไฟลำนี้นะคะเป็นเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนค่ะ
ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนมีดวงไฟทั้งหมด 18,000 ดวงความยาว 82 เมตรความสูง 32 เมตรค่ะผู้อำนวยการสร้างเรือไฟนายชินวัตรทองปรีชาในอำเภอท่าอุเทนค่ะศิลปินเรือไฟนายชินวัตรทองปรีชานายอำเภอท่าอุเทนเช่นเดียวกันค่ะOkay, and now the illuminated boat from Tha Uthien district had launched and floating in the middle of the Mekong River. Still, now it's floating from the north to the south. The illuminated boat from Tha Uthien district is joined the competitions in the beautiful types. The illuminated boat is 82 meter length and 32 meter height. The illuminated is adorned with more than 18,000 lanterns. The director of the constructions is Mr. Chinnawat Thongpricha, the Sheriff of Tha Uthien district, and the artist of this illuminated boat is Mr. Chinnawat Thongpricha as well. So, what you are seeing at the moment is how beautiful the illuminated boat from Tha Uthien is. And shortly, we are going to give you information about the concept of this illuminated boat shortly. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนะคะประกอบไปด้วยแนวคิดในการออกแบบจากการหลอมรวมความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมกับการนำเสนอเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นของอำเภอท่าอุเทนทำให้เรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนั้นมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามและมีเอกลักษณ์ค่ะอันดับแรกก็คือมีการใช้สัญลักษณ์ธงทิวสื่อถึงความสามัคคีและการหลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยทั้งชาติเป็นธงที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศแสดงถึงเอกราชและความเป็นชาติอย่างเช่นธงไตรรงค์ของประเทศไทยค่ะมีการใช้สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธรูปปางชนะมารหรือที่คนไทยนิยมเรียกว่าปางมารวิชัยเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราบทรงแสดงปางนี้เมื่อครั้งที่พญามารยกทัพมาขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าท่าทางนี้สื่อถึงช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะมารที่เข้ามารบกวนระหว่างการบำเพ็ญเพียรโดยทรงอ้างอิงถึงพระแม่ธรณีเป็นพยานในการบำเพ็ญบารมีที่ผ่านมาทำให้พระแม่ธรณีบีบมวยผมจนน้ำไหลท่วมพญามารและเหล่าเสนามารที่พ่ายแพ้ไปค่ะ Okay, let's have a look at the patterns that are features on the illuminated boat this year for Tha Uthien districts. The first one, as you will see like the flags that features, which is showing the unity and the togetherness of Thai peoples and all the nation that come together. As the flag is the size of the country that show about the nations, show the unities of the nations as well. And the next one that you are seeing is they are using the signs about the Buddhisms as well, as they show the Buddha image of the victory. And for Thai people, they call here they believe that this is showing like how Buddhist people respect to the Buddhisms as well. And also they feature the portraits of the king and the queens of Thailand in the front of the boat, and with the float and below they also see the English versions writing about Tha Uthien districts as well. ค่ะนอกจากนี้ในเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนะคะก็ยังมีการใช้ภาพพระฉายาลักษณ์พระองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีค่ะสื่อถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเคียงคู่กับสถาบันชาติและศาสนามาช้านานซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปค่ะ
ในขณะนี้เรือไฟของอำเภอท่าอุเทนก็กำลังแสดงพลุและเทคนิคพิเศษนะคะซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนมีดวงไฟที่สวยชัดเจนนะคะแล้วก็นิ่งมากรายละเอียดสวยงามมากๆค่ะ And this is the illuminated boat from Tha Uthien district. As you see here, you will see like how the light of on the boat is very steady, and of course they are showing the special techniques, and they are show on in front of you on the screen at the moment, and it is very beautiful. Of course, this is how beautiful the illuminated boat from Tha Uthien district is showing you with 1,000 more than many of fireworks as well. And it's again the screaming from people in the riverbank a lot. เรือไฟของอำเภอท่าอุเทนที่ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านโอ้โหมีลุ้นนะคะมีลุ้นดวงไฟสวยชัดเจนมากๆเลยค่ะวิจิตรอ่อนช้อยสวยงามนะคะซึ่งเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนี้นะคะนอกจากรายละเอียดที่เล่ามาแล้วก็ยังมีการใช้สัญลักษณ์ของท้องถิ่นก็คือองค์พระธาตุท่าอุเทนค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมใจของประชาชนชาวอำเภอท่าอุเทนนะคะก่อสร้างโดยหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโนสุวรรณมาโจค่ะปัจจุบันมีอายุกว่า109 ปีแล้วนะคะและจะมีการจัดงานนมัสการพระธาตุท่าอุเทนในช่วงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 4หรือว่าเดือนมีนาคมของทุกปีภายในองค์พระธาตุท่าอุเทนบรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ซึ่งพระธาตุท่าอุเทนนี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะและยังเชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุก็จะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งอรุณค่ะการบูชาพระธาตุก็จะใช้ข้าวตอกน้ำอบข้าวเหนียวปิ้งดอกไม้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินธูป21 ดอกและเทียน2 เล่มนอกจากนี้ในเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนก็ยังมีปลาด้วยนะคะซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงตลอดจนลำน้ำสงครามที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอท่าอุเทนโดยเฉพาะลำน้ำสงครามตอนล่างที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตามอนุสัญญาแรมซ่าไซต์ในปี 2563 ให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของโลกเป็นลำดับที่ 15 ของประเทศไทยด้วยค่ะ And of course, in the middle of the illuminated boat, you might wondering like what pagoda is that? It is called Tha Uthien, which is the pagoda for the people who was born on Friday as well. And also on the boat also feature the fish, which is showing the prosperities of the Mekong River, as well as the Songkhram River, which is floating through Tha Uthien district, and which is Songkhram River is an important river that was registered as the Ramsar site number 15 of Thailand. On the at this moment, you will see how beautiful the illuminated boat is, and the 8 boat just passed by, and now we are waiting for the boat number 9 from Nage district. ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นเรือไฟจากอำเภอนาแกนะคะ FC จากอำเภอนาแกมารวมกันตรงนี้นะคะที่ผ่านไปเป็นเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนซึ่งก็สร้างความประทับใจให้หลายๆท่านนะคะไฟยังดีอยู่เลยลอยมาตั้งนานคุณธีรศักดิ์บอกนะคะคือเห็นด้วยตาตัวเองนี่แบบว่าสวยมากแบบบรรยายไม่ถูกเลยจริงๆนะคะเราเห็นผ่านไลฟ์สดเราเหมือนแบบจอเล็กๆเนาะแต่ว่าเราเห็นตัวผ่านตัวเองเนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนอกจากฝนจะไม่ตกแล้วน้ำโขงปีนี้ก็ค่อนข้างสูงทำให้ไม่ค่อยมีอุปสรรคในการไหลเรือไฟนะคะคือปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีการแบบติดสันดอนบ้างก็ทำให้เรือไฟบางลำเนี่ยเกิดใช้เวลานานแล้วก็ไฟไหม้อะไรแบบนี้แต่ปีนี้คือแบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีอุปสรรคก็คือสามารถไหลได้ตามเวลาอย่างท่าอุเทนเนี่ยเขาจะออก
20:40 นะคะก็ออกมาตามเวลาแล้วก็ลอยผ่านหน้ากรรมการลอยผ่านจุดถ่ายทอดของเราแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บริเวณลานพระยาศรีสัตนคราชนะคะสวยมากจริงๆค่ะ This year is quite special as we mentioned before like apart from we talking about like this year no rain and which is good for live streaming as well as for the illuminated boat it is very good because the river today like the is on the high tide so the boat will be float like very smoothly without any what you call like anything that should stop or make it slower so this year you would see the boat very beautiful and very smooth floating along the Mekong River as well and this is how beautiful about the procession is because some year we might face the some problems about the low tide but this year is very high tide and the boat can float very smoothly สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะในช่วงนี้ระหว่างที่เรารอเรือลำถัดไปนะคะก็ชมบรรยากาศจากเวทีการแสดงแสงสีเสียงนะคะที่บริเวณหน้าวัดโพสีซึ่งอย่างที่ย้ำไปว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแสดงอีกนะคะท่านที่ยังไม่ได้มาก็แวะมากันได้นะคะอีก5ลำค่ะเรือไฟจากอีก4ลำเนาะเหลืออีก4ลำต่อไปเป็นนาแกต่อด้วยวังยางเรนูนครและธาตุพนมต้องบอกว่า4ลำที่เหลือนี่ก็ทีเด็ดนะคะอย่าพลาดเลยติดตามกันได้นะคะตอนนี้เรือไฟก็จุดตะเกียงเรียบร้อยเหลือแค่เคลื่อนออกไปกลางลำน้ำโขงค่ะ Okay now we have only 4 boats left to show for tonight the next one is Nage and after that will be Wangyang Renu and That Panom and at the moment the boat from Nage is leaving from is parking and is setting afloat along the Mekong River soon. So we are waiting to see how beautiful the illuminated boat from Nage district will be, right? So please leave some comment if you are watching us and waiting for the illuminated boat from Nage district. ค่ะ FC อำเภอนาแกคอมเมนต์มาหน่อยนะคะใครเชียร์นาแกบ้างดึกแล้วนอนกันหรือยังเอ่ยตอนนี้สวัสดีทุกท่านตอนนี้เหลือกี่ท่านแล้วเอ่ยรับชมผ่านออนไลน์ของเรา 1,300 คนยังอยู่กับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีทุกท่านนะคะ Thank you for staying with us here and leave some comment to entertain us as well to keep us awake and of course along the Mekong River tonight that is really have a meaningful atmosphere like as people come together to cheering all the artists of the illuminated boat alongside the Mekong River as well and of course from the live say hello from the live say hello from the viewer from Singapore as well คิดทอดบ้านเด้นะคะ Okay. สวัสดีค่ะคุณเกศแก้วบอกขอให้ท่าอุเทนที่1เถอะสาธุ ท่าอุเทนสุดยอดนะคะปีนี้เรือไฟทุกลำสวยงามจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่มีอุปสรรคนะคะทำให้เรือไฟทุกลำเนี่ยได้ออกมาอวดโฉมตามความตั้งใจของศิลปินเรือไฟนะคะเพราะว่าเขาก็มาตั้งมาก่อสร้างเนี่ยเป็นเวลาแรมเดือนนะคะทุกคนมีความตั้งอกตั้งใจกันมากก็แค่เรือไฟได้ออกมาโชว์ตามที่ตั้งใจเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะเป็นกำลังใจที่ดีแล้วค่ะ It is about a month since they start building the illuminated boats and everyone really have an intention to show their illuminated boat and this year of course like we said like there is less obstacles during the showing of this illuminated boat which is really what we say very interesting and very lucky for everyone to come together in the riverbanks without raining and smooth showing the illuminated boats as well มาแล้วค่ะเรือไฟของอำเภอนาแกนะคะ
ลำดับที่ 9 ในค่ำคืนนี้เรือไฟของอำเภอนาแกส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะความสูง80 เมตรขออภัยค่ะความยาว80 เมตรนะคะเหมือนผู้บรรยายจะเริ่มง่วงหรือเปล่าเริ่มพูดสับสนความยาว80 เมตรความสูง25 เมตรนะคะจำนวนดวงไฟ 15,000 ดวงแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างเรือไฟค่ะนายอิสราโพเงินในอำเภอนาแกศิลปินเรือไฟนายไพโรจน์พิมพ์ขันกำนันตำบลบ้านแก้งค่ะ Okay, like the illuminated boat from Naga district is join the competitions in the creative designs, and it is 80 meter for the length and for the height is 25 meter. The illuminated boat is adorned with 15,000 lanterns. The directors of the constructions is Mr. Isra Pongan, the sheriff of Naga district, and the artist is Mr. Pairot Pimkhan, the villageman from Ban Kang sub-district as well. ค่ะสำหรับรูปลักษณ์ของเรือไฟอำเภอนาแกนะคะมีแนวคิดมาจากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งชั้นสูงสุดเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชินีในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีพระธาตุศรีคุณซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารองค์ของพระธาตุก็จะมีลักษณะคล้ายองค์พระธาตุพนมนะคะภายในบรรจุพระอรหันต์สารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้าและพระสังกัจจายนะค่ะก็ถือว่าเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวนาแกนะคะนอกจากนี้เรือไฟของอำเภอนาแกก็ยังมีพญานาค2 ตนโอบพระธาตุศรีคุณค่ะมีพญาองค์ปู่สุวรรณนาคราชพญานาคประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารและองค์พญาย่าแก้วคำกลองนาคินีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดพระธาตุศรีคุณค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะด้านข้างพระบรมฉายาลักษณ์เขียนคำว่าจอมทัพไทยและด้านล่างพระบรมฉายาลักษณ์เขียนคำว่าทรงพระเจริญมีภาพทหารไทยกอดแผนที่ประเทศไทยและภาพฝูงบิน F-16 และกลิปเพนด้วยนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีประโยคว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดค่ะ Let's have a look what feature on the illuminated boat from Naga districts. Of course, the shape of the boat is like based on the model of Supannahong Royal Bus as well. And on the boat in the middle is showing the Prathat Sikun Pagoda, which is the pagoda for the people who was born on Tuesday. And of course, there are 2 Naga that are hugging around the Prathat Sikun Pagoda as well. And also in the front you will have the portraits of the royal portraits of His Majesty the Kings and with the letter long live the kings. And in the backs of the boat or at the stern of the boat you will see they try to blend like the current situations about Thailand and Cambodia together, showing about the soldiers are fighting for the country as well as the weapons and the weapons, and they are the soldiers are helping each other to protect the Thai nation. This is how people how Naga district design the boat. They both mix like the traditionals, the identities of the district together with the current situation like the border situation to show on this. And this illuminated boat is joined in the let me have a look the creative design, and at the moment they are showing the special techniques of this illuminated board in front of everyone's eyes as you are watching at the moment.
as you see here, of course, there are some movings about of the griffin is moving as well, อ่า and มีไม้พายเรือขยับได้นะคะมี okay, the pedal is also moving. ตอนนี้กำลังแสดงเทคนิคพิเศษแล้วก็พลุนะคะความหมายของเรือไฟอำเภอนาแกก็มีความหมายที่แสดงออกอย่างชัดเจน แล้วก็รวมไปถึงมีความทันสมัยนะคะนำเสนอเรื่องของความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่สำคัญดวงไฟที่เห็นด้วยตาตอนนี้ก็คือมีความสมบูรณ์อย่าง 100% ค่ะ Of course, like the illuminated boat from Naga district tonight is very magnificent, and I think the judges gonna work is really hard working for all the judges to make a decisions about this. And as you see now, you will see the fireworks and special techniques of illuminated boat that they are showing, and all the lanterns. Oh my gosh, it's so amazing. This is not just a boat, it's just like an amazing one. This is the illuminated boat from Naga district. แบบสวยจนพูดไม่ออกเลยนะคะสวยจนแบบอึ้งมาก ทุกคนก็จะได้ยินเสียงเชียร์เนาะจากริมฝั่งโขงนะคะ ตอนนี้เรือไฟของอำเภอนาแกนะคะเป็นลำดับที่ 9 ในค่ำคืนนี้ค่ะส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์จะเห็นว่ามีความสวยงามแล้วก็มีความโดดเด่นนะคะมีรายละเอียดที่แสดงออกถึงเรื่องราวต่างๆนะคะก็มีลุ้นเหมือนกันนะคะมาลุ้นกันว่าเรือไฟของอำเภอนาแกค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในส่วนของเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะเหลืออีก1 ลำก็คือจากอำเภอวังยางเป็นเรือไฟในลำดับถัดไปนะคะส่วนลำที่ผ่านไปแล้วนะคะในประเภทความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีนาว่าศรีสงครามบ้านแพงปลาปากนะคะมีนาแกวังยางนะคะที่ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะส่วนเรือไฟประเภทสวยงามก็จะมีผ่านไปแล้วมีโพนสวรรค์นาทมเมืองนครพนมท่าอุเทนนะคะแล้วก็ยังเหลือเรนูนครและธาตุพนมนะคะ So the latest one that we just watched is the illuminated boat from Naga district, which is join the competitions in the creative designs, and the last one of the creative design is about to showing is from Wangyang district, and then after that the last 2 illuminated boats will be from Renu Nakhon and That Phanom. They join the competitions in the beautiful design, and now we are waiting for the illuminated boat number 10 from Wangyang district, which is going to show and to float in the middle of the Mekong River shortly. At the moment, everybody is enjoying the fireworks as well as the beautiful of the illuminated boat from Naga district. นาแกนะคะเป็นเรือไฟในลำดับที่ 9 ที่ส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เหลือเรือไฟอีก3 ลำในค่ำคืนนี้ค่ะทุกท่านคะยังคงอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะมีวังยางนะคะอีก1 ลำที่เข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีเรนูนครและธาตุพนม2 ลำสุดท้ายที่ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะคะเรือไฟก็ออกมาตามเวลาเลยนะคะอย่างวังยางเนี่ยจะออกในช่วง 21:20 นาทีหรือว่า 3:20 นาทีตอนนี้ก็เตรียมที่จะออกมาสู่กลางแม่น้ำโขงให้ทุกท่านได้รับชมความสวยงามกันแล้วนะคะ Okay, shortly you are going to see the illuminated boat from Wangyang district, which join the competitions in the creative designs as well. And the latest one, the previous a few minutes ago, you have watched the illuminated boat from Naga district, which join in the creative designs as well. And let's have a look to the people who is watching us from the live.
Okay, everybody said beautiful. Every illuminated boat is beautiful. And how about the illuminated boat from Nage? What is everyone idea? What do you think about the illuminated boat from Nage? But for me, I think it's quite breathtaking, like a very stunning. ตอนนี้มีเสียงแตกนะคะกองเชียร์มีมาจากหลายอำเภอมากเพราะว่าด้วยความที่เรือไฟของเราผ่านไปหลายลำแล้วเนาะไป9ลำแล้วนะคะก็จะมีคุณผู้ชมที่มาจากหลายๆอำเภอนะคะคอมเมนต์มาไม่ว่าจะเป็นนาแกท่าอุเทนเรนูนครนะคะวังยางนะ So you should ask your friend and come to join us on the live. ค่ะ Yeah, to share the comment if you want to share this. ปลาปากสวยมาก เดี๋ยวถ้าจบไลฟ์เนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะเผื่อใครอยากแคปภาพเรือไฟที่ผ่านไปแล้วหรือว่าอยากจะเก็บบรรยากาศเก็บโมเมนต์เอาไว้เนี่ยก็เดี๋ยวเสร็จไลฟ์เนี่ยท่านสามารถดูย้อนหลังกันได้ แล้ววันนี้เนี่ยนอกจากไลฟ์สดผ่านทาง Facebook แล้วเราก็ไลฟ์ผ่าน YouTube ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว Facebook ลบถ่ายทอดสดเราไปท่านก็จะได้ไปชมผ่าน YouTube ได้ด้วยนะคะชมย้อนหลังผ่าน YouTube ได้เลยค่ะ Of course, like many people, there is some comment saying about that tomorrow we'll have people posting a picture with the illuminated boat, all the feeds, full all of the feeds as well. But unfortunately, we don't have that picture. We only see it with our real eye. So if you have a chance and would like to join the event like this next year, please join us for the illuminated boat procession festival like this. Come to see with your real eye and you will never forget how beautiful it is. ใช่ค่ะปีหน้าก็ปักหมุดมาได้นะคะงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมก็ดูปฏิทินนะคะว่าออกพรรษาปีหน้าเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็จองโรงแรมไว้เลยนะคะแล้วก็เตรียมเดินทางมาเลยปีหน้าท่านจะได้มาเห็นเรือไฟที่สวยงามด้วยตาตัวเองนะคะก็จะได้เห็นสวยมากกว่าที่เห็นในคลิปวิดีโอหรือว่าในไลฟ์สดแบบ100 เท่าพันเท่าเลยนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ที่หลายท่านสอบถามเข้ามานะคะวันพรุ่งนี้ยังคงมีเรือไฟที่เป็นเรือไฟจริงๆนะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยไหลโชว์ให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็นะคะท่านที่อยากจะถ่ายรูปเรือไฟสวยๆนะแนะนำมีจุดหนึ่งที่แบบได้เห็นเรือไฟใกล้ชิดก็คือท้ายเมืองนครพนมถนนสวรรค์ชายโขงนะคะเพราะจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เรือไฟไปจอดแล้วท่านก็ลงไปใกล้ๆกับเรือไฟแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยงามมากๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นพิกัดลับ ค่ะ Okay, so for those people who want to take a photo with the illuminated boat like closely and want to see the illuminated boat very close, you can go to Sawanchai Khong Road, which is in the south of the town near on the way to That Phanom, and you can go there because that place is where the illuminated boat will be parking there. And of course, for tomorrow, you can still come to see the beautiful illuminated boat from our university. Nakhon Phanom University is going to show the illuminated boat as a traditional illuminated boat, like the traditional lanterns as well, like you are watching today. Tomorrow is going to have one more night for Nakhon Phanom University, and don't forget to come to join us at the where we are at the river banks of the Mekong River as well, to join some activity and the performance from Nakhon Phanom University. คุณสุรเชษฐ์ถามว่าท่าอุเทนสวยไหมครับมาไม่ทันดูที่กทมสวยค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยลองรีเพย์ดูได้เลยนะคะท่าอุเทนก็สวยมากเช่นเดียวกันคุณลัคนารอชมอำเภอธาตุพนมได้เลยธาตุพนมปีนี้ปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะคะและตอนนี้ค่ะเรือไฟจากอำเภอวังยางนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ได้เคลื่อนตัวออกมากลางลำน้ำโขงแล้วกำลังตั้งลำนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเคลื่อนมานะคะซึ่งแฟนเพจของเราหลายคนก็รอเรือไฟอำเภอวังยางนะคะตอนนี้ยังอยู่กันไหมยังอยู่กันไหมอย่าอ่อมนะคะเราอาจจะดึกแล้วหลายคนอาจจะง่วงนอนแต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะ
ครบแล้วนะคะรออยู่เชียร์จนลำสุดท้ายกันวังยางเสร็จแล้วก็เรนูนครและต่อด้วยธาตุพนมค่ะ Please stay with us here on the live and don't forget to leave some comments as well. Only four illuminated boats left. So please stay tuned with us. Don't leave us alone here and share your ideas on where you are watching. Okay, and many people mentioned about watching us from Bangkok as well. And of course, say hello to everyone who is watching us and you can leave some comments. And who is waiting for Wang Yang? Is anyone waiting for Wang Yang illuminated boat? Please leave some comments here. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอวังยางตอนนี้ยังไม่เคลื่อนออกมานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอุบไว้ก่อนว่าเรือไฟอำเภอวังยางมีอะไรบ้างคุณวันดีบอกว่างานเลิกกี่ทุ่มจองโรงแรมไม่ทันเรือไฟลำสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่มนี่คือออกจากจุดปล่อยก็ใช้เวลาประมาณเกือบ20 นาทีนะคะ1 ลำกว่าจะไปถึงที่จุดจอดถ้าปีนี้จองไม่ทันวันพรุ่งนี้ตื่นมาจองปีหน้าเลยนะคะจองปีหน้าไว้เลยค่ะ Yes, we have to book ahead for this event, and of course, we can look at the calendars about the end of Buddhist Lent on the 11th month, which is around October, something like that. You can book ahead for the hotel and everything. And nowadays, like traveling or coming to illuminated boat procession is not that difficult, and there are many kinds of facility that the province try to provide to all the tourists as well. Like for example, the website reufai.com to show about where to park and also provide the free transport to transfer from the parking to the town as well. ค่ะสำหรับท่านที่เตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมตัวที่จะมาดูเรือไฟในปีหน้านะคะปีหน้าเนี่ยงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะคะขึ้น15ค่ำเดือน11ออกพรรษาเนี่ยตรงกับ26 ตุลาคม2569ก็ถือว่าปลายเดือนเนาะปีเพราะว่าเดือนนี้ต้นเดือนใช่ไหมคะต้นเดือนตุลาคมปีหน้าเนี่ยอยู่ที่26 ตุลาคม 2569นะคะSo if you don't want to miss it, book now and come next year. ใช่เข้าไปเว็บไซต์จองโรงแรมเลยนะคะ26 ตุลาคม 2569 สำหรับงานไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมในปีหน้านะคะ And the illuminated boat from Wangyang district now is leaving from the pier and about to set.In the middle of the Mekong River before it's floating along the river from the north to the south of the city as well. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอวังยางตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวมาตามลำแม่น้ำโขงแล้วนะคะซึ่งในแม่น้ำโขงของเรานี้นะคะนอกจากจะมีเรือไฟที่ไหลโชว์ทั้ง12 ลำแล้วเราจะเห็นว่ามีไข่พญานาคหรือว่ากระทงสายนะคะที่ส่องแสงระยิบระยับกลางลำแม่น้ำโขงซึ่งอำนวยการนะคะโดยทางที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนมนะคะในการที่ร่วมกันจัดทำไข่พญานาคหรือว่ากระทงสายสร้างสีสันในลำน้ำโขงในค่ำคืนนี้ค่ะ Okay, like as you see, like the little boat that floating along the Mekong River. This one is called like the fireballs, or is like in Thai we call ไข่พญานาค or the Naga eggs, which is like a กระทงสาย or floating ball, which is like floating brightly along the Mekong River at the moment. And here it is coming. I have someone ask that is it start floating? Yes, now is the boat number 10 already. ค่ะเรือไฟของอำเภอวังยางเป็นเรือไฟในลำดับที่10นะคะซึ่งทั้งหมด
มี 12 ลำคุณวันดีถามว่าปีหน้าจัดวันที่เท่าไหร่วันไหลจริงตรงกับวันออกพรรษาใช่ไหมคะถูกต้องค่ะวันไหลใหญ่นะคะหรือว่ามหกรรมไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมตรงกับวันออกพรรษาของทุกปีขึ้น15ค่ำเดือน11ซึ่งปีหน้าปี 2569 ตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2569 นะคะได้ยินแบบนี้แล้วจองที่พักไว้ตอนนี้เลยนะคะถือว่าเตือนแล้วนะYes. For the next year event, this day, this big day, important day will be on the 26th of October of next year. So, if you would like to join us next year, don't forget to book ahead and come to join us to see the illuminated boat with your real eyes here with us. ค่ะมาต่อกันที่เรือไฟจากอำเภอวังยางกันต่อนะคะลำดับที่ 10 ในค่ำคืนนี้นะคะเป็นเรือไฟส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะความยาว 80 เมตร สูง 20 เมตรนะคะจำนวนดวงไฟอยู่ที่ 8,000 ดวงผู้อำนวยการสร้างเรือไฟได้แก่นางสาวพิรมก้อนแพงในอำเภอวังยางค่ะศิลปินเรือไฟนายพิทักษ์คัทจันทร์ข้าราชการบำนาญนะคะแนวคิดในการออกแบบเรือไฟของอำเภอวังยางปี 2568 นี้นะคะหรือว่าชื่อเรือไฟก็คือ72 พรรษาทศมราชาพัฒนาอำเภอวังยางสู่ความยั่งยืนค่ะ Okay, this is the illuminated boat from Wangyang district which joined the competitions in the creative design. It is 80 meter length and 20 meter height. It is including 8,000 lanterns. The director of the construction is Miss Pirom Konpeng, the sheriff of Wangyang district, and the artist is Mr. Pitak Khattachan and the retired government staff. And of course, here which you are going to see clearly shortly is the illuminated boat from Wangyang district. ค่ะเรือไฟของอำเภอวังยางนะคะประกอบไปด้วยส่วนที่ 1 บนเรือมีตราสัญลักษณ์72 พรรษา 2567 ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 ค่ะส่วนที่ 2 ส่วนหัวเรือนะคะมีนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งมีความหมายเดียวกันกับพระวิษณุทรงครุฑส่วนที่ 3 นะคะกลางเรือมีพญานาคหรือว่านาคราชซึ่งก็เป็นความเชื่อในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเรียกชื่อต่างๆกันนะคะส่วนที่ 4 ท้ายเรือมีองค์พระธาตุสามร่มโพสีซึ่งเป็นพระธาตุองค์ใหญ่ที่เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนและเป็นศูนย์กลางรวมจิตใจของชาวพุทธตลอดจนเป็นปูชนียสถานให้พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอวังยางได้กราบไหว้บูชาค่ะส่วนแนวคิดในการออกแบบเรือไฟอำเภอวังยางนะคะใช้ชื่อว่า73 พรรษาทศมราชาพัฒนาอำเภอวังยางสู่ความยั่งยืนค่ะเนื่องจากว่าอำเภอวังยางนั้นมีพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูงแล้วก็มีบางส่วนที่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มพื้นที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลค่ะก็มีพื้นที่เป็นลักษณะลาดเอียงนะคะเป็นพื้นที่นาสลับป่าดินเป็นดินร่วนปนทรายนะคะหน้าแล้งก็จะมีความแห้งแล้งมากน้ำตามลำน้ำลำคลองก็จะแห้งขอดส่วนลำน้ำก่ำก็สามารถกักเก็บน้ำได้ตลอดปีเนื่องจากว่ามีประตูระบายน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสภาพภูมิอากาศทั่วไปก็มี3ฤดูค่ะฤดูหนาวจัดแล้วก็ฤดูร้อนก็จะร้อนจัดแห้งแล้งแล้วก็มีพายุฤดูร้อนร่วมบ่อยๆก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนของราษฎรเป็นจำนวนมากนะคะอำเภอวังยางนะคะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอำเภอสู่ความยั่งยืนตามแนวทางพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีค่ะทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลโดยมิคำนึงถึงความยากลำบากตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ด้วยพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ทรงตระหนักถึงพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงสืบสานการทรงงานในสมเด็จพระบรมชนกนาถ
And of course, this is the illuminated boat of Wangyang district. As you see, like the shape of the boat and what feature on the boat, you will see like the emblem of 72 years to celebrate the birthday of His Majesty the King. And of course, also you will see like at the first you will see like the shape of the boat like a Narai Song Suban royal base as well. And of course in the middle of the boat you will see the Naga, or the Naga, which is the belief in the Southeast Asia, and together like a shape of the big snake as well. And of course there are the pagoda which name Phat That Sam Rom Po Si. Is the pagoda of Wangyang district. This is one of the signs that features on the illuminated boat from Wangyang district. Which is very beautiful, and at the lower you will see the letter in Thai. Is this the name of district? It's read like Wangyang, and this is how beautiful the illuminated boat from Wangyang district is, and the shape is quite clear and very steady, and they are floating along the Mekong River very peacefully, smoothly. And today is night weather here, like we have mentioned before. And is everyone watching us cheering up for Wangyang district? Is there anyone? Yes. ขอเสียงกองเชียร์อำเภอวังยางหน่อยค่ะอำเภอเล็กๆนะคะแต่ว่าหัวใจนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะดูจากเรือไฟในค่ำคืนนี้จะเห็นว่าเรือไฟของอำเภอวังยางนั้นมีลวดลายที่อ่อนช้อยสวยงามนะคะแล้วก็ตะเกียงก็อยู่ครบนะคะเรียกว่าครบถ้วนสวยงามแล้วก็ชัดเจนลวดลายบนลำเรือเองก็มีความชัดเจนบอกเล่าเรื่องราวต่างๆตามที่ได้บอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบไปนะคะมีชื่อของอำเภอวังยางอยู่กลางลำเรือนะคะมีพญานาคที่คดเคี้ยวนะคะออกแบบลวดลายได้อ่อนช้อยสวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านก็จะได้เห็นชัดเจนถึงลวดลายของเรือไฟอำเภอวังยางในค่ำคืนนี้ตะเกียงนะคะจำนวนกี่ดวงนะคะ16,000 นะคะ 16,000 ดวงค่ะวังยางใช่ค่ะวังยาง sorry 8,000 อยู่ 8,000 ดวง sorry วังยาง 8,000 ดวงแต่ว่าดูจากสายตาแล้วตอนนี้แน่นมากนะคะเรือไฟแน่นมากค่ะตอนนี้นะคะ MC ก็เริ่ม อาจารย์ค่ะวันนี้เราคุยกันบอกว่าตอนแรกเราจะแบบบรรยายแบบชิวๆเนาะบรรยายแบบชิวๆแบบว่าเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายทอดทางวิทยุนะคะแต่ปรากฏว่าเรือไฟก็มาแบบต่อเนื่องเลยคือเป็นค่ำคืนที่เรือไฟไม่ขาดสายเลยก็เลยทำให้เราก็พูดคุยกันกับคุณผู้ชมเนี่ยมาตั้งแต่ 6 โมง and we would like to keep them to engage with us as well ใช่เราไม่อยากให้ทุกท่านไปไหนนะคะอยากให้อยู่ด้วยกันถึงแม้เราจะเริ่มรู้สึกอ่อนแรงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพูดผิดบ่อยขึ้นไปตามกันมานะคะ please ask your friend to come to follow us and watching us here ใช่ค่ะอดทนอีกนิดนึงก็จะ4 ทุ่มก็จะลำสุดท้าย yes แล้วเราจะรอพักทีเดียว yes we need more supporter อาจารย์เสียงแหบแล้วดื่มน้ำอยู่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทั้งศิลปินเรือไฟที่รังสรรค์ความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็วันนี้ทีมงานถ่ายทอดสดของเราก็ตั้งจุดถ่ายทอดสดกันอยู่ที่ริมฝั่งโขงแล้วก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันจนถึงเรือไฟลำสุดท้ายนะคะสัญญาว่าลำสุดท้ายแน่นอนตอนนี้ลำที่10แล้วเหลืออีก2 ลำ The last 2 illuminated boats is coming ง่วงกันหรือยังคะแต่พวกเราไม่ง่วงนะคะ yes. พวกเราไม่ง่วงแต่ว่าเราอาจจะอ่อนแรงนิดนึงเพราะว่าพูดกันมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ
Okay, please leave us some comment as well. ดวงไฟสวยมากคุณพัชรินบอกว่าสวยทุกลำนะคะ คุณดวงใจบอกว่าวังยางเป็นอำเภอที่เล็กแต่ทำออกมาได้สวยมากจริงค่ะ จริง ๆ แล้วความสวยงามของเรือไฟเนี่ยสะท้อนถึงความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ Yes, of course, the beauty of each illuminated boat have reflects not only about its beauty but it reflects about the beautiful of what to say like the unities of people in the community and the togetherness and the collaboration between each other. ค่ะและเรือไฟของอำเภอวังยางนะคะผ่านไปแล้วเป็นลำที่ 10 ของค่ำคืนนี้ ซึ่งส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะต่อไปเป็นเรือไฟจากอำเภอเรนูนครนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามและต่อด้วยอำเภอธาตุพนมค่ะประเภทสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ Okay, Renu Nakhon, the FC from Renu Nakhon, are you watching us? And please leave some comment to let us know that you are watching us and waiting for the illuminated boat from Renu Nakhon. Yes, they are waiting. คุณพิพัฒน์คุณนิพัฒน์บอกว่ารออยู่ครับเรนูนครนะคะปลาปากสวยวังยางสวยอีกคุณสรินทิพย์บอกว่าอำเภอนาแกปล่อยยางนาแกไปแล้วนะคะนาแกไปก่อนวังยางปลาปากซีฟู้ดบอกว่าเรือไฟปีนี้มีแต่ลำสวยๆจริงค่ะสวยจริงด้วยอุปสรรคที่ไม่มีเนาะลมก็แบบเบาๆนะคะ Yes. ฝนก็ไม่ตกแล้วก็อากาศก็ดีค่ะ Okay, today is not too windy, no rain and high tides. Like the boat is smooth, everything is perfect for the night of the World Illuminated Boat Procession Festival tonight at Nakhon Phanom, Thailand. ค่ะเรือไฟโลกของจังหวัดนครพนมหลายท่านบอกว่าปีนี้เนี่ยเราจัดงานเพื่อยกระดับให้เป็นเรือไฟโลกแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรือไฟของนครพนมของเราเนี่ยยิ่งใหญ่สมควรที่จะไปสู่ระดับโลกนะคะสลับกันแบบนี้เนาะเราไม่ได้จัดงานเพื่อที่จะให้ยิ่งใหญ่ระดับโลกแต่ว่าเราทำมาอย่างยิ่งใหญ่อยู่แล้วควรที่จะประจักษ์สู่สายตาชาวโลกนั่นเองนะคะ Yes, this is when we talking about the World Illuminated Boat Procession. It's like a kind of the strategy to make people recognize our festival as the World Illuminated Boat Procession, which is every year is going bigger and bigger every year. So we do it as big as every year we do. So it's already become World Illuminated Boat itself. According to its beautiful, its magnificence, and its huge collaboration between the communities as well. ในช่วงระหว่างรอเรือไฟของอำเภอเรนูนครนะคะและเรือไฟจากอำเภอธาตุพนม2 ลำสุดท้ายในค่ำคืนนี้เราก็อ่านคอมเมนต์จากพี่ๆ FC ทางบ้านนะคะกันไปพลางๆเพราะว่าเรนูนครเนี่ยมีกำหนดเคลื่อนตัวออกจากจุดปล่อยเรือไฟเนี่ย3:40นะคะ FC จากเรนูนครขอเสียงหน่อยนะคะพูดถึงงานประเพณีของอำเภอธาตุพนมสักนิดหนึ่งพรุ่งนี้นะคะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นทุกปีก็คือการไหลเรือไฟโบราณแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะยกระดับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านสบิดาไทยเศรษฐ์เนี่ยท่านเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวธาตุพนมกันได้ค่ะ Okay, so while we are waiting for the illuminated boat from Renu Nakhon, we would like to mention about the activity that's going to happen at That Phanom district tomorrow. Normally the traditional illuminated boat floating along the Mekong River like every year they have this activity, but this year is quite special since they make it bigger. And of course this year the minister of culture Kun Sabida Thaises also join the event at That Phanom as the chairman of the opening ceremony for the tomorrow event as well. ทุกท่านคะเชื่อว่าตอนนี้ FC จากเรนูนครแล้วก็ธาตุพนมเนี่ยรอกันอยู่แน่นอนแต่ว่า
นิดนึงนะคะช่วงนี้เรากำลังรอเรือไฟให้ออกมากลางลำน้ำโขงคือรอให้ตั้งลำเราจะได้เห็นรายละเอียดที่สวยงามนะคะแล้วก็ได้เล่าถึงรายละเอียดของเรือไฟในช่วงนี้ทางเวทีแสงสีเสียงนะคะก็ได้มีการแสดงเดี๋ยวเราไปพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะ โขงมหานาทีดังสายโลหิตเลี้ยงผู้คนชนวิถีริมฝั่งแม่น้ำโขงเมืองนครพนมบังเกิดมีวัฒนธรรมอันหลากหลายงดงามของ9ชนเผ่าและ2เชื้อชาติชีวิตของคนบนผืนแผ่นดินได้ก่อกำเนิดความเชื่อความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาพญานาคและพระแม่คงคาจากผืนพระสุธาสู่มหานาทีสายน้ำโขงประเพณีอันงดงามอัคนีบูชาแสงประทีปสาดส่องสะท้อนบนผืนมหานาทีดวงไฟวิจิตรการตาลอยล่องลงทาราบูชาวันทาอาภิวาศรัทธาบารมีประกายไฟบนลำเรือคือสัญลักษณ์แห่งการสืบสานความศรัทธาคือคำอธิษฐานของผู้คนที่ฝากไว้กับสายน้ำและแสงไฟบัดนี้นานผ่านจากนบนอบนิ้วเปล่าก่อนมาสันเสพเรื่องอีกวงศาสนาคาราชเจ้าบุตรเน่ายังแห่งนาทีเอราปานฐานวานีตาปนหนักหน้าขังภากายาสีเขียวมอละโกดกะงำลำปกคล้องเฮืองอยู่กำโค้งเขตบานดานลานสร้างลาสถานีกงเสียสัตนาผู้เป็นเขานับว่าเส้นยืมบาเส้นยืมขออันเส้นบาลมีเจ้ามานำสู่อยู่ทรงให้
ให้สมดังประสงค์เจตจำนงสืบไปอย่าไล่ลางแน่นจงเจริญเด้วันจายาวจิตันสวามอิมังสิริสาตนาภาราชานามาตังอาหังวันทามิสัพพะทาสัพพันสุทีภวันตุวันท่าเจ้าพญานาคาองค์ใหญ่ขอได้อันเสนมาเราอยู่คู่ลาสีสัตนาคาจอมราชานาคาที่บอดีใดอันชุลีโนหาเป็นพระคุณเมืองงามลานสร้างให้เด้อน้องควันอันสมควรบรบวนมาเลย กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาสู่ไลฟ์สดของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมสวทนครพนมนะคะกรมประชาสัมพันธ์ของเราค่ะอยู่กับอาจารย์วนิดาอาจารย์นกนะคะแล้วก็อยู่กับปอนภาวินีค่ะแล้วก็ทีมงานสวทนครพนมของเรายังอยู่กันครบนะคะ Okay, welcome back to have a look at the illuminated board. And of course, now what you are seeing on the screen is the illuminated board from Renu Nakhon district. And wow, it's have floating. It is floating now along the Mekong River. เรนูนครปีนี้สวยมากค่ะนะคะบอกได้คำเดียวว่าสวยมากนะคะเนื่องจากว่าประเมินจากสายตาก่อนนะคะก่อนที่จะไปชมรายละเอียดของเรือไฟนะคะตอนนี้ดวงไฟนิ่งแล้วก็ชัดเจนมากนะคะลายเส้นคมชัดมากนะคะเรนูนครเรือไฟในลำดับที่11ในค่ำคืนนี้รองสุดท้ายนะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะความยาว80เมตรนะคะสูง25เมตรดวงไฟทั้งหมด 16,000 ดวงค่ะผู้อำนวยการสร้างเรือไฟนะคะนายพัทรชัยหานวิสิทธิ์ในอำเภอเรนูนครค่ะศิลปินเรือไฟนายพัทรชัยหานวิสิทธิ์ในอำเภอเรนูนครเช่นเดียวกันสำหรับชื่อเรือไฟของอำเภอเรนูนครนะคะเรนูผู้ไทยศรัทธาบูชาบวงสรวงมาดูที่รูปลักษณ์ของเรือไฟไปพร้อมๆกันนะคะประกอบไปด้วยองค์พระธาตุเรนูเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลหอหลวงเจ้าปู่ถลาเรนูนครและมรดกทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีถิ่นชาวผู้ไทยเรนูนครค่ะ Okay, this is the illuminated boat from Renu Nakhon district, and they join the competitions in the beautiful designs. And the size of the boat is 80 meter in length and 25 meter in height. The lanterns
decorated the illuminated boat is 16,000 lanterns. The director of the construction is Mr. Pattarachai Han visit the sheriffs of Renu Nakhon district and the artist also the sheriffs of Renu Nakhon as well. And this is the illuminated boat from Renu Nakhon district. What is feature on the boat? You will see the Prathat Renu Pagoda on the Supannahong Royal Burst, and also you will see the royal portraits of His Majesty the King, as well as you will see the churns of Renu Kho Puthala, and which is show the cultural heritage and way of life of Puthai Renu peoples. ค่ะ FC จากเรนูนครนะคะเป็นยังไงบ้างสมกับการรอคอยไหมคะนะคะเกือบ4 ทุ่มแล้วเนาะเรือไฟของอำเภอเรนูนครรองจากธาตุพนมซึ่งเป็นเรือไฟลำสุดท้ายนะคะค่ำคืนนี้เรนูนครมาในลำดับที่11นะคะส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามและต้องบอกว่าสมกับที่รอคอยนะคะคุณเกศแก้วบอกสวยเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะเรนูนครสวยมากนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะปีนี้เชียร์ใครแล้วก็เรือที่เราเชียร์ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรือไฟของเรนูนครนั้นเส้นสายลายไฟร้อยเรียงประกอบกันให้เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในพระราชพิธีกระบวนพยุหายาตราทางชลมารเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลำปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ในปลายรัชสมัยรัชกาลที่5แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่6ค่ะเมื่อพุทธศักราช 2454 โดยตั้งชื่อตามเรือพระที่นั่งโบราณของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาคือเรือศรีสุพรรณหงษ์หรือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ค่ะ And of course, like we have mentioned about the shape of the illuminated boat tonight is designed like a Supannahong royal burst as well, to show how magnificent the illuminated boat, which is is the world ship is what recognized as the World Heritage boat from the World Ship Trust in to recognize this. ค่ะบนลำเรือนะคะก็ประกอบไปด้วยพระธาตุเรนูค่ะตั้งเด่นเป็นสง่ากลางลำเรือซึ่งพระธาตุเรนูนั้นอยู่ในวัดพระธาตุเรนูตำบลเรนูค่ะสร้างขึ้นราวปี 2460 ถึง 2463 โดยพระอุปัชฌาย์อินภูมิโยองค์พระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เต็มก่อนที่กรมศิลปากรจะเข้ามาบูรณะในปี 2493 แต่มีขนาดเล็กกว่าค่ะภายในพระธาตุเรนูนั้นบรรจุพระไตรปิฎกพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงินเครื่องกกุฏภัณฑ์ของพระยาและเจ้าเมืองรวมทั้งของมีค่าที่ประชาชนมีศรัทธาบริจาคต่อมาก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะในปี 2559 ภายในโบสถ์ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระองค์แสนพระคู่บ้านคู่เมืองเรนูนครพระพุทธรูปศิลปะแบบลาวปางสมาธิพุทธลักษณะสวยงามมากค่ะแล้วก็ยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะเชื่อว่าผู้ที่ได้มานมัสการก็จะได้รับอานิสงส์ให้มีวรรณะงดงามผุดผ่องดังแสงจันทร์ค่ะ Okay, this is like what we are talking about is talking about the center of the illuminated boat which feature the Prathat Renu Pagoda, which is the important pagoda of Renu Nakhon peoples, as well as at the bows of the boat you will see the royal portraits of King Rama X, and as well at the stern of the boat will feature the churns, which is the ancestor churns of Renu Nakhon people that people in this district believe and trust on. ค่ะสำหรับเรือไฟของอำเภอเรนูนครปีนี้นะคะได้สร้างสรรค์เรียงร้อยเส้นสายลายไฟตลอดลำเรือให้เกิดเป็นภาพที่มีมิติด้วยทิวอารยะแห่งสถาปัตยกรรมอารามเจดีย์อันไกลโพ้นตามความเชื่อศรัทธาบูชาบวงสรวงถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ
ที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลกลงมายังโลกมนุษย์หลังจากโปรดเทพบุตรอดีตพระพุทธมารดาพระนางสิริมหามายาบนสวรรค์ดาวดึงส์ในพรรษาที่ 7 เสด็จลงมายังเมืองสังกัสสะพร้อมกับทรงแสดงไตรโลกวิวันปาฏิหาริย์ในรูปแบบเส้นสายลายไฟอันเป็นหนึ่งเดียวในประเพณีไหลเรือไฟแห่งจังหวัดนครพนมค่ะ Okay, like also on the board is also show the way of life of Renu Puthais about the traditionals of the what you call like a traditional when you visit Renu Nakhon they will have like the welcoming Lau U as well which is also like a feature on the illuminated board to show the traditionals of Renu Puthais or the way of life of Puthai people as well. ค่ะซึ่งด้านฐานของพระธาตุเรนูนะคะก็ยังมีมรดกทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีถิ่นของชาวผู้ไทยก็คือเล่าอุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช้างนะคะสอดคล้องกับประเพณีพิธีชนช้างเรนูนครซึ่งเป็นประเพณีการเลี้ยงแขกด้วยเล่าอุที่เรียกว่าเล่าช้างเรนูนครค่ะ Okay, this is has passed by already for the illuminated boat from Renu Nakhon, and we come to the last one, the last illuminated boat from That Phanom. Is everyone still watching? ค่ะ 1,066 คนตอนนี้ยังอยู่กับเรานะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT นครพนมด้วยนะคะเอื้อเฟื้อในส่วนของการติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้เราได้ถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ค่ะOf course, thank you to the NT, the national network, right, for providing the signal of the broadcasting for tonight as well. And say hello to 1,100 people who is watching us today. Please stay tuned with us. It's already the last one that's coming up.ค่ะและนอกจากเรือไฟทั้ง12ลำในค่ำคืนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมทุกท่านหลังจากที่ลำปิดท้ายนะคะเรือไฟของอำเภอธาตุพนมไหลผ่านหน้ากรรมการไปเรียบร้อยแล้วเราจะรายงานสดผลการตัดสินให้ทุกท่านได้รับฟังกันในค่ำคืนนี้เลยเพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะใครที่อยากทราบผลการตัดสินในค่ำคืนนี้ซึ่งมีการประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ประเภทสวยงามนั่นเองค่ะ If you want to know the results of the competitions tonight after the last boat from That Phanom is floating past by the judges, we will also report the results of the competitions and who gonna be the winner of each type of competition. With there are two types. The first one is the creative, and the second one is the beautiful, the beauties of the beautiful design. So please stay tuned with us to listen to the result as well.ซึ่งการประกวดประเภทสวยงามนะคะก็มีคะแนนเต็ม100คะแนนค่ะแบ่งออกเป็นการประดับตกแต่งดวงไฟลวดลายสัดส่วนที่สมบูรณ์มีความประณีตสวยงามเห็นภาพชัดด้วยตาเปล่าแล้วก็มีความหมายดีค่ะมีการออกแบบโดยมีการสื่อถึงการส่งเสริมสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น Okay, so let me talking about the criteria of the illuminated boat, right? So for the criteria of the illuminated boat, we'll focus on let me have a look. Okay, the decorations like and the patterns, how beautiful and is it clear when look with the real eyes, and of course there is some what you call a media to show about promoting the national religions and the kingdoms as well as the culture and traditionals of the locals as well, and including also they also evaluate on the collaboration between organization inside the inside its district as well as about the punctuations and also about the
theme of preserving the tradition as well will be one of the criteria of this for the beautiful parts, the beautiful type of competitions. ค่ะซึ่งก็บวกรวมไปถึงความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ในการจัดสร้างเรือไฟนะคะการบังคับเรือการควบคุมเวลาการตั้งลำขณะไหลก็เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในค่ำคืนนี้การอนุรักษ์สืบสารงานประเพณีท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคะแนนที่จะต้องมีการพิจารณานะคะคะแนนเต็ม100คะแนนค่ะทั้งประเภทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ประเภทสวยงามซึ่งเรือไฟทั้ง12 ลำก็ส่งเข้าประกวดอย่างละ6 ลำนะคะ4 ทุ่มตรงแล้วน่าจะเคลื่อนได้แล้วใช่ค่ะตอนนี้ก็กำลังอีก1 นาทีนะคะอีก1 นาทีก็จะตามเวลาของการเคลื่อนซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจะมีเวลาในการพิจารณาด้วยในการให้คะแนนด้วยนะคะซึ่งเรือไฟลำสุดท้ายคืนนี้เป็นเรือไฟของอำเภอธาตุพนมนั่นเองค่ะ And I think everyone is waiting now for the illuminated boat from That Phanom district, and of course now it's about 10 p.m. and it is the time that the illuminated boat is about to set afloat along the Mekong River as well. เรือไฟของอำเภอธาตุพนมค่ำคืนนี้นะคะทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยากจะให้เป็นลำปิดท้ายที่สวยงามอลังการเนาะนะคะก็ถือว่าทุกลำในค่ำคืนนี้อย่างที่หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าดีทุกลำนะคะเนื่องจากว่าเกิดขึ้นจากความตั้งใจของชาวศิลปินเรือไฟพี่น้องที่มีความร่วมไม้ร่วมมือกันในทุกภาคส่วนมาร่วมกันจัดสร้างเรือไฟมากินมานอนกันอยู่เป็นแรมเดือนนะคะจัดสร้างเรือไฟขนาดใหญ่ยักษ์ให้ชาวนครพนมได้ภาคภูมิใจแล้วก็ให้ความสวยงามนี้เผยแพร่ไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ยังปรากฏสู่สายตาชาวโลกอีกด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่านี่คือแสงไฟแห่งศรัทธาหนึ่งเดียวในโลกค่ะ Okay, this is the we would like to say like the beautiful of each illuminated boat does not come from just about the illuminated boat, but it's the beautiful of the collaborations and the unities between communities as well. And of course the last one gonna be for That Phanom district, and of course we are going to see how beautiful the patterns and the feature that's going to show in front of you shortly. ค่ะขอบคุณคอมเมนต์ที่ชื่นชมทีมงานเพจถ่ายทอดสดรายงานสดได้ยอดเยี่ยมมากนะคะถ่ายทอดเรื่องราวประวัติให้คนต่างถิ่นได้ทราบรายละเอียดดีเยี่ยมรวมแล้วเรือแต่ละลำสวยงามมากๆนะคะขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีต่อใจนะคะคุณณชนานบอกว่าขอบคุณที่ถ่ายทอดสดพร้อมบรรยายให้ผู้ติดตามชมทางออนไลน์ได้ทราบรายละเอียดทุกมิติขอบคุณจากใจนะคะทีมงานจากสวทนครพนมก็ขอบคุณจากใจเช่นเดียวกันนะคะการถ่ายทอดสดของเราวันนี้ค่ะนะคะโดยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมหรือว่าตัวย่อจำง่ายๆนะคะสวท3ตัวสเสือวแหวนททหารสวทอยู่ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะคะเป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่าวิทยุแห่งประเทศไทยนั่นเองซึ่งวันนี้ค่ะเราได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะโดยอนุเคราะห์นะคะให้อาจารย์วนิดาถาปันแก้วนะคะอาจารย์นกมาร่วมบรรยายภาคภาษาอังกฤษกับเรานะคะโดยอาจารย์นกก็เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมนะคะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับความเอื้อเฟื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT นครพนมมาติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เราได้ถ่ายทอดสดกันที่บริเวณริมฝั่งโขงในวันนี้ด้วยซึ่งต้องบอกว่าทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือทำให้ได้เราไลฟ์สดในวันนี้นะคะและทีมงานของเราในวันนี้ก็อยู่กันครบนะคะ10 กว่าชีวิตยังอยู่กันอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงนะคะคอยที่จะเรียกว่าถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะจนมาถึงเรือไฟลำสุดท้ายแห่งค่ำคืนนี้ค่ะเรือไฟจากอำเภอธาตุพนมนะคะกำลังเคลื่อนตัวออกสู่
ลำน้ำโขงค่ะ And this is now the illuminated boat from That Phanom district now is moving from the Mekong river bank to set itself in the middle of the Mekong river and to get ready to float along the Mekong river to show the beauties of these illuminated boats. ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานที่อยากจะขอบคุณนะคะก็คือที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นผู้รวบรวมคำบรรยายเรือไฟให้กับเราจากทั้ง12อำเภอนะคะให้เราได้นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังกันวันนี้นะคะซึ่งคำบรรยายเรือไฟเนี่ยมาจากอำเภอแต่ละอำเภอที่ทำการปกครองทำการรวบรวมนะคะแล้วก็ให้เราได้นำมาถ่ายทอดในวันนี้นั่นเองค่ะAnd so also like a thank you for all the information that we have here to describe to let us have a chance to describe all the information about the illuminated boat to everyone to listen and so we know about the details of each boat like deeply. And now it's about to ready to float as well. Thank you for all the viewers. Someone said they are watching from Norway as well. And now at the riverbank still have many people is waiting for our last illuminated boats also. ยังคงมีพี่น้องประชาชนเฝ้าเกาะติดอยู่ที่ริมน้ำโขงนะคะไม่ไปไหนเลยรอดูเรือไฟลำสุดท้ายไปด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าจะดึกแล้วนะคะหลายคนอาจจะอ่อนเพลียแต่ก็รอไม่ไปไหนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยนะคะเดินทางมาถึงใกล้ช่วงสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันกับเรือไฟของอำเภอธาตุพนมตอนนี้กำลังตั้งลำอยู่นะคะ Okay, we almost come to the ends of the parts of tonight. The meaningful night that people from Nakhon Phanom come together to this event, the World Illuminated Boat Procession Festival, as well as all the tourists who gather together here at the Mekong Riverbank to enjoy the beauty of the illuminated boat from the 12 districts from Nakhon Phanom province as well. ค่ะคุณณัชนันท์บอกว่าทางบ้านก็รอนะคะใช่แล้วทุกคนจะเห็นบรรยากาศที่ส่งผ่านภาพถ่ายทอดสดไปอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจบางท่านอาจจะเคยมาดูเรือไฟจริงๆแล้วบางท่านอาจจะไม่เคยมานะคะอาจจะนึกภาพไม่ออกเรือไฟเนี่ยนะคะถูกจัดสร้างขึ้นจากลำไม้ไผ่สร้างขึ้นเป็นโครงเรือไฟนะคะและลอยน้ำด้วยถังนะคะเป็นถังเขาเรียกว่าเป็นถังน้ำมันเป็นถังพลาสติกนะคะที่ใช้พยุงโครงไม้ไผ่ให้ลอยน้ำทีนี้การที่จะลอยออกไปกลางแม่น้ำโขงได้เนี่ยต้องใช้เรือเล็กนะคะซึ่งเป็นเรือจากทางนรข.นะคะช่วยลากออกไปกลางลำแม่น้ำโขงคือเรือไฟเนี่ยจะไม่สามารถลอยด้วยตัวเองได้ถ้าไม่มีเรือเล็กคอยลากออกไปเพราะฉะนั้นนรข.หรือว่าหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญในการทำให้เรือไฟของเรานั้นสวยงามนะคะออกมาอวดสู่สายตาชาวโลกได้อย่างวันนี้ค่ะ And here we go. This is the illuminated boat from That Phanom district, and they are showing their beauties as well as many special technique and fireworks are also show here. And this is the last boat of tonight. As we mentioned before, like the illuminated boat, as you know, was built by using the bamboos and for floating we use a kind of cottons underneath to float to set it floating be able to float along the Mekong River, and the control use the long tail boat to control the illuminated boat to float along the Mekong River in the directions as well. As you see now, the illuminated boat from That Phanom district is join the competition in the beauty type, and also the length of the illuminated boat is 80 meter and for the height is 30 meter, and the illuminated boat including 25,000 lanterns, and the one who the director of the construction is Mr. Pricha Manisoi, the Sheriff of That Phanom district, and the artist is Mr. Nathapat Nasawang. And
let's have a look at the designs of the boat. So the design of the boat here, you will see like the pagodas as well. With this boat, would like to say about the story of Urangka That, which is the story of Phra That Phanom Pagoda as well, which is showing here. And you will see the letter which is writing in Thai, say That Phanom district of 2025 in the Thai number also. And of course, you will see the royal portraits of King Rama X at the bows of the road. And the theme is about lives of Dharma from Phra That Phanom, guiding life to peace. And now it is showing the fireworks and its special techniques as well. This is the illuminated from That Phanom, which their technique grab the attentions of the people along the Mekong River a lot, and they gain a lot of cheering up message, shouting and screaming because it's so stunning and magnificent. And this is the illuminated boat from That Phanom district. I hope everyone enjoy this moment because this is quite meaningful moment. Wow, that's so amazing. More than 100 of fireworks were showing here in front of the judges. คุณผู้ชมทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะคะเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะความยาว80เมตรความสูง30เมตรดวงไฟน่าจะมากที่สุดในค่ำคืนนี้นะคะ 25,000 ดวงผู้อำนวยการสร้างนายปรีชามณีสร้อยในอำเภอธาตุพนมค่ะศิลปินเรือไฟนายณัฐพัฒน์นาสว่างค่ะสมกับการรอคอยนะคะปิดฉากได้อย่างสวยงามสำหรับค่ำคืนนี้งานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมไหลเรือไฟโลกนะคะ This is the last boat. I think it is worth it to wait. This is the illuminated boat from That Phanom district, and is the biggest and have the highest amount of the lanterns on this boat as well. This is such a beautiful wrap of the World Illuminated Boat Procession for 2025, and this is the highlights of tonight, the illuminated boat from That Phanom district. And of course, you will see like I think everyone enjoy watching the special techniques, the fireworks and everything, and they grab a lot of attention from many people along the Mekong River. And let me have a look on the live as well. I think everyone gonna have some comments about this. เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมทางบ้านโอ้โหพลุอย่างเยอะนะคะหลายคนบอกขอให้ธาตุพนมได้แชมป์นะคะคุณณัฐวัฒน์บอกมุมกล้องไกลมากมุมกล้องไม่ได้ไกลค่ะแต่เรือไฟไปไกลแล้วนะคะ ตอนนี้เรือไฟอยู่ลานพญานาคแล้วแต่ว่าจุดที่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ลานตะวันเบิกฟ้านะคะตอนที่มาใกล้ๆเนี่ยคุณก็ย้อนดูได้นะคะคุณนัชนันบอกว่าบรรยากาศทุกอย่างเป็นใจมากๆนะคะสถานที่อากาศพระจันทร์เต็มดวงเป็นมหาบุญของทุกท่านนะคะไหลเรือไฟโลกค่ะตอนนี้กรรมการน่าจะทำงานหนักนะคะใช่ค่ะแบบสวยมากขออนุญาตพูดถึงเรือไฟอำเภอธาตุพนมนิดนึงเมื่อกี้กำลังตื่นตากับพลุนะคะตอนนี้เรือไฟอาจจะไหลไปไกลแล้วแต่ว่าจริงๆอยู่แถวลานพญานาคนะคะแต่ว่าห่างออกไปจากจุดถ่ายทอดสดของเราค่อนข้างเยอะแล้วก็ไหลเร็วด้วยนะคะดึกแล้วน้ำโขงน่าจะแรงด้วยนะคะเรือไฟของอำเภอธาตุพนมค่ะการละศรัทธานพสกาอุรังคเจติยามหาเจดีย์ศรีโคตรบูรณ์ค่ะท้ายเรือนะคะสมโพธิจอมเจดีย์กับปณคีรีศรีโคตรบูรณ์การออกแบบเรือไฟเป็นการเล่าถึงตำนานพระอุรังคธาตุนะคะแล้วก็มีเรื่องขององค์พระธาตุพนมจากอดีตถึงปัจจุบันความศรัทธาแห่งค่าโอกาสธาตุพนมนะคะแล้วก็มีเรื่องขององค์การยูเนสโกนะคะที่จะขึ้นทะเบียนศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารมีอุปคุตเถระส
กาวันธนาบูชาธาตุพนมนะคะแล้วก็มีอาศิรวาทวันทาน้อมสักการองค์ราชันนะคะก็เป็นเรือไฟที่ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตะเกียงน่าจะเยอะสุดในค่ำคืนนี้ 25,000 ดวงนะคะอำนวยการโดยท่านปรีชามณีสร้อยในอำเภอธาตุพนมท่านอำเภอนี่ต้องบอกว่าอยู่ที่เรือไฟตลอดเลยนะคะเวลาผ่านไปซุ้มของเรือไฟอำเภอธาตุพนมเจอท่านในอำเภอตลอดเลยค่ะ As we mentioned before, like talking about what feature on the boat, like I have mentioned about the royal portraits of the King Rama X as well as the development, I mean the evolutions of revolutions of พระธาตุพนม pagodas as well as the storytelling about the Urankata, the story. And this one what features in the on the boat on to show up about the culture and to show that พระธาตุพนม or what พระธาตุพนม is going to be the World Heritage soon as well. And I think it's a very wonderful wrap up for tonight at the Illuminated Boat Procession Festival 2025 as the World Illuminated Boats. ค่ะก็เรียกว่าประทับใจกันทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ริมฝั่งโขงในวันนี้นะคะซึ่งตอนนี้พี่น้องก็กำลังทยอยเดินทางกลับซึ่งต้องบอกว่าพอกลับพร้อมกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่ลัคนาบอกว่าขอให้ท่านที่เดินทางกลับเนี่ยก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานจราจรอปพรจิตอาสาที่ช่วยการจราจรตลอดจนรถกู้ชีพกู้ภัยทุกท่านทุกทีมใช่แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะตอนนี้เรือไฟของอำเภอธาตุพนมกำลังเคลื่อนไปยังบริเวณด้านท้ายเมืองถ้าท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์ของเราอยู่ในงานก็อาจจะรอชมอาจจะมีพลุมาเพิ่มเติมนะคิดว่าธาตุพนมน่าจะยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะคะ Okay, so for the people who are still on the Mekong River banks and also I think they're gonna have some highlights after this shortly but for the people who watching on the live if you would like to know the result please stay tuned with us we are going to announce the results of the competition shortly ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการถ่ายทอดสดของเราวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วคุณโบนะคะบอกว่าอย่าลืมแวะมาเที่ยวงานไหลเรือไฟโบราณที่อำเภอธาตุพนมพรุ่งนี้วันที่ 8เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 ตุลาคมระหว่างที่เรารอผลการตัดสินจากคณะกรรมการเนาะนะคะพรุ่งนี้เนี่ยมีงานที่อำเภอธาตุพนมนะคะซึ่งเป็นงานประเพณีไหลเรือไฟโบราณสักการะบูชาพระธาตุพนมเชื่อมวัฒนธรรม2ฝั่งโขงนะคะเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นที่บริเวณลานชมโขงหน้าโรงแรมธาตุพนมริเวอร์วิวนะคะช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเนี่ยจะมีพิธีเปิดนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสปิดาไทยเศรษฐ์นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะมีการจุดพลุเปิดงานมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะตามปีเกิดปีนักกษัตริย์เพื่อปัดเป่าความทุกข์โศกและก็สิ่งไม่ดีออกจากชีวิตตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณปล่อยกลาหรือว่าเรือไฟโบราณเพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะนำสิ่งที่ไม่ดีให้ไหลไปกับสายน้ำชมการปล่อยกระทงสายและเรือไฟโบราณเชื่อมสัมพันธ์2ฝั่งโขงไทยและสปป.ลาว12 ลำด้วยกันนะคะมีการแสดงฟ้อนรำจากกลุ่มแม่บ้านในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมค่ะแล้วก็เสร็จงานประมาณ 2 ทุ่มค่ะ And tomorrow for those who would like to join the traditional illuminated boat procession at That Phanom, the event will start at around 5 p.m. 5 p.m. and at the That Phanom district. So this one. Actually, they have been doing this event every year, but this year is become bigger as the chairman of the opening ceremony will be the Minister of Culture, Ms. Sabida Thaiset will also join as a chairman of opening ceremony. And for those who is watching us now and would like to join tomorrow, don't forget to join the traditional illuminated boat procession at That Phanom district as well.
ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะกับงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกที่จังหวัดนครพนมก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT นครพนมค่ะขอบคุณท่านอาจารย์วนิดาถาปันแก้วนะคะผู้ช่วยคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมที่มาร่วมบรรยายภาคภาษาอังกฤษกับเราในวันนี้ด้วยค่ะOkay, thank you everyone. Thank you for having me as well, and we hope to join to work together for the next years of this event as well. It's very meaningful night to have a chance to express this. And of course, this will be the last part of our broadcasting tonight about the illuminated boat processions. And we hope everyone enjoy our live. And thank you for keep contact with us or keep talking to us and commenting and have an engagement with us through the live. During these about almost 4 hours, something like this. I cannot count. ค่ะแล้วก็ในปีหน้าก็หวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกนะคะกับงานประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมโดยทีมงานถ่ายทอดสดวันนี้ค่ะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมนะคะในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการนะคะนายพานุมัชชิมานะคะแล้วก็พร้อมทีมงานค่ะทุกภาคส่วนวันนี้ลืมแนะนำตัวค่ะอาจารย์ตั้งแต่แรกเลยยังไม่ได้พูดชื่อตัวเองนะคะและดิฉันภาวินีเทพคำรามนักสื่อสารมวลชนชำนาญการนะคะจากสวทนครพนมหรือว่าดีเจสาวผู้ไทยนะคะก็มาติดตามกันได้กับสวทนครพนมของเรานะคะรอผลเรือไฟได้เลยนะคะเดี๋ยวไปแอบดูผลเรือไฟก่อนเอาเป็นว่า600ท่านที่ยังอยู่นี่คือรอผลเรือไฟใช่ไหมคะอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะ ถ้ายังอยู่ดู600เนี่ยจะนั่งรอด้วยแล้วนะค่ะตอนนี้เราส่งทีมไปนี่นะคะอยู่ทางด้านหลังดิฉันตอนนี้ก็คือกรรมการนะคะอยู่เนี่ยถัดไปนิดนึงกรรมการอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ากรรมการก็หนักใจนะคะอาจารย์วันนี้สวยงามทุกลำเลยตอนแรกเราว่าจะเชิญกรรมการมานั่งคุยกับเราแต่ว่าดูแล้วกรรมการก็น่าจะต้องตั้งหน้าตั้งตาประเมินมากๆเลยใช่เพราะว่าค่ำคืนนี้นี่แบบสูสีกันทุกอำเภอเลย600 กว่าท่านที่ยังอยู่นี่เชียร์อำเภอไหนกันบ้างคะพิมพ์มาหน่อยว่าอยากให้อำเภอไหนได้รางวัลอะไรนะคะ Please leave up some comment ผลยังไม่ออกปล่อยครบแล้วค่ะตอนนี้เรือไฟไปครบแล้วทั้ง12อำเภอนะคะก็จะมีในส่วนของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีนาว่าศรีสงครามบ้านแพงปลาปากนาแกวังยาง6อำเภอนะคะส่วนสวยงามนะคะก็จะมีโพนสวรรค์นาทมเมืองนครพนมท่าอุเทนเรนูนครธาตุพนม6ลำเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะใช่ใช่ตอนนี้นะคะทุกคนรอค่ะปีนี้แบบคือประเมินด้วยสายตาไม่ได้เลยค่ะแต่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีในใจกันอยู่แล้วแหละค่ะ Everyone have their own special techniques and their own way to present the boat tonight ค่ะโอ้โห600 กว่าท่านไม่ไปไหนเลยนะคะถ้ายังอยู่เดี๋ยวเราก็จะรอผลการตัดสินตอนนี้เราส่งม้าเร็วไปแล้วนะคะค่ะ While we are waiting for the results let's have a look at the price again so the first prize the winner will get 100,000 baht with the royal trophy and for the first the second prize will get 60,000 baht and the third prize will get 40,000 baht and for the honorable mention prize there are three prizes so the one who get the honorable prize will get 15,000 baht each in both type of competitions as wellตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะคะกรรมการวันนี้มีถึง11ท่านด้วยกันนะคะในระหว่างนี้ขออนุญาตอ่านรายนามของกรรมการให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ Also the judges for today competition there are 11 people 11 judges who come to work together to make a decision which one will be the most beautiful, which one will be the most creative one of the illuminated boat of this year's World Illuminated Boats event.
ค่ะคณะกรรมการทั้ง 11 ท่านนะคะประกอบไปด้วยนายกระจายเกตวัฒนเวชผู้ทรงคุณวุฒิด้านการไหลเรือไฟนายนิวัฒน์โรจนาพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการไหลเรือไฟนายพันธวัฒน์เอี่ยมสมผู้ทรงคุณวุฒิด้านการไหลเรือไฟนายคมศิลป์ศรีมานศักดิ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนายสมรักพะวันนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดนครพนมนางพัชรีตราแก้วจิตประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนมนางยุวดีมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ้งลาวันเอี่ยมกุศลกิจผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนายนันทวิทย์นาคแสงปลัดจังหวัดนครพนมนายจักรประพันธ์ป้อมศรีจ่าจังหวัดนครพนมและท่านที่ 11 ผู้ช่วยจ่าจังหวัดนครพนมค่ะ What we mentioned at the moment is the name of the judges who is the one who make decisions about the illuminated board, like which one is going to be the winner, which one will become the most beautiful, which one will become the most creative one. So this is all the judges, and at the moment people still keep watching to watch us, and 600 people still here with us. ไม่อยากเชื่อว่าคุณผู้ชม600กว่าคนยังอยู่กับเราเพื่อรอฟังผลนะคะนี่คือภาพบรรยากาศของการทำงานของท่านคณะกรรมการนะคะตอนนี้เราไปยืนกดดันแล้ว เราไปยืนกดดันว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆก็รวบรวมเนี่ยไม่นานแต่ว่าจะต้องมีลายเซ็นของท่านคณะกรรมการครบทุกคนด้วยนะคะเพื่อยืนยันว่าjust to make sure that everything is correct. So now they are working out on the documents about the evaluation of the illuminated board that join the competition tonight, and shortly we will know who will become the winner of each type of the competitions. ตอนนี้กรรมการก็สีหน้าเคร่งเครียดพอสมควรนะคะท่านที่ติดตามรับชมแล้วถ้าหากว่าท่านมาไม่ทันเรือไฟที่แบบอยากดูก็ดูย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวถ้า Facebook ไม่ให้ดูย้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะแปะคลิปที่เป็นไลฟ์ใน YouTube ให้ดูย้อนหลังเผื่อท่านอยากจะไปแบบดูอำเภอของท่านว่ามันสวยงามขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะ Yes, you can also like re-watching this video, or maybe the team will also post the link of the YouTube live, so you can have a look in it illuminated both closely again after you finish watching the live today.Many people keep voting. Some say Nava, some say ธาตุพนม Okay. ค่ะแล้วก็มีในต่างจังหวัดก็เยอะเหมือนกันนะคะ Yes. ต่างจังหวัดทั้งที่ไปทำงานต่างจังหวัดเองแล้วก็เป็นคนต่างจังหวัดด้วยคุณลิลลี่ปล่อยธาตุหรือยังตอนนี้เรือไฟปล่อยหมดแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอำเภอนะคะ I think ธาตุพนม is almost arrived where the ends of the where the illuminated board will be parked after it's floating as well. So now ค่ะทุกท่านคะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านอยู่ใกล้ๆแถวเมือง อยากจะมาถ่ายรูปกับเรือไฟคืนนี้เนี่ยก็อาจจะรอให้คนกลับแล้วก็ซาค่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหรือขับรถยนต์มาก็ได้มาที่จุดจอดเรือไฟถนนสวรรค์ชายโขงใช่ค่ะก็มาถ่ายรูปกับเรือไฟได้นะคะปกติทุกปีหลังจากเสร็จบรรยายจะแวะไปถ่ายรูปที่นั่นค่ะใช่ค่ะเพราะว่าจุดจอดเนี่ยจะเห็นเรือไฟแบบชัดเจนมากนะคะค่ะ And to those who is watching us and plan to visit Nakhon Phanom tomorrow, we still have the activity about the illuminated boat as well. Tomorrow, we will have the illuminated boat as well as the eco-friendly illuminated boat will be floating along the Mekong River tomorrow as well. So you can still come to join the illuminated boat procession festival here in Nakhon Phanom. Tomorrow will be the last day. ค่ะวันพรุ่งนี้8ตุลาคมช่วงเช้าๆก็มาทำบุญตักบาตรนะคะที่ลานพญาศรีสัตนคราชเสร็จแล้วช่วงสายๆก็มาชมเรือไฟนะคะชมซุ้มเรือไฟเนี่ยยังอยู่แล้วก็ช่วงค่ำก็มาชมเรือไฟโชว์โดยเฉพาะเรือไฟโชว์ของมหาวิทยาลัยนครพนมปีนี้เนี่ยเรือไฟโชว์ของมหาวิทยาลัยนครพนมเทียบกับเรือไฟใหญ่ก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไหลในวันนี้แต่ว่า
ไหลในวันอื่นๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาวันนี้เนี่ยได้ชมกันโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายเชื่อว่ามหาวิทยาลัยนครพนมจัดเต็มแน่นอนนะคะ Yes, we tomorrow since the last day we also have the full performance to perform on the stage as well, and of course for the illuminated boat from Nakhon Phanom University, we decorate. We use the lanterns for more than 5,999 lanterns as well, and of course tomorrow is gonna be the last day. Maybe we have some firework as well, so don't miss out. If you around here or you would like to join us as the last day of the event, please come to join us here at Nakhon Phanom. ค่ะเรือไฟโชว์ของมหาวิทยาลัยนครพนมน่าจะเริ่มประมาณช่วง6 โมงเย็นนะคะ6 โมงเย็นแล้วก็ท่านที่มาที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชก็มีขบวนเรือไฟบกให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกันได้นะคะเรียกว่าพรุ่งนี้ยังมาเดินเที่ยวชมงานกันได้ตามปกติเลยค่ะวันที่8 ตุลาคมนะคะ They still have more activities like providing you guys since the last day is tomorrow. So they also have land illuminated boat that you can also capture some moment, as well as they have the fair, right? To shop and chill, to have find something to eat as well. And of course, on the cultural stage, there is some stage show as well tomorrow. So everyone, if would like to join, you are welcome to join us tomorrow. รอผลการตัดสินสักครู่หนึ่งนะคะเรา Okay. ไปยืนกดดันคณะกรรมการแล้วก็เอากล้องจ่อ ตอนนี้เราเอากล้องจ่อคณะกรรมการอยู่นะคะ Okay. วันนี้ทีมงานคณะกรรมการอำนวยการโดยทางที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนมนะคะก็เรียกว่าทำงานกันอย่างขยันตอนนี้น่าจะเซ็นแล้วนะคะดูจากภาพเนาะ ค่ะ ดูจากภาพน่าจะกำลังแบบเอาให้กรรมการเซ็นครบทุกคนนะคะเพื่อที่จะได้เอาผลอย่างเป็นทางการมาเผยแพร่สู่สาธารณชนนั่นเองนะคะ ค่ะ Surprisingly, people still sit here as well along the Mekong River to enjoy with the today, like we have mentioned about the atmosphere, the weather here is quite good. It's like it's the beginning of the winter season here. Okay, still 600 people waiting. และคนก็รอดูเราอยู่600 กว่าคนไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ เมื่อกี้เราได้ไปแอบกระซิบจากจังหวัดว่าไม่ถึงค่ะผอบอกว่าให้เอาไมค์สัมภาษณ์กรรมการอยู่ห่างจากเรานิดนึงนะคะ เอากล้องจ่อกรรมการแล้วก็รวบรวมใช่ถ้าคนออกไปเราก็จะปิดไลฟ์แล้วก็โพสต์ให้ดูทีหลังแต่ถ้าคนรอเราก็รอเหมือนกันนะคะวันนี้รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตใหม่พัชรี Yes, there is a concert today นะคะ มีคอนเสิร์ตใหม่พัชรีนะคะ มาดูได้นะ หรือว่าเราจะไปดูกันก่อน เราจะไหวไหมคะ เราคุยกันมาตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะคุณผู้ชม ค่ะ โอ้ธาตุพนมมาแรงเหมือนกันนะคอมเมนต์ ใช่ ดูจาก ค่ะ คอมเมนต์มีนักแก้นะคะ เหมือนบางคนเปลี่ยนใจด้วยนะ บางคนเคยคอมเมนต์เป็นอำเภออื่น ตอนนี้เปลี่ยนใจเป็นธาตุพนมก็มีนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ภาพบรรยากาศในวันนี้นะคะท่านก็ติดตามได้จากเพจต่างๆนะเพราะว่าคืนนี้นี่ต้องบอกว่าถ่ายรูปกันเยอะมาก ขนาดเรานั่งบรรยายอยู่เราก็ถ่ายทุกล ค่ะ ำถ่ายวิดีโอทุกลำนะคะคือพลาดไม่ได้เก็บไว้ดูด้วยแล้วก็เก็บไปโพสต์บนโซเชียลด้วยเป็นความทรงจำนะคะ611 คน and still have people watching us อยากทราบรางวัลชนะเลิศได้อะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะระหว่างเรารอเนาะ ค่ะ เงินรางวัลสำหรับประกวดเรือไฟแต่ละประเภทนะคะจะมีรางวัลพร้อมถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมถ้วยพระราชทานค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เงินรางวัล 60,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 40,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ3เงินรางวัล 15,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ4เงินรางวัล 13,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ5เงินรางวัล 12,000 บาท
แล้วก็ศิลปินเรือไฟเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ Okay, this is the awards that we have mentioned before about what is the prize that both the winner and all the competitor will get. So the winner of each type of the competition will get the prize for 100,000 baht with the royal trophy, and for the second prize will get 60,000 baht, and for the third prize will get 40,000 baht, and for the honorable mention prizes, which is there are 3 prizes, will get 15,000 baht each for each type or for each prize as well. คุณคำมั่นสัญญาบอกว่ากรรมการน่าจะให้รางวัลพิธีกรด้วย เย้ เป็นคอมเมนต์ที่ดีจังเลย แต่จริงๆแล้วในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเรามาทำงานแบบจิตอาสานะคะ ใช่ค่ะ เราได้รางวัลเป็นวิวเรือไฟที่ชัดเจนสวยงาม ใช่ ได้มุมถ่ายรูปที่สวยงามมากๆ ค่ะ นะคะ รางวัลของพิธีกรก็คือได้มานั่งชมเรือไฟแบบใกล้ๆนี่แหละแล้วก็คอมเมนต์ที่ดีต่อใจนี่แหละคอมเมนต์ที่แบบทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามาเราเห็นทุกคนดูเราเห็นทุกคนมีความสุขนะคะ เราก็มีความสุขตามไปด้วยเนี่ยอย่างตอนนี้เรารอผลเนี่ยทุกคนก็ยังรออยู่กับเรา ใช่ค่ะ 604 คนนะทีมงานเราก็ยังไม่กลับนะคะ ค่ะตอนนี้คือจ่อกล้องมากเลยนะคะ ตอนนี้กดดันที่สุดเลยนะคะ กว่าจะเก็บของเสร็จก็นู่นละค่ะเกือบตี 1นั่นแหละค่ะนะคะกว่าจะถึงบ้าน เราจะทำสถิติเหมือนเดิมทุกปี ใช่ปีนี้ถือว่าเรือไฟเนี่ยออกตรงตามเวลาแล้วก็จบได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ ที่ 1 เท่าไหร่ที่ 100,000 บาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลพระราชทาน ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะแบบว่าเราก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าเสียงจะค่อนข้างแหบแห้ง ค่ะ ปีที่แล้วเนาะพูดถึงเรือไฟอำเภอธาตุพนมเนาะเพราะดูแล้ว ค่ะ น่าจะมีแฟนเพจแฟนเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนของธาตุพนมเยอะ ปีที่แล้วเนี่ยเสียดายเพราะว่าธาตุพนมออกไม่ได้ใช่ไหมนะปีที่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่ง เหมือนติดสันดอนสักอ ใช่ ย่าง เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยปีที่แล้ว ใช่ค่ะ แต่นั้นก็จุดพลุได้แบบสวย ค่ะ สวยมาก แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของระดับน้ำที่มันลดลง ค่ะ แล้วก็ทำให้การควบคุมเรือไฟเนี่ยไม่เป็นไปตามเวลานะคะ เหมือนปีแรกที่เคยมาดูอะน้ำแห้งพอน้ำ ค่ะ แห้งเรือก็ไม่ไปแล้วก็แบบเหมือนติดฝั่งอะไรแบบเนี้ย อืม คือเรียกว่าอุปสรรคคือจ ใช่ ริง ปีนั้น ๆจริง ๆ คือจะบอกว่านครพนมคือแบบว่าเราอยู่ริมโขงเนาะแล้วทีเนี้ยการจัดนิทรรศการแบบเนี้ยมันพึ่งพิงกับธรรมชาติ ค่ะ จริง ใช่ ๆ ใช่ อะไรแบบเนี้ย ปีที่น้ำน้อยเนี่ยจำได้เลยโดนดราม่าเยอะมากพิธีกรเนี่ยโดนดราม่ากันเยอะแบบคุณผู้ฟังทางบ้านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรือไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรด้วยนะ ใช่ ตอนนั้นนะคะแต่ประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาก็ทำให้เราแบบเหมือนมีการเตรียมความพร้อมว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างนะคะ อืม แต่ปีนี้ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเป็นใจมากๆนะคะ ค่ะ น้ำเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนแบบว่ามันมีปีหนึ่งที่น้ำเยอะมากจนทำให้เรือไฟเสร็จเร็ว ค่ะ ค่ะเสร็ ติ จ ด เร็ว โข เกิ ง น ด้วยเข้ามาแบบริม ใช่ค่ะบังคับยากนะคะ เพราะว่าต้องใช้เรือของนรขเนี่ยลากแล้วก็บังคับให้อยู่ในทิศทางที่สวยงาม ค่ะ แล้วก็เรือไฟเนี่ยด้วยความที่มันชมได้ฝั่งเดียว ค่ะ ใช่ไหมเพราะถ้าเราอยู่ฝั่งลาวเราก็จะเห็นแต่โครงไม้ไผ่นะคะ ค่ะ เราต้องมาชมฝั่งไทยแล้วก็นั่งอยู่ริมโขงมุมสูงก็ไม่ได้นะ ค่ะ มุมสูงก็จะเห็นโครงไม้ไผ่ ค่ะ ไม่เห็นลวดลายของเรือไฟที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องมองไกลๆด้วยถึงจะเห็นภาพแบบที่แบบสวยงามแบบชัดมาก ค่ะ ท่านปลัดจังหวัดเห็นหน้าท่านปลัดจังหวัดแวบๆในกล้องเมื่อกี้ ๆ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะ กำลังตัดลวดเพื่อที่จะออกมา แต่ถ้าอยากเห็นแบบว่าเรือไฟใกล้ๆแบบใกล้ชิดนะคะสามารถรับชมไลฟ์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้พรุ่งนี้ ก็คือมีการเอาไลฟ์เข้าไป ไลฟ์ทุกวัน แล้วก็เข้าไปบริเวณที่แบบเรือไฟไลฟ์ไปกับเรือไฟด้วยท่านอธิการบดีเนี่ยท่านลงเรือไปด้วยลงเรือทุกวัน สุด นะ ย คะ อดนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบใกล้ชิดแบบนั้นก็สามารถไปติดตามเพจนครพนม University Thailand ได้ค่ะ ค่ะ จะได้เห็นบรรยากาศเบื้องหลังของเรือไฟ ใช่ ด้วยเนาะ ค่ะ จะได้แบบเห็นแบบใกล้ชิดที่ไม่ใช่แบบมองมุม
มุมที่ซึ่งตามหลักการดูเรือไฟก็เราจะดูระยะนี้แหละเพื่อ ค่ะ ความสวยงามในภาพที่เราเห็นได้ชัดเจน แล้วก็พลุอะไรต่างๆด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ท่านปลัดจังหวัดนครพนมหนึ่งในคณะกรรมการนะคะก็อยู่กับเราตรงจุดถ่ายทอดแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมายเลขครับ ตอนนี้ 500 กว่าคนที่กำลังรอผลการตัดสินค่ะท่านปลัดจังหวัดคะค่ะอยากจะให้ท่านปลัดจังหวัดได้พูดถึงกิจกรรมของเราในวันนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตค่ะ ครับในฐานะฝ่ายเลขานุการนะครับของคณะกรรมการประกวดนะครับในปีนี้นะครับก็ได้สอบถามคณะกรรมการนะครับทุกท่านเลยนะครับก็มีความตื่นใจมากครับกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทุกอำเภอเนี่ยก็มีความตั้งใจในการรังสรรค์นะครับผลงานของเรือไฟในปีนี้เป็นพิเศษมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าการจัดงานของจังหวัดนครพนมเราในปีนี้นะครับก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับสมกับชื่อของงานเป็นงานเรือไฟโลกในปีนี้ครับ แล้วแล้วเรือไฟที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะท่านปลัดจังหวัดคะ ก็กรรมการทุกคนก็ยืนยันว่าเรือไฟในปีนี้เนี่ยนะครับก็มีความคมชัดของลายเรือไฟทุกอำเภอเลยนะครับแล้วก็ทุกอำเภอก็มีการรังสรรค์ผลงานนะครับได้ทั้งวางสเต็ปของโครงเรือนะครับที่ทางกรรมการจะกำหนดเอาไว้นะครับเป็นไปตามที่คณะกรรมการได้กำหนดในการจัดสร้างเรือนะครับแล้วก็เรื่องเวลาเรื่องอะไรไม่มีปัญหาอะไรครับในปีนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศโดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นไปตามกำหนดการที่ทางจังหวัดได้เซตเอาไว้ทุกประการเลยนะครับก็ถือว่าปีนี้พี่น้องประชาชนมาได้ชมเรือไฟอย่างงดงามตระการตาเป็นอย่างยิ่งครับในปีนี้ครับค่ะเรียกว่ากรรมการใช้คำว่าหนักใจได้เลยนะคะปีนี้หนักใจมากตอนนี้ยังรวมคะแนนไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยทั้งประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์ครับก็ยังมีคะแนนคู่ขี้สูสีอยู่นะครับตอนนี้ยังรวมคะแนนไม่เสร็จนะครับสูสีกันใกล้กันโอ้ใกล้เคียงกันมากครับครับใช่ครับค่ะตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็รออยู่กับเราไม่ยอมไปไหนเลย500 กว่าท่านนะคะครับเดี๋ยวสักครู่ครับผลยังไม่เป็นทางการก็จะออกแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วก็เมื่อได้ผลยังไม่เป็นทางการแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำประกาศให้กับท่านผู้ว่าได้ลงนามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผลก็จะเสร็จแล้วนะครับค่ะท่านปลัดจังหวัดมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมไหมคะโดยเฉพาะพรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมกันอยู่ใช่ไหมคะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของกิจกรรมงานเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็งานกาชาตินะครับเขาก็จะมีพรุ่งนี้แต่เช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะครับตักบาตรเทโวแต่เช้านะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีมหรสพนะครับเรื่องการออกรางวัลสลากกาชาติครับในวันพรุ่งนี้นะครับสลากกาชาติของจังหวัดนครพนมวันนี้ก็ได้รับความสนใจมากเลยนะครับที่คนหาซื้อไม่ได้แล้วครับตอนนี้สลากที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะครับก็เชิญท่านมาลุ้นรางวัลใหญ่ของงานกาชาติในปีนี้ของจังหวัดนครพนมนะครับจะออกที่เวทีหมอลำเลยนะครับพรุ่งนี้ออกหน้าเวทีหมอลำให้ท่านได้ดูเรื่องความโปร่งใสของการหมุนสลากกาชาติของจังหวัดนครพนมในวันพรุ่งนี้เวลา 19 นาฬิกาครับที่เวทีหมอลำครับในวันพรุ่งนี้คืนสุดท้ายด้วยครับผมค่ะขอบคุณท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านนันทวิทย์นาคแสงนะคะขอบคุณมากครับปีหน้าเจอกันครับค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็รอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะอดใจรออีกสักครู่หนึ่งอย่างที่ท่านปลัดจังหวัดได้บอกไปว่าสูสีนะคะปีนี้กรรมการก็หนักใจนะคะสูสีอยู่แล้วก็คะแนนเนี่ยต้องมีความโปร่งใสเนาะเนื่องจากว่ากรรมการของเราก็หลายท่านนะคะต้องใช้การรวบรวมนะคะแล้วก็หลักเกณฑ์ในด้านต่างๆนะคะก็มาส่งกำลังใจให้กับทุกๆอำเภอในวันนี้กันนะคะเราเองก็อยู่กับคุณผู้ฟังนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังรอเราก็รอนะคะถ้าหากว่าทุกท่านยังอยู่เราก็จะยังอยู่นะคะวันสุดท้ายมีไหลเรือไฟไหมคุณวันดีมีนะคะอาจารย์เอานี้ก็ได้ค่ะวันสุดท้ายยังมาได้นะคะวันสุดท้ายยังมาได้ค่ะยังมีไหลเรือไฟอยู่นะคะพรุ่งนี้จะมีเรือไฟโชว์นะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะแล้วก็น่าจะมีเรือไฟรักโลกนะคะก็โชว์เหมือนกันสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ
สามารถมาร่วมกิจกรรมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ได้ แล้วก็การแสดงม่านน้ำวันพรุ่งนี้ก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ การแสดงม่านน้ำแสงสีเสียง ค่ะ ที่หน้าวัดโพสีนะคะก็มี3รอบด้วยกันในวันพรุ่งนี้ก็เช็คกำหนดการได้ที่หน้าแฟนเพจนะคะเดี๋ยวทีมงานจะได้โพสต์กำหนดการให้ดูว่าวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ ค่ะ ดังนั้นก็กดติดตามเพจไว้ได้เลยนะคะ เพื่อ ใช่ ติดตาม ค่ะ ข่าวสารนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือไฟโชว์ของมนครพนมรู้สึกว่าจะมีกิมมิคให้ไปร่วมจุดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ค่ะจะมีถ้าวันไหนที่น้ำไม่ขึ้นมากค่ะ สามารถลงไปได้เราก็จะให้นักท่องเที่ยวลงไปช่วยร่วมกันจุดตะเกียงไฟด้วยค่ะ ค่ะ ก็ลงไปจุดตะเกียงไฟก็ถือว่าคือไม่ใช่จะมีโอกาสง่ายๆนะปกติเราก็จะมาชมเรือไฟกันอย่างเดียวเนาะ ใช่ แต่ว่า ค่ะ ปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าเพิ่มกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมนะคะในการจุดเรือไฟด้วยตัวเอง ค่ะ ก็เป็นการแบบมีความเชื่อเนาะว่าแบบจะเหมือนโชคปลดปล่อยความทุกข์โชคดีอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งในส่วนของไหลเรือไฟจริงๆแล้วก็เริ่มมาจากความเชื่อเรื่องของการปลดปล่อยความทุกข์นี่แหละนะคะ ค่ะ ท่านอาจารย์เด่นชัยไตรยถาเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับท่านเรื่องของงานประเพณีไหลเรือไฟท่านก็บอกว่าเริ่มมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาเอาเรือไฟมาเหมือนเล่าลอยกระทงคล้ายๆลอยกระทงเนาะ ค่ะ ก็คือมาบูชาแม่น้ำขอขมาแล้วก็บางทีก็มีการตัดเล็บตัดผมเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะจนพัฒนามาเป็นเรือไฟที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มาเป็นเรือไฟโลกในวันนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ ตักบาตรเทโวเริ่มกี่โมงคะที่ลานพญานาคใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องขอเปิดกำหนดการนิดนึง ค่ะ แต่ว่าก็น่าจะช่วงเช้า6 ใช่ โมง ค่ะประมาณ6 โมง 7 โมงประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็มารอกันได้ แล้วก็นอกจากวันพรุ่งนี้ตักบาตรเทโวแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนที่เทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยเขามีตักบาตรทุกวันพระด้วยนะสำหรับ ค่ะ นักท่องเที่ยวที่อาจจะแบบว่ามาที่นครพนมแล้วอยากตักบาตรริมโขง ค่ะ ก็มาร่วมได้นะคะ ตักบาตรทุกวันพระ แสดงว่ามีกิจกรรมแน่นตลอดเลยเสิร์ฟนักท่องเที่ยวได้ตลอดเลยดังนั้น ถ้าไม่ได้มาช่วงไหลเรือไฟก็มาช่วงปกติก็ได้นะคะ ก็ยังแบบได้สัมผัสบรรยากาศความเป็นนครพนม เมืองสโลไลฟ์เมืองวัฒนธรรมของเราอยู่นะคะ เดี๋ยวดูกำหนดการให้กำหนดการ ยังอยู่กันไหมคะ โอ้มี544 คนสวัสดีค่ะนะคะ ยังอยู่กันอยู่ ไม่ นะ ไป คะ ไม่นอนกันเหรอคะทุกคน ทุกคนง่วงไหมคะ แต่ทุกคนก็อยากรู้ผลนะคะ ลำดับในการปล่อยเรือไฟจับสลากไหมลำดับเนี่ยสำหรับปีนี้นะคะแต่คือเริ่มต้นตั้งแต่สมัยแรกๆเนี่ยปอนไม่ได้ค่อยแน่ใจ แต่ปีนี้เนี่ยเท่าที่ได้ฟังในที่ประชุมก็คือ แต่ละอำเภอเนี่ยเขายืนยันในการที่จะปล่อยตามลำดับนี้ คือลำดับที่หลาย ๆ ปีที่เขาทำกันมา เนื่องจากว่าการจัดสร้างแล้วก็การมาอยู่เพื่อสร้างเรือไฟเนี่ยต้องใช้เวลานาน ค่ะ บางคนก็อาจจะคุ้นเคยกับจุดเดิม บริเวณเดิม อยู่ ที่เคยทำ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยในลำดับของการปล่อยเนี่ยเขาจะเริ่มปล่อยตั้งแต่ลำที่ไกลที่สุด ค่ะ ก็คือนาว่าเนี่ยอยู่เลยหน้าโบสถ์นักบุญอนาไปอีก อืม นะคะ อยู่แถวโรงเรียนสันตยานันท์เซนต์ยอ ค่ะ เซฟเนี่ยเขาก็อาศัยความเคยชินว่าเขาเคยอยู่ตรงนั้น เหมือนผูกพันกับชุมชนบริเวณนั้นด้ ใช่ วย ค่ะทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ ค่ะ นี่เนาะเขาก็ยืนยันในการที่จะอยู่จุดเดิม เมื่ออยู่จุดเดิม การกำหนดการปล่อยเรือไฟก็ต้องเริ่มปล่อยจากจุดที่ไกลที่สุดไล่ลงมา ค่ะ ปีนี้ตอนแรกก็ถามแล้วว่าจะจับฉลากไหมเพื่อสลับสับเปลี่ยน ค่ะ อะไรแบบนี้ แต่ว่าทางอำเภอก็ยืนยันว่าจะอยู่ จะ จุด อยู่ เดิ ที่เดิ ม มนะคะ ลำดับการปล่อยก็เลยยังเป็นแบบเดิม ค่ะ ค่ะก็คืออย่างอำเภอธาตุพนมอย่างนี้เนาะหลาย ค่ะ หลายท่านเป็นแฟนอำเภอธาตุพนมก็อยากจะให้มาเร็วหรืออะไรแบบนี้ ค่ะ นะคะก็ แต่ว่าทางอำเภอได้ยืนยันแล้วว่าจะอยู่ลำดับนี้ ใช่ อไรแบบ ค่ะ นั้น ก็จะ น เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะรอผลอยู่ รอผลเพิ่งมาถึงบ้านค่ะอู้มีคนถึงบ้านแล้ว ดีใจจังเลยนะ ทุกคนถึงบ้านแล้ว ใช่ค่ะธาตุพนมขอออกลำสุดท้ายตลอดเลย ใช่ธาตุพนมเนี่ยจะอยู่ถ้าจากจุดที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ธาตุพนมก็จะอยู่ใกล้เราที่สุด ค่ะ จุดที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะออกสุดท้าย ค่ะ ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาน้อยที่สุดในการออกมานะคะ ใช่ค่ะ แต่ปีหน้าก็ไม่แน่นะปีหน้า ค่ะ ก็ไม่แน่ว่า
จะมีการจับฉลากเพื่อปรับเปลี่ยนกันไหมยังไงนะคะคือในทุกๆปีเราก็มันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะนะคะ เหมือนเราอาจจะต้องอัปเดตปีต่อปีนะคะอันนี้นะคะ ค่ะ ค่อยสิรับแล้ว ใจเย็นๆเนี่ยเพิ่ง อ รับ ยู่เป็นเพื่อนกันก่อน อยู่เป็ นะ เพื่ คะ กัก่อน ตอนนี้ก็ยังแบบเราก็รอเหมือนกันนะคะ วันนี้จะเป็นผลเขาเรียกว่าผลอย่างไม่เป็นทางการเนาะ ใช่ สำหรับวันนี้นะคะ ส่วนลงนามประกาศนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวันพรุ่งนี้เลยนะคะ มีใครมีคำถามอะไร อยากจะถามเพิ่มเติม เหมือน มา มี พูดคุย คำ กัน ถามนะคะ ว่าเสื้อที่ระลึกเมื่อกี้ไม่รู้ยังอยู่ไหมคนถาม เสื้อที่ระลึกเรือไฟโลกเนี่ยซื้อที่ไหนอะไรแบบ มี นี้ ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ เสื้อที่ระลึกไหลเรือไฟโลกมีจำหน่ายที่ไหนไม่ถ้าเป็นของจังหวัดไม่ได้ทำน่าจะไม่ได้ทำนะคะ แต่ของมอนครมีเสื้อเรือไฟมอนครนะคะ มีขายไหมคะ มีจำหน่ายค่ะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ลองมาที่ซุ้มมหาวิทยาลัยนครพนมเหมือน ค่ะ มีพรีออเดอร์กันอยู่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านใดที่สนใจแบบว่าประวัติเรือไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามเพจเรือไฟมอนครได้เขามีการทำสารคดีเรือไฟ 6 ตอนด้วยกัน ก็ ค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ ซึ่งก็จะถ่ายทอดจะโพสต์ลงในเพจเรือไฟมอนครพนมค่ะ ค่ะ มีผลประกวดซุ้มไหมผลประกวดซุ้มนี่ออกหรือยังนะ ยังไม่เห็น เหมือนเห็น กั ประเมินไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าผลออกหรือยัง ค่ะ มีการประกวดไปเมื่อ วั วาน นไหมคะ หรือเมื่อวัน วัน ซืน ก่อนค่ะ คุณพนมศักดิ์บอกปีนี้ดีมากเลย จะมีเรือไฟโชว์ทุกวันเลย ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ แต่จริงๆมีมาหลายปีแล้วนะคะ ค่ะปกติเหมือนจะเวียนแต่ละอำเภอโชว์วันละ1 ลำอะไรแบบเนี้ยแต่รอบนี้ก็คือเหมือนเราก็จะมีเรือโชว์เฉพาะสำหรับตัวเรือโชว์นะคะ ค่ะ ตัดสินหรือยังรออยู่ค่ะ ทุกคนรอเป็นเพื่อนพวกเราหน่อยนะ กำลังรวบรวมคะแนน ค่ะ กำลังคือไหนๆก็รอแล้วเนาะไหนๆก็รอแล้วอีกสักนิดนึง มีคนบอกว่าเคยไปตอนที่เริ่มขึ้นโครงเรือไฟใช้เวลาสร้างหลายเดือนเลยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของเวลาอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนด้วยนะคะ ใช่จริงๆ ถ้าปีหน้านะคะถ้าหากทุกท่านมีโอกาสมาเนี่ยอยากจะให้มาดูตอนที่เขาสร้าง ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ จากวันแรกก็คือเริ่มทยอยขนไม้ไผ่มา พอช่วงที่ขนไม้ไผ่เนี่ยบนถนนทุกสายของนครพนมก็จะเป็นรถขนไม้ไผ่ ใช่ เพราะว่าใช้เยอะมากแล้วอำเภอหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า10,000 ลำ ค่ะ นะคะแล้วก็ขนเรือไฟมาลงเสร็จก็จะเริ่มก่อสร้างกัน ค่ะ ศิลปินเรือไฟก็จะมาแบบคือมันมีความสูงเท่ากับตึก4 ชั้นเนาะบางล ค่ะ ำก็จะเห็นคนเป็น10-20 คนอยู่บนแบบเรือไฟโครงไม้ไผ่ ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเวลาจุดเวลาเติมน้ำมันตะเกียงในตลอดที่มีการไหลเรือไฟนี่ก็คือใช้คนน่ะปีนขึ้นปีนลงนะคะ มีความเสี่ยงในทุกจุดดังนั้นศิลปินเรือไฟน่ะในแต่ละลำจะต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆค่ะ ค่ะ แล้วตะเกียงเนี่ยที่ทุกคนเห็นแต่ละที่ 6,000 10,000 20,000 นี่ติดทีละดวงนะคะ ค่ะ ไม่สามารถติดพร้อมกันได้ ก็คือต้องใช้1 คน1 ดวง ค่ะ แล้วความยากมันอยู่ตรงไหนก็คือ พอเราเติมน้ำมันใส่ตะเกียงเสร็จ ค่ะ แล้วเราลำเลียงขึ้นไปบนลำไม้ไผ่เสร็จ เราต้องติดทีละดวงแล้วก็เช็คด้วยว่าน้ำมันยังเหลือเต็มไหม ค่ะ ไส้ตะเกียงเป็นยังไงนะคะ อ่า ถ้าตะเกียงอันไหนที่น้ำมันน้อยหรือว่าไส้ไม่ดีก็ต้องเอาลงมาเติมใหม่ ใช่แล้ว คือต้อง นะคะ ทำทีละอันนะคะ นี่ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวรอนะคะ คนไทยไม่ทิ้งกันดึกแค่ไหนก็รอ น่ารักมากนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ กลับบ้านแล้วนอนดูถ่ายทอดสดที่บ้านรอลุ้นผล จ้า ค่ะ เสื้อแล้วแต่อำเภอจัดทำใช่ไหมคะ โอเค ก็จะเป็นทีมของอำเภอแต่ว่าของจังหวัดเนี่ยไม่มีนะ ค่ะ ปีนี้ไม่ได้มี ไป จัด ซื้อ ทำ เสื้อมอนครก็ได้นะคะ ใช่ ขายเก่งอีกแล้วนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมไร้สวทนครพนมและเจ้าหน้าที่ร่วมงานทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สุดยอดมาก ค่ะ ตอนนี้เสียงเริ่มแผ่วลงไปเรื่อย พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะที่ธาตุพนมเนาะยังมีไหลเรือไฟโบราณนะคะ แล้วก็สักการะพระธาตุพนมเนาะ ค่ะ ก็ไปได้นะคะสำหรับใครที่ยังติดใจอยากสัมผัสบรรยากาศที่มันเป็นแบบ
เรือไฟโบราณก็สามารถไปที่โน่นได้เหมือนกันตามไปที่ธาตุพนมได้ค่ะค่ะซึ่งที่อำเภอธาตุพนมเมื่อเช้าทีมงานก็ไปไลฟ์สดมาค่ะอาจารย์คะเป็นการฟ้อนรำใช่ไหมคะลำบูชาองค์พระธาตุพนมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็คือในเช้าวันออกพรรษาของทุกปีเนี่ยทางอำเภอธาตุพนมเขาก็จะจัดรำบูชาองค์พระธาตุพนมก็มีชุดการแสดงถึง8ชุดด้วยกันนะคะเมื่อเช้าจากชนเผ่าต่างๆจากชนเผ่าต่างๆอำเภอต่างๆร่วมด้วยช่วยกันอย่างเช่นลำผู้ไทยปกติก็เป็นเรนูนครใช่ไหมคะแต่เมื่อเช้าก็จะเป็นเรนูกับบ้านแพงอย่างเงี้ยค่ะรวมกันซึ่งเคยไปดูเหมือนกันค่ะคือชอบเสน่ห์การลำที่ถ้าทุกคนเห็นในแบบสื่อต่างๆเนาะที่เป็นรูปนางลำที่ลำแล้วมีรูปพระธาตุพนมเป็นแบ็คกราวด์ก็น่าคือมาจากอีเวนต์นี้แหละนะคะการรำฟ้อนบูชาพระธาตุพนมนะคะซึ่งเคยไปดูสวยงามประทับใจมากๆนะคะค่ะก็ทีมงานก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะท่านไปดูย้อนหลังก็ได้ตามไปดูย้อนหลังได้นะคะค่ะคุณสุรชาบอกว่าพุมีส่วนตัดสินรางวัลไหมมีค่ะมีน่าจะ10คะแนนนะคะพลุเดี๋ยวนะประเภทความคิดสร้างสรรค์สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอดูข้อมูลสักครู่หนึ่งค่ะความร่วมมือการบังคับเรือการตกแต่งดวงไฟไม่มีเนาะเหมือนไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ตัวนี้แต่ว่ามันจะไปรวมอยู่ในเทคนิคพิเศษไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าถ้าในส่วนของความคิดสร้างสรรค์มันจะมีในส่วนของเทคนิคพิเศษด้วยอะไรแบบนี้ค่ะการใช้เทคนิคประกอบการมอง2มิติหรือ3มิติภาพเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราอ่านเกณฑ์ให้ฟังคร่าวๆก็ได้ค่ะอย่างเช่นแบบประเภทสวยงามก็จะเป็นในเรื่องของการประดับตกแต่งดวงไฟลวดลายสัดส่วนสมบูรณ์มีความประณีตสวยงามเห็นภาพชัดด้วยตาเปล่าแล้วก็มีความหมายดีออกแบบโดยมีการสื่อถึงการส่งเสริมสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานประชาชนในพื้นที่การบังคับเรือการควบคุมเวลาและการตั้งลำขณะไหลตลอดจนการอนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นนี่คือเกณฑ์ในการตัดสินของประเภทสวยงามค่ะค่ะคุณป้าเก๋านะคะบอกว่าวัดพระธาตุพนมตักบาตรเทโว7 โมงเช้านะคะค่ะตะเกียงจุดแล้วอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งคุณเอกราชบอกว่าตะเกียงจุดแล้วอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะคุณสายน้ำบอกว่าเรือไฟสวยทุกอำเภอใช่ตอนนี้เราดูเรือไฟย้อนหลังกันไปพลางๆก่อนนะคะระหว่างที่เรารอผลการตัดสินคุณนางร้ายบอกว่าพรุ่งนี้มีงานอีกวันใช่แล้วมีงานอีกวันนะคะทุกคนช่วยโปรโมทกันใหญ่เลยนะคะพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตด้วยเนาะมีคอนเสิร์ตเหมือนกันมีหมอลำใช่ไหมคะพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้หมอลำคณะอะไรคือในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีปฏิทินออกมาว่า1 วันมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ว่าพรุ่งนี้มีอะไรบ้างทุกคนติดตามได้ที่เพจของสวท.นครพนมเลยนะใช่ค่ะแล้วก็เมื่อกี้เปิดแล้วก็ต้องขอชื่นชมอันนี้ชื่นชมออกสื่อหน่อยทีมงานจิตอาสาของงานไหลเรือไฟนะคะนำโดยเทศบาลเมืองนครพนมเขาเปิดรับสมัครจิตอาสาเก็บขยะเก็บขยะในงานพอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่างานสะอาดสะอ้านเพราะว่ามีจิตอาสากลุ่มนี้ค่ะเป็นประชาชนทั่วไปนี่แหละมาช่วยกันในการเก็บขยะแล้วก็ดูแลงานนะคะซึ่งที่จริงนะคะสำหรับท่านที่อาจจะรับฟังอยู่เวลามาเที่ยวงานถ้าเราพอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันดูแลความสะอาดไปด้วยนะคะเพื่อที่ทางจิตอาสาจะได้แบบทำงานน้อยลงในส่วนนี้นะคะเรือไฟอำเภอท่าอุเทนช่องไฟไม่ถี่เยอะมองเห็นลวดลายชัดเจนค่ะธาตุพนมสวยมากตอนนี้เรากำลังเพลย์ภาพให้ดูนะคะเผื่อท่านที่มารับชมย้อนหลังนะคะบางคนก็อาจจะมาทันแต่ท่านที่ไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอตื่นเต้นมากเลยนะคะมาแล้วค่ะทุกคนค่ะมาแล้วไปเรียกเพื่อนมาผลมาแล้วค่ะไปตามเพื่อนมานะคะน้องไม้ถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยว้าวอาจารย์ค่ะ
เหมือน ทำไง เหมือนที่คิดไว้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แปลตามดีกว่า โอเคนะคะสำหรับผลการตัดสินการประกวดเรือไฟทางน้ำในงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาติจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 ค่ะ ประเภทสวยงาม รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอท่าอุเทนค่ะ Okay, for the winners of the competitions of illuminated boat on at the illuminated boat procession festival of 2025, the district that get the winner that is the winner of the competition in the category of beautiful design is ธาตุพนมsorry ท่าอุเทน district โอเคค่ะท่าอุเทน district รางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่อำเภอท่าอุเทน รางวัลที่2ได้แก่อำเภอธาตุพนมค่ะ Okay, and the second prize is อำเภอ is ธาตุพนม district ค่ะ รางวัลที่3ได้แก่อำเภอโพนสวรรค์ค่ะ and the third prize is for โพนสวรรค์ district ค่ะ รางวัลที่4นะคะได้แก่อำเภอเมืองนครพนมค่ะ and the fourth prize the fourth place is เมืองนครพนม district และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ4หรือว่ารางวัลที่5นะคะได้แก่อำเภอเรนูนครค่ะ and the fifth place is the illuminated boat from เรนูนคร district ค่ะรางวัลศิลปินเรือไฟได้แก่นายชินวัตรทองปรีชาค่ะ and for the artist the best artist of illuminated boat is Mr. ชินวัตรทองปรีชาค่ะในอำเภอท่าอุเทนนั่นเองนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับรางวัลประเภทสวยงามค่ะรางวัลที่1ได้แก่อำเภอท่าอุเทนค่ะรางวัลที่2อำเภอธาตุพนมรางวัลที่3อำเภอท่าอุเทนรางวัลที่4อำเภอนาทมรางวัลที่3พลสวรรค์ขออภัยค่ะคุณผู้ฟังค่ะ พิธีกรเบลอแล้วเอาใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ reset again รางวัลที่1อำเภอท่าอุเทนนะคะรางวัลที่2อำเภอธาตุพนมรางวัลที่3อำเภอโพนสวรรค์รางวัลที่4อำเภอนาทมรางวัลที่1 2 3 4รางวัลที่5อำเภอเมืองนครพนมค่ะรางวัลที่6อำเภอเรนูนครนะคะโอเคค่ะ so let's repeat about the fight the winner is ท่าอุเทน the second prize is ธาตุพนม the third prize is พลสวรรค์ the fourth one is นาทม and the fifth one is เรนูเมืองนครพนม and the last one is เรนูนครมีท่านไหนคาใจตรงไหนไหมคะเมื่อกี้ขออภัยนะคะ6ลำเรียงลำดับตามนี้นะคะท่าอุเทนธาตุพนมโพนสวรรค์นาทมเมืองนครพนมและเรนูนครตามลำดับค่ะสำหรับประเภทสวยงามต่อไปเป็นประเภทความคิดสร้างสรรค์ Okay, let's have a look at creative category for the who gonna be the winner ประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะได้แก่เรือไฟอำเภอปลาปากค่ะ Okay, the winner is from ปลาปาก district ค่ะอันดับที่2ได้แก่อำเภอศรีสงครามค่ะ The second prize go for ศรีสงคราม district อันดับที่3อำเภอนาแกค่ะ and the third prize is the illuminated boat from นาแก district อันดับที่4อำเภอนาว่าค่ะ and the fourth place is go to นาว่า district ที่5อำเภอบ้านแพงค่ะ and the fifth place is the prize for บ้านแพง district และอันดับที่6อำเภอวังยางค่ะ and number 6 is the illuminated boat for วังยาง district ค่ะและรางวัลศิลปินเรือไฟประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะได้แก่นายเฉลียวสุโธค่ะ and the artist who get the the best artist is คุณเฉลียวสุโธfor the category of creative design
ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะโพสต์ลง Facebook ให้ทุกท่านเข้ามาดูกันย้อนหลังนะคะเมื่อกี้อาจจะอ่านผิดอ่านถูกอาจจะสับสนกันนิดนึงนะคะสำหรับผลการประกวดเรือไฟนะคะธาตุพนมได้ที่2ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถูก นะ ต้อง คะ ค่ะ ถูก ปลา ต้องค่ะ เท่าเทนได้ที่1นะคะประเภทสวยงามนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะสวยงามที่1ได้แก่ท่าอุเทนนะคะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้แก่อำเภอปลาปากนะคะ โอเคค่ะและแชมป์เรือไฟของปีนี้นะคะในส่วนของความสวยงามคือท่าอุเทนและความคิดสร้างสรรค์ก็คืออำเภอปลาปากนั่นเองค่ะ ใช่แล้ว ต้อง ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะโพสต์ผลนี้นะคะลงให้ใน Facebook นะเผื่อท่านจะได้ดูทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะ ค่ะ ฟังไม่ทันนะคะ ค่ะ วันนี้550ท่านพร้อมไปนอนกันหรือยังคะพิธีกรพร้อมแล้ว พร้อม นะ แล้ คะ ว ทีมงานตอนนี้นั่งรอกัน เมื่อไหร่จะปิดไลฟ์ นั่งรอพิตาปิบๆทุกคนคะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการไลฟ์สดแล้วจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเลย ค่ะ ที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็อยู่กันแบบเหนียวแน่นต่อเนื่องตลอดมานะคะทีมงานจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมกรมประชาสัมพันธ์นะคะดิฉันภาวินีเทพคำรามผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ และดิฉันอาจารย์วนิดาถาปันแก้วค่ะจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดี thank you so ค่ะ much สวัสดีค่ะ good night